สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรูม728ของอาร์นะครับในคลิปนี้นะครับอาร์จะพาทุกท่านไปเที่ยวกันครับไปไหว้พระ9วัดกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับโดยวัดทั้ง9ของอาร์ในคลิปนี้นะครับอาร์เลือกมาเฉพาะวัดเด่นๆวัดดังๆเอาเป็นว่าเป็นวัดที่เวลาใครไปอยุธยาครับก็ต้องไปไหว้พระ9วัดที่วัดหล่อดีนั่นแหละครับแต่ว่าแหมวัดธรรมดาใครๆก็รู้จักไปดูคลิปช่องอื่นก็ได้หรือว่าไปหาข้อมูลที่อื่นก็ได้นะครับอาร์ตก็เลยคิดว่าทำยังไงนะให้ทุกท่านเวลาดูคลิปของอาร์ตเนี่ยได้อะไรมากกว่าคลิปอื่นๆครับอาร์ตก็เลยมีการรวบรวมข้อมูลครับเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ตำนานแล้วก็จุดไหว้พระขอพรของแต่ละวัดมาให้แบบละเอียดมากๆทำให้คลิปนี้อาจจะยาวสักนิดนึงนะครับอาจเชื่อว่าถ้าใครดูคลิปนี้จบนะครับการไหว้พระ9วัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในครั้งหน้าจะเป็นการไหว้พระ9วัดที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็อินมากขึ้นนั่นเองครับถ้าใครไม่เชื่อแล้วก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะฮะเราไปชมคลิปไหว้พระ9วัดฉบับสมบูรณ์ของอาร์ตกันเลยครับเอาละครับทุกคนเห็นเจดีย์ใหญ่ด้านหลังอาร์ตแบบนี้นะครับอาร์ตคิดว่าหลายๆท่านเดาออกแล้วครับว่าที่นี่คือวัดใหญ่ชัยมงคลครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับก็น่าจะเป็นหมุดหมายแรกๆปะถ้าใครมาอยุธยาก็น่าจะมาวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นวัดแรกครับแต่ว่าเรื่องประวัติเนี่ยยาวนานมากๆครับบางเล่มนะครับบางเว็บไซต์เนี่ยบอกว่าวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับสร้างขึ้นก่อนที่จะมีอยุธยาด้วยซ้ำก็คือเป็นวัดเก่าสมัยเมืองหลวงอยุธยาหรือว่าเมืองเดิมนั่นเองครับอย่างไรก็ดีครับหลายๆเว็บนะครับจะเขียนตรงกันว่าวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าอู่ทองหลังจากสถาปนากรุงครับเพราะว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยมีพระราชโอรสก็คือเจ้าฟ้าแก้วนะครับป่วยนะครับน่าจะเป็นอหิวาตกโรคนะครับแล้วก็สิ้นพระชนครับแล้วก็มาถวายพระเพลิงที่นี่นะครับก็เลยตั้งชื่อว่าวัดป่าแก้วก็คือเป็นป่าช้าที่เผาศพของเจ้าฟ้าแก้วนั่นเองครับอย่างไรก็ดีครับเจดีย์องค์ใหญ่ด้านหลังอาร์ตไม่ได้สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับเขาเชื่อกันว่าเจดีย์ใหญ่นะครับสร้างขึ้นตอนที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีชัยชนะเหนือสงครามยุทธหัตถีที่หนองสาลายก็เลยมาสร้างเจดีย์องค์ใหญ่นี้ไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานครับสุดท้ายนะครับถ้าใครดูหนังซีรีส์ไทยก็จะเห็นว่าพระเทียนราชานะครับมีการเสี่ยงเทียนก่อนที่จะมีชัยชนะเหนือขุนวรวงศาครับก็มีการเสี่ยงเทียนที่วิหารหลวงที่วัดป่าแก้วหรือว่าวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับยังไงสเต็ปต่อไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละจุดของวัดใหญ่ชัยมงคลณตอนนี้มีอะไรให้เราไปเดินดูกันบ้างฮะก่อนอื่นได้นะครับที่เราจะไปเดินภายในวัดกันเนี่ยเรามาดูผังวัดกันก่อนดีกว่าครับว่าวันนี้เราจะไปเดินดูอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกที่อาจจะพาไปคือด้านหลังของอาร์ตครับเป็นพระวิหารเดิมนะครับอาจจะเห็นแค่เสาแล้วนะครับที่ทุกคนเห็นเป็นต้นไม้สีเขียวตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือพระวิหารเดิมครับหลังจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูเจดีย์ชัยมงคลกันนะครับถัดจากเจดีย์ชัยมงคลจะมี2อย่างครับที่อาร์ตจะพาไปดูวันนี้ก็คือพระอุโบสถแล้วก็วิหารพระพุทธไสยญาติครับพระพุทธไสยญาติที่นี่มีความสำคัญเพราะว่าอาร์ตไปอ่านเจอมาถือว่าเป็น1 ใน 5พระพุทธไสยญาติที่สำคัญที่สุดของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเขตพุทธวาสมีประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวอาร์ตจะพาไปอีกจุดหนึ่งก็คือด้านหลังสุดของวัดนะครับจะมีศาลของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเดี๋ยวเราจะไปสักการะกันและนี่คือผังวัดทั้งหมดที่เราจะไปเดินกันในวันนี้ฮะ
มาครับเรามาเริ่มเดินกันที่จุดแรกนะครับก็คือพระวิหารหลังเก่านั่นเองครับทุกคนเห็นบันไดทางลงตรงนี้ปะนี่คือทางเข้าพระวิหารแล้วนะครับพระวิหารนะครับเป็นพระวิหารขนาดใหญ่มากๆครับตอนนี้เขาปลูกต้นไม้สีเขียวนะแล้วก็มีพระประธานอยู่ตรงนั้นนะครับทั้งหมดนี้ใหญ่ขนาดนี้คือพระวิหารครับตอนนี้นะครับก็จะเหลือฐานแล้วก็ตัวเสาครับที่ได้รับการบูรณะนะครับเสาก็จะมีขนาดใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับเสาเนี่ยก็จะเป็นเสาแถว2แถวอยู่กลางอาคารนะครับจะมีพื้นที่โล่งเพื่อรองรับคนเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยวัดใหญ่ชัยมงคลก็น่าจะมีคนเยอะมากๆใช่ไหมเสาต้นใหญ่นะครับเขาบอกว่ารองรับหลังคาจั่วแบบอยุธยาครับที่สำคัญก็คือตัวพระวิหารหลังนี้นะครับน่าจะเป็นวิหารที่พระเทียนราชาใช้เสี่ยงเทียนว่าตนจะมีชัยเหนือขุนวรวงศาแล้วก็แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์หรือเปล่านะครับทีนี้ท่านเสี่ยงเทียนตรงไหนครับในหนังสือไม่ใช่ในหนังพระศิริโยไทยนะครับก็จะพระเทียนราชาเนี่ยจะเสี่ยงเทียนต่อหน้าพระประธานใช่ปะดังนั้นก็น่าจะเป็นลานตรงนี้ครับลานหน้าพระประธานครับพระประธานในปัจจุบันเนี่ยอาจไม่มั่นใจว่าเป็นพระประธานที่สร้างใหม่เพื่อจะนำมาประดิษฐานเป็นองค์ประธานให้กับพระวิหารหลังเดิมหรือเปล่านะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะโครงสร้างเดิมก็น่าจะอยู่ตรงนี้ครับน่าจะมีลานช่องว่างตรงนี้นะครับที่ใช้ในการเสี่ยงเทียนในสมัยก่อนของพระเทียนราชานั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดของพระวิหารครับเดี๋ยวเราเดินต่อไปที่เจดีย์ชัยมงคลกันฮะนี่ครับทุกคนเชื่อว่านี่คือพระประธานใช่ปะครับและนี่คือตำแหน่งที่พระเทียนราชาใช้เสี่ยงเทียนในสมัยก่อนเชื่อว่าอย่างนั้นนะทุกคนครับตอนนี้นะครับเดินอยู่ที่ระเบียงคดของเจดีย์ชัยมงคลนะครับระเบียงคดของเจดีย์เนี่ยนะครับคิดว่าสมัยก่อนไม่น่าจะเป็นโอเพนแอร์แบบนี้นะครับน่าจะมีหลังคานะครับล้อมตัวระเบียงคดเลยสังเกตได้จากนะครับก็จะมีแนวเสานะครับแนวเสาเนี่ยรอบตัวพระเจดีย์เลยนะครับแปลว่าสมัยก่อนระเบียงคดเนี่ยน่าจะมีหลังคาปกคลุมรอบพระเจดีย์ใหญ่เลยเพื่อใช้ในการเวียนเทียนนะครับที่สำคัญก็คือระเบียงคดของเจดีย์ชัยมงคลนะครับก็จะมีประวัติครับตำนานและการเล่าว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเคยมาเดินเวียนเทียนที่ระเบียงคดตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกุศลครับให้กับทหารนะครับที่เสียชีวิตไปกับสงครามที่เราทำกับพม่าตอนยุทธหัตถีหนองสาหร่ายนั่นเองนะครับอย่างไรก็ดีครับมีจุดสังเกตจุดหนึ่งครับมาตอนเด็กๆเนี่ยยังไม่ได้มีการบูรณะพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่อยู่ล้อมระเบียงคดนะครับก็จะเห็นว่าสมัยก่อนเด็กๆเกิดปี2532นะเด็กๆเนี่ยจะมีพระพุทธรูปบางองค์ครับที่ยังรู้สึกว่ายังเก่าอยู่แล้วก็เป็นองค์เดิมตั้งแต่สมัยอยุธยาครับแต่ว่าผ่านไปหลายปีมากๆครับตอนนี้ครับพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่อยู่รอบระเบียงคดนะครับได้รับการบูรณะเหมือนกันหมดแล้วครับตอนนี้เสียดายว่าเด็กยุคใหม่ๆก็จะไม่มีโอกาสเห็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่ระเบียงคดที่ยังเป็นองค์เดิมสมัยอยุธยาอยู่นะ ทุกคนครับเรามาคุยกันเรื่องเจดีย์สั้นๆดีกว่าเจดีย์ชัยมงคลเนี่ยหลายๆคนบอกว่าสมเด็จพระนเรศวรนะครับเป็นคนสร้างหลังจากได้ชัยชนะตอนที่ทำยุทธหัตถีที่หนองสาหร่ายใช่ไหมครับแต่ว่าไปอ่านเจอมาก็จะมีหนังสือประวัติศาสตร์บางกระแสนะครับที่บอกว่าเจดีย์ชัยมงคลเนี่ยน่าจะสร้างครอบทับกับเจดีย์เดิมของวัดป่าแก้วที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยานั่นเองครับอย่างไรก็ดีครับเนื่องจากเป็นเจดีย์หลวงใช่ไหมครับภายในเนี่ยก็จะมีกรุครับกรุก็จะมีพระต่างๆนะครับแล้วก็เชื่อว่ามีพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับแต่ว่าในปี 2310ครับที่เราเสียกรุงครั้งที่2เนี่ยวัดนี้ปล่อยร้างครับปล่อยร้างนานเป็นร้อยปีเลยนะครับทำให้มีคนเข้ามาลักลอบขุดกรุครับทำให้ตอนนี้ภายในไม่เหลืออะไรแล้วนะครับตอนกรมศิลปากรมาตกแต่งครับมาขุดมาดูอะไรแบบนี้ครับก็ยังพบ
พระอยู่บ้างนะครับที่อยู่ภายในกรุของเจดีย์ชัยมงคลอย่างไรก็แล้วแต่นะครับกรมศิลปากรเขาก็อยากเก็บรักษาไว้อย่างดีถ้าปล่อยไว้ในเจดีย์เนี่ยก็อาจจะถูกขโมยไปอีกถูกปะเขาก็เลยเอากรุที่ค้นพบที่เหลือนะครับไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยานั่นเองครับดังนั้นกรุของเจดีย์ชัยมงคลเนี่ยที่ทุกคนขึ้นไปจะมีทางเดินขึ้นไปนะครับด้านในเนี่ยน่าจะเป็นห้องเฉยๆแล้วแต่ว่าไม่ได้มีพระพุทธรูปหรือว่ามีกรุอะไรให้เราเห็นอีกแล้วนะครับเราพิสูจน์กันได้ครับโดยการเดินขึ้นไปซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันฮะทุกคนครับตอนนี้นะครับอาร์ตเดินมาอยู่บนเจดีย์ชัยมงคลแล้วนะครับเพื่อจะมาดูกรุที่อยู่ภายในตัวเจดีย์ในห้องคันพาคฤหะใช่ป่ะทุกคนเมื่อกี้ที่อาร์ตเดินเข้าไปอะครับก็จะเห็นว่าด้านในอะครับก็จะมีห้องโถงใช่ไหมครับที่ในห้องเซลล่าตรงนั้นเนี่ยก็จะมีซุ้มพระพุทธรูปครับแล้วก็เขาเจาะรูตรงกลางเข้าไปอะครับเพื่อให้เห็นชั้นของกรุที่มีหลายๆชั้นเห็นโครงสร้างของการสร้างเจดีย์ชัยมงคลด้วยแอบหอบนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าใครขึ้นมาที่เจดีย์ชัยมงคลนะครับรอบๆตัวองค์เจดีย์นอกเหนือจากที่เราจะมาดูตัวกรุแล้วนะครับยังสามารถเดินรอบเจดีย์ชัยมงคลชั้นบนได้ด้วยนะครับก็คือตรงนี้แหละที่แอดยืนอยู่นั่นเองครับสูงแค่ไหนครับจำเมื่อกี้ได้ปะที่เราไปดูพระวิหารกันนะครับพระวิหารอยู่ตรงนี้นั่นเองครับเห็นปะด้านหลังของอาร์ตคือพระวิหารครับแปลว่าเรายืนอยู่สูงประมาณหนึ่งเลยซึ่งเป็นจุดชมวิวก็ได้หรือว่าพี่บางคนนะครับเขาถือดอกบัวมาเวียนเทียนด้านบนตัวฐานของพระเจดีย์ชั้นบนก็ได้เหมือนกันครับยังไงถ้าใครมาเจดีย์ชัยมงคลนะครับพอเราเข้าไปที่กรุแล้วเนี่ยอย่าลืมเราสามารถเดินรอบพระเจดีย์ชั้นบนได้เหมือนกันนะฮะ
เอาล่ะครับพอเรามาดูวิวชั้นบนอย่างสาแก่ใจพร้อมกับแดดที่ร้อนเปรี้ยงแล้วเนี่ยคิดว่าเหงื่อแตกพอเป็นประเด็นครับเดี๋ยวเราเดินลงไปชั้นล่างดีกว่าเราเหลืออีกกี่ที่นะเมื่อกี้เราดูพระวิหารมาแล้วใช่ไหมครับเราเดินวนรอบพระเจดีย์แล้วก็จะเหลือพระอุโบสถวิหารพระพุทธไสยญาติแล้วก็ตัวตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราชใช่ไหมครับเหลืออีก3ที่ป่ะเราเดินลงจากเจดีย์แล้วก็ไปดูกันเลยฮะ ทุกคนครับตอนนี้นะครับอาร์ตกำลังจะเดินลงจากเจดีย์ชัยมงคลนะครับทุกคนก็จะเห็นว่ามีอาคารหลังใหม่ๆอยู่ตรงนี้คือพระอุโบสถนะครับเราไปดูใกล้ๆกันฮะ เอาละฮะทุกคนพอเราเดินออกมาจากเจดีย์ชัยมงคลแล้วใช่ไหมครับเราก็จะเจอกับอาคารที่อยู่ด้านหน้าของพระเจดีย์นะครับอาคารนี้เนี่ยคือพระอุโบสถหลังเก่านะครับแต่ว่าเก่าไม่หมดนะครับอธิบายฟังละกันโอเคเป็นพระอุโบสถเพราะว่าทุกคนก็ยังเห็นใบเสมาอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็เห็นปามีตัวกำแพงตรงนี้แล้วก็ตัวฐานครับกำแพงกับฐานเนี่ยเป็นฐานของพระอุโบสถเดิมครับแต่ว่าตัวอาคารที่สร้างขึ้นในปัจจุบันที่เราเห็นคนขึ้นไปไหว้กันตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นอาคารใหม่ครับซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ของเรานี่เองตอนมีการปฏิสังขรณ์โดยกรมศิลปากรแปลว่าเพิ่งสร้างมาไม่กี่ปีนะครับตัวอาคารใหม่แล้วก็ความน่าเสียดายของการบูรณะในครั้งนี้ก็คือว่าเขาไม่ได้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ให้เหมือนพระอุโบสถหลังเก่านะครับแต่ว่าเป็นการสร้างให้เล็กลงตั้งอยู่บนฐานเดิมเพราะว่าเพื่อจะเซฟไม่ให้ฐานนะครับพังทลายไปมากกว่านี้อย่างไรก็ดีครับการบูรณะแบบนี้สำหรับอาร์ตเองอันว่าน่าเสียดายเนาะเพราะเราจะไม่มีโอกาสเห็นร่องรอยของพระอุโบสถเดิมเลยครับเพราะว่าเขาสร้างทับไปแล้วอะแล้วก็สร้างไม่ตรงตามไซส์เดิมด้วยนะครับแต่อาร์ตก็มั่นใจว่าเขาก็คงรักษาของเดิมให้ได้มากที่สุดนั่นแหละนะครับแค่เสียดายเฉยๆว่าอยากเห็นของเก่าจริงๆว่าฐานของพระอุโบสถเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ก็มีความจำเป็นนะครับยังไงก็ต้องมีการบูรณะถูกป่ะเพราะว่าประชาชนก็จะได้เข้าไปไหว้ได้ด้วยแล้วก็ในบางครั้งถ้าเรามาครับก็จะเป็นที่ประกอบการทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ด้วยนั่นเองครับเรามาเล่าด้านนอกเพราะวันนี้คนเยอะมากอาจจะเดินเข้าไปถ่ายภายในพระอุโบสถให้ดูนะครับก็อยากทำความเข้าใจก่อนว่าภายในพระอุโบสถเนี่ยใหม่หมดเลยรวมถึงพระประธานด้วยนะครับก็พระประธานเนี่ยเป็นพระที่สร้างใหม่พร้อมกับการปฏิสังขรณ์อุโบสถนั่นเองนะฮะไปเดี๋ยวอาร์ตพาเดินเข้าไปด้านใน1 รอบแล้วเดินออกมากันคนเยอะมากขี้เกียจเบอร์หน้าครับพูดตรงๆเลยไป เป็นยังไงกันบ้างครับเราเดินออกมาแล้วจากพระอุโบสถนะครับด้านในก็เป็นพระประธานที่ทำเหมือนเป็นหินทรายนะครับเพราะว่าตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่าของเดิมเนี่ยเป็นหินทรายใช่ไหมโอเคเราไปไหนกันมาบ้างแล้วครับเราไปเจดีย์ชัยมงคลใช่ปะเข้าพระอุโบสถเหลืออีก2 ที่ที่เราต้องไปกันก็คือวิหารพระพุทธไสยญาติแล้วก็พระตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชใช่ไหมฮะโอเคทีนี้เมื่อสักครู่คือพระอุโบสถนะครับถัดมาไม่ไกลเลยครับก็จะเป็นวิหารพระพุทธไสยญาติที่อยู่ด้านหลังของอาร์ตเดี๋ยวอาร์ตไปถ่ายให้ดูฮะ
เมื่อสักครู่นี้ครับที่เราเข้าไปในพระอุโบสถกันก่อนเข้าไปอาร์ตบอกว่าส่วนตัวเองเนี่ยอาร์ตแอบเสียดายนิดนึงครับที่พระอุโบสถไม่ได้มีการปฏิสังขรณ์แบบเดิมนะครับแต่ว่าเป็นการสร้างให้เล็กลงแล้วก็ตั้งอยู่บนฐานของพระอุโบสถเดิมเพื่อรักษาฐานอุโบสถไม่ให้สุดไปมากกว่านั้นแต่ข้อเสียที่ได้มาก็คือว่าเราจะไม่มีโอกาสเห็นพระอุโบสถแบบเดิมถูกไหมครับเพราะว่าสร้างใหม่ให้เล็กลงไปเรียบร้อยแล้วครับไม่เหมือนกันกับวิหารของพระพุทธไสยญาติที่อาเดินอยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่ามีการบูรณะให้อยู่บนฐานเดิมและมีการบูรณะให้คงสภาพเดิมให้ได้มากที่สุดครับรวมถึงตัวของพระพุทธไสยญาติเองครับก็ได้รับการบูรณะให้เหมือนเดิมที่สุดครับตัวพระพุทธไสยญาตินะครับจะเป็นผลงานของช่างหลวงนะครับเพราะอะไรครับเราจะเห็นได้ว่าตัวพระบาทครับสองข้างเห็นปะเท่ากันเลยนะครับถ้าเป็นสมัยสุโขทัยเนี่ยพระบาทจะไม่เท่ากันเป๊ะขนาดนี้นะครับจะมีการเหลื่อมกันของพระบาทอยู่นะครับแปลว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นพระบาทของในสมัยอยุธยาครับเป็นลักษณะเฉพาะแล้วก็การที่ทำได้เท่ากันเป๊ะขนาดนี้เขาก็คาดเดากันว่าน่าจะนะครับเป็นผลงานของช่างหลวงในสมัยนั้นนั่นเองฮะเอาจริงๆปะอันนี้เริ่มทำ YouTube เนี่ยไปเที่ยวมาก็สักเริ่มจะเป็น 4-5 จังหวัด 4-5 ทริปแล้วนะครับยังอดเขินไม่ได้อยู่ดีสังเกตตัวเองนะฮะว่าเวลามีคนเดินผ่านเนี่ยอาจจะเริ่มพูดไม่รู้เรื่องครับจะเริ่มโลกพูดให้มันรีบจบแล้วก็จะพูดเร็วกว่าปกติที่อาร์ตเป็นนะฮะไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะชินกับการที่เดินถ่ายแล้วก็พูดกับกล้องนะครับโอเคนี่คือเขตพุทธวาสทั้งหมดนะครับของวัดใหญ่ชัยมงคลที่เราดูกันในวันนี้แล้วนะครับเขตพุทธวาสมีอะไรบ้างครับที่เราไปดูกันในวันนี้มีพระวิหารมีเจดีย์ใหญ่ใช่ไหมมีโบสถ์ใหม่ที่สร้างบนโบสถ์เก่านะครับแล้วก็ด้านหลังที่เราเพิ่งไปกันมาก็คือวิหารพระพุทธไสยญาติครับหมดแล้วเขตพุทธาวาสครับเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านหลังนะครับเพื่อไปไหว้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกันดีกว่าครับต้องเดินข้ามคลองไปนิดนึงนะครับไปด้วยกันปะนี่นะครับทุกคนด้านหลังอาร์ตคือเจดีย์ชัยมงคลที่เราไปมาเมื่อสักครู่ใช่ปะเดินออกมาจากเขตพุทธาวาสนะครับจะมีคูน้ำแบบนี้ฮะแล้วก็มีสะพานให้เราเดินข้ามไปด้านหลังก็จะเป็นอาคารครับตรงนั้นแหละนะครับก็คือตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพิ่งสร้างนะครับตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยเพิ่งสร้างเพื่อจะฉลองครับน่าจะปี 2535 ป่ะฮะถ้าอาจำไม่ผิดสร้างขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ 400 ปีครับชัยชนะยุทธหัตถีหนองสาหร่ายนะครับก็เป็นอาคารใหม่นะครับแต่ว่าอาร์ตเกิดปี 32 เนาะก็เลยเกิดมาแล้วก็โตมาเที่ยวก็มีแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปไหว้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชภายในพระตำหนักกันดีกว่าฮะพอเราเดินข้ามมาใช่ไหมครับก็จะเห็นพระตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอยู่ตรงนี้ครับอ่านเล่าให้ฟังมาแล้วใช่ปะว่าสร้างปี 2535 ครับก็ไม่ได้เก่ามากนะทีนี้ภายในพระตำหนักครับเขาไม่ได้ให้จุดธูปเทียนนะครับให้เดินเลยออกมาอีกนิดนึงนะครับด้านหน้าของพระตำหนักเนี่ยก็จะมีที่เขาเตรียมไว้ให้พวกเราในการจุดธูปวางดอกไม้อะไรแบบนี้นะครับก็คืออยู่ด้านหลังอันนี้นั่นเองนะครับเดินออกมาไกลหน่อยเพราะอะไรครับเพราะอยากให้เห็นว่ามีคนมาแก้บนเต็มไปหมดเลยครับเห็นปะมีไก่เรียงเต็มไปหมดเลยครับอันนี้คือไก่ใหญ่อยู่ริมถนนใช่ไหมถ้าทุกคนไปไกลๆตรงนู้นซูมเอานะจ๊ะที่เกียจเดินตรงนู้นเลยนะครับก็จะเห็นไก่เรียงอยู่เต็มไปหมดเลยครับเป็นไก่ตัวเล็กๆนะก็แปลว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆครับถึงมีคนมาแก้บนกันขนาดนี้โอเคเมาส์มอยเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้สมเด็จพระนเรศวรในพระตำหนักกันครับดูสิว่าเขาสร้างสวยแค่ไหนฮะทุกคนครับพอเราเดินมาจากตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับก็ครบแล้วครับผังวัดในวันนี้ที่อาจจะพามาเดินกันที่วัดใหญ่ชัยมงคลครับเรามาทวนกันสิว่าเราไปไหนกันมาบ้างภายในวันนี้นะครับก็จะมีพระวิหารพระเจดีย์พระอุโบสถ
วิหารพระพุทธไสยญาติและก็พระตำหนักของพระนเรศวรมหาราชครับและนี่คือทั้งหมดของวัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะอาจจะพูดเยอะสักนิดนึงนะครับเพราะว่าวัดนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเคยมาอยู่แล้วครับก็เลยอยากจะให้ข้อมูลให้ได้มากที่สุดครับเผื่อใครมา3รอบ2รอบ3จะได้เข้าใจมากขึ้นว่าภายในวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นยังไงหวังว่าจะชอบกันนะฮะเอาล่ะทุกคนครับเห็นมาเปิดกับบรรยากาศแบบจีนๆแบบนี้นะครับไม่ได้อยู่ที่วัดจีนแต่อย่างใดนะครับแต่อยู่ในวัดที่เก่าแก่เกือบจะที่สุดของกรุงศรีอยุธยาครับนั่นก็คือวัดพนัญเชิงนั่นเองครับวัดพนัญเชิงนะครับตามตำนานนะเขาเชื่อว่าสร้างขึ้นก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะมาสถาปนากรุงศรีอยุธยาเสียอีกครับแล้วก็สร้างโดยพระเจ้าสายน้ำผึ้งนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ปกครองพื้นที่บริเวณนี้ในสมัยก่อนนั่นเองครับตัววัดนี้นะครับก็จะมีสิ่งที่ต้องเช็คลิสต์ด้วยการใหญ่ๆอยู่แค่2ที่เท่านั้นครับมาเปิดจุดนี้ในจุดของเขตจีนนะครับเพราะว่าจะมาไหว้ศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าเจ้าแม่สร้อยดอกหมากเป็นใครนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับก็คือเราต้องเข้าไปไหว้หลวงพ่อโตกันครับซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่ใหญ่ที่สุดที่ใครๆก็ต้องมาไหว้กันนั่นเองครับดังนั้นที่วัดพนัญเชิงเราจะมาดู2อย่างครับในวันนี้ศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากแล้วก็ตัวหลวงพ่อโตนั่นเองฮะเราไปกันเลยทีละจุดฮะเอาละฮะทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับเข้ามาในศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะครับในชั้น1นะครับก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับเป็นห้องที่ไปเปิดคลิปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองครับแล้วก็เข้ามาด้านในนะครับก็จะเจอกับรูปปั้นของเจ้าแม่สร้อยดอกหมากในชั้น1นะครับซึ่งเจ้าแม่สร้อยดอกหมากในชั้น1เนี่ยจะเป็นตัวองค์พระแม่ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ครับให้มีตัวองค์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการสักการะของบุคคลทั่วไปอย่างพวกเรานั่นเองครับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยจะมีตัวองค์พระแม่สร้อยดอกหมากองค์เดิมอยู่นะครับซึ่งอยู่ชั้น2ของอาคารศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากถ้าอย่างนั้นแล้วว่าเดี๋ยวเราไหว้เจ้าแม่สร้อยดอกหมากองค์ชั้นล่างและเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนเพื่อไปไหว้เจ้าแม่สร้อยดอกหมากองค์เดิมกันฮะ และตอนนี้นะครับก็อยู่กับเจ้าแม่สร้อยดอกหมากองค์เดิมองค์จริงองค์นี้บนชั้น2ของศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมครับว่าวัดพนัญเชิงเนี่ยมีจุดเช็คอินอยู่2จุดแค่นั้นเองนะครับก็คือจุดแรกคือศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากตรงนี้อันที่2ก็คือหลวงพ่อโตครับทีนี้สงสัยไหมครับว่าทำไมถึงบอกว่าต้องมาไหว้เจ้าแม่สร้อยดอกหมากถ้าอย่างนั้นเรามาคุยกันเรื่องเจ้าแม่สร้อยดอกหมากดีกว่าครับว่าท่านเป็นใครกันนะครับเจ้าแม่สร้อยดอกหมากเนี่ยเป็นคำที่คนรุ่นหลังเรียกเลยนะครับขอเรียกว่าพระนางสร้อยดอกหมากแล้วกันนะครับ
ตามตำนานเขาบอกว่าพระนางสร้อยดอกหมากเนี่ยเป็นธิดาของกษัตริย์ที่ประเทศจีนครับเมืองไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับแล้วก็พระเจ้าสายน้ำผึ้งเนี่ยที่เป็นกษัตริย์ที่ปกครองดินแดนนี้ก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะมาสถาปนากรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับก็ต้องเจริญสัมพันธไมตรีกับจีนถูกไหมครับสมัยก่อนการจะเจริญสัมพันธไมตรีเนี่ยก็จะผ่านการแต่งงานครับโดยที่พระเจ้าสายน้ำผึ้งนะครับก็จัดเรือสำเภาไปสู่ขอพระนางสร้อยดอกหมากครับเพื่อมาเป็นราชินีของพื้นที่บริเวณนี้นั่นเองครับแต่ว่าพอมาถึงที่ท่าเรือของวัดพนัญเชิงแล้วเนี่ยนะครับเกิดมีการเข้าใจผิดกันระหว่างเจ้าสายน้ำผึ้งแล้วก็พระนางสร้อยดอกหมากครับอาจไม่เล่ารายละเอียดละกันนะครับว่าผิดใจกันเรื่องอะไรหรือว่าน้อยใจกันเรื่องอะไรนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพระนางสร้อยดอกหมากเสียใจมากๆในการเข้าใจผิดเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้พระนางครับตัดสินใจไม่ออกจากเรือครับแล้วก็เสียชีวิตอยู่บริเวณท่าน้ำของวัดพนัญเชิงนั่นเองครับพระเจ้าสายน้ำผึ้งเสียใจมากครับเพราะว่าเกิดการเข้าใจผิดกันโดยที่ยังไม่ได้มีการอภิเษกเลยด้วยซ้ำนะครับก็เลยสร้างวัดนี้ขึ้นมาครับเลยชื่อว่าวัดพนัญเชิงนั่นเองครับก็คือเป็นเชิงท่าของพระนางเชิงพนัญเชิงนะครับพอสร้างวัดนี้ถวายให้กับพระนางสร้อยดอกหมากแล้วครับก็เลยมีการสร้างศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากด้วยครับเพื่อเป็นที่ประดิษฐานตัวองค์เจ้าแม่สร้อยดอกหมากนั่นเองครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงมาเปิดวัดพนัญเชิงกันแล้วดูมีบรรยากาศเหมือนวัดจีนจังเลยเหมือนศาลเจ้าจีนจังเลยเพราะว่าที่นี่คือศาลของเจ้าแม่สร้อยดอกหมากซึ่งเป็นพระราชธิดานะครับของกษัตริย์ของเมืองจีนนั่นเองครับโอเคนะฮะเราเดินออกมาจากศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากไปที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ในพระวิหารหลวงครับเพื่อจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อโตนั่นเองครับเรามาคุยกันก่อนดีกว่าครับว่าหลวงพ่อโตองค์นี้เนี่ยนะครับเป็นหลวงพ่อที่เก่าแก่มากๆนะครับใหญ่แล้วก็เก่าแก่มากๆอาร์ตเคยอ่านเจอมาเขาบอกว่าเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยครับหนึ่งในพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแต่ว่าสร้างมานานนะครับเขาเล่ากันว่าสร้างขึ้น26 ปีก่อนที่พระเจ้าอู่ทองเนี่ยจะมาสถาปนากรุงศรีอยุธยานั่นเองครับแล้วก็ตัววัดนี้รวมทั้งตัววิหารด้วยเนี่ยนะครับได้รับการบูรณะอีกครั้งในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับโดยที่ตอนนั้นเนี่ยมีการบันทึกไว้ว่าสมัยที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชมาปฏิสังขรณ์วัดพนัญเชิงเนี่ยตรงนี้เป็นชุมชนชาวจีนแล้วนะครับอาจว่าก็น่าจะเป็นชุมชนชาวจีนตั้งแต่แรกสร้างแล้วครับเพราะว่าติดแม่น้ำมีศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากใช่ปะแปลว่าคนจีนก็น่าจะมาขึ้นตรงนี้อยู่เยอะมากๆเลยครับก็เป็นจุดเชื่อมวัฒนธรรมไทยจีนเห็นไหมว่าไทยจีนเนี่ยไม่ได้มามีแค่ปัจจุบันนะครับมีมาตั้งแต่ก่อนมีกรุงศรีอยุธยาด้วยซ้ำไปนะครับโอเคแล้วก็ตอนที่เสียกรุง2310ใช่ไหมวัดนี้เนี่ยได้รับความเสียหายน้อยมากๆครับทำให้หลวงพ่อโตเนี่ยยังมีสภาพเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ในสมัยรัชกาลที่3แล้วก็รัชกาลที่4มีการปฏิสังขรณ์วัดครั้งใหญ่อีกครั้งทำให้วิหารหลวงดูเป็นสภาพใหม่มากๆเหมือนที่อาเดินอยู่ตอนนี้เลยครับแล้วก็จะมีการทำปูนปั้นนะครับตามกำแพงซึ่งเป็นปูนปั้นในสมัยรัตนโกสินทร์ครับสวยงามมากๆดังนั้นถ้าใครมาที่วัดพนัญเชิงเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นแค่วัดเก่าแก่ในสมัยอยุธยาเท่านั้นนะครับแต่ว่าเรายังเห็นศิลปะของหลายยุคเลยครับเพราะว่ามีการปฏิสังขรณ์ใหญ่มากๆอยู่หลายครั้งหลายคราวด้วยกันครับโอเคอันนี้ก็เลยเป็นประวัติคร่าวๆครับจะได้เข้าใจมากขึ้นว่าทำไมเราถึงต้องมาไหว้หลวงพ่อโตกันเนาะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปในพระวิหารหลวงกันเพื่อจะไปไหว้หลวงพ่อโตกันฮะ
เมื่อสักครู่นี้นะครับอาร์ตก็พาทุกท่านนะครับไปไหว้หลวงพ่อโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาร์ตยังอยู่ในวิหารหลวงพ่อโตนะครับองค์ใหญ่มากๆจริงๆนะครับสมกับที่อาร์ตอ่านมาแล้วก็เจอว่าเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปปางประธานนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับภายในวิหารของหลวงพ่อโตเนี่ยยังมีพระพุทธรูปโบราณนะครับอยู่รอบวิหารเลยนะครับแล้วก็หลวงพ่อโตเนี่ยเป็นพระพุทธรูปที่ถ้าใครไปดูซีรีส์เกี่ยวกับอยุธยาต่างๆนะครับตอนที่ก่อนที่จะเสียกรุงนะครับชาวกรุงเก่าเขาเล่าว่าหลวงพ่อโตมีน้ำตาไหลออกมาจากพระเนตรครับก็เป็นเหมือนสัญญาณว่ากรุงกำลังจะแตกนั่นเองนะครับทีนี้ตอนที่พระเจ้าสายน้ำผึ้งครับเขามาสร้างหลวงพ่อโตไว้ใช่ไหมครับพระเจ้าอู่ทองหลังจากสถาปนากรุงเนี่ยมีเรื่องเล่าครับว่าในสมัยก่อนนะครับหลวงพ่อโตองค์นี้ไม่มีวิหารนะครับก็คือเป็นองค์ตั้งอยู่กลางแจ้งนะครับแล้วก็มีการสร้างวิหารหลังนี้นะครับครอบทับสมัยของพระเจ้าอู่ทองนั่นเองนะครับทีนี้วัดนี้ก็จะเหมือนวัดอื่นๆครับไม่ได้มีแค่ตัวพระวิหารนะครับมีตัวพระอุโบสถด้วยเมื่อกี้ตอนที่อาร์ตเดินมาครับทุกคนจะเห็นว่าจะมีช่องทางเดินใช่ปะแล้วด้านซ้ายครับจะมีพระพุทธรูปแล้วก็มีอาคารอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นคือโบสถ์นะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าโบสถ์เนี่ยเขาให้เข้าไหมแล้วก็โบสถ์ของวัดพนัญเชิงเนี่ยมีอะไรให้เราดูบ้างฮะด้านหลังตรงนี้นะครับก็คือช่องทางเข้าที่เราเข้าไปไหว้หลวงพ่อโตกันเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับทีนี้โถงทางเดินเนี่ยจะมีอาคารนี้ครับด้านหน้าเมื่อก่อนไม่รู้ว่าคืออะไรไม่เคยเข้าไปเลยนะครับแต่ว่ามีใบเสมาอยู่ตรงนี้ครับการมีใบเสมาก็แปลว่านี่คือพระอุโบสถนั่นเองครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกันนะครับว่าในพระอุโบสถมีอะไรอยู่บ้างอาร์ตก็ไม่เคยเข้าไปเหมือนกันเราไปพร้อมกันฮะโอเคครับตอนนี้นะครับอัดออกมาจากพระอุโบสถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแอบออกมาเมานอกอุโบสถละกันครับเพราะเมื่อกี้มีพี่เขามาสวดมนต์จริงจังมากเลยครับก็เลยไม่อยากส่งเสียงอะไรเนาะนะครับในพระอุโบสถครับจะมีพระประธานองค์ตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีพระพุทธรูปทองแล้วก็พระพุทธรูปนาคครับไปอ่านหน้าโบสถ์มาครับมีป้ายให้อ่านเขาบอกว่าน่าจะสร้างขึ้นราวๆปีพุทธศักราชที่ 1,900 พศนะพศ 1,900 ก็น่าจะมีมาพร้อมๆกับการสร้างวัดปะนะครับแล้วก็จะเป็นศิลปะแบบสุโขทัยครับซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับศิลปะของหลวงพ่อโตนะครับเพราะว่าหลวงพ่อโตเนี่ยเท่าที่อาจเข้าใจครับจะมีศิลปะแบบสุโขทัยแต่ว่าจะติดอู่ทองโบราณมาด้วยนะครับเป็นอู่ทองช่วงปลายๆนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้ครับคือการพาทุกคนมาเดินที่วัดพนัญเชิงครับวันนี้เราทวนสิเราไปไหนกันมาบ้างในวัดพนัญเชิงครับจะได้ตามกันได้สะดวกนะจุดแรกครับริมน้ำจะไหว้ศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากก่อนเลยนะครับเขามาขอพรกันเรื่องความรักและความจริงแล้วนะครับหลังจากนั้นครับเราค่อยเดินเข้ามาในวิหารหลวงครับเพื่อจะมาไหว้หลวงพ่อโตนะครับถ้าเป็นคนเชื้อสายจีนเนี่ยนะครับเขาจะเรียกหลวงพ่อโตว่าหลวงพ่อ ซัมปอกงครับจะมาขอเรื่องการเดินทางให้เดินทางทางเรือเป็นไปด้วยสวัสดิภาพนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อกี้สิ่งที่อาร์ตเพิ่งค้นพบพร้อมกับทุกคนก็คือพระอุโบสถครับ
พระอุโบสถมีหลวงพ่อเงินกับหลวงพ่อนาคนะครับเป็นศิลปะแบบสุโขทัยก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับในพระอุโบสถเนี่ยมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยมากๆอยากให้ทุกคนมาดูด้วยตาตัวเองนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับกับวัดพนัญเชิงแล้วก็หวังว่าอาจจะหาข้อมูลมาแล้วก็อาจจะมีข้อมูลบางข้อมูลนะฮะเป็นข้อมูลใหม่ๆให้กับทุกคนจะได้อินมากขึ้นเวลามาไหว้พระกันที่วัดพนัญเชิงครับทุกคนครับตอนนี้นะครับอาร์ตยืนอยู่บนฐานพระวิหารโบราณของวัดพุทธไทยสวรรค์ครับและแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นรอบๆวัดพุทธไทยสวรรค์กันครับก่อนที่เราจะไปเดินรอบๆวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับออกตัวไว้ก่อนว่าวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้พาทุกคนไปเดินครบทุกจุดนะครับเพราะว่าวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยใหญ่มากๆถ้าพาไปครบทุกจุดอาจว่าคลิปยาวเป็นชั่วโมงแน่นอนเลยฮะดังนั้นเรามาเคลียร์กันก่อนว่าวันนี้อาจจะพาไปเดินตรงไหนของวัดพุทธไทยสวรรค์บ้างนะครับอาจจะพาเดินในเขตพุทธาวาสนะครับซึ่งจุดแรกที่อาจจะพาไปก็คือจุดที่อาจยืนอยู่บนนี้อยู่แล้วนะครับก็คือพระวิหารของวัดพุทธไทยสวรรค์นั่นเองนะครับต่อมาที่เราจะไปกันวันนี้นะครับด้านหลังอาร์ตเห็นไหมครับเป็นอาคารเล็กๆตรงนั้นนะครับจะเป็นอาคารของพระพุทธไสยญาติครับซึ่งพระพุทธไสยญาติองค์นี้เนี่ยเป็น1 ใน 5พระพุทธไสยญาติที่สำคัญที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับแล้วก็เป็นพระพุทธไสยญาติที่มีชื่อเดียวกันกับชื่อวัดก็คือพระไสยญาติพุทธไทยสวรรค์นั่นเองครับและการมาวัดพุทธไทยสวรรค์จะไม่ครบแล้วก็ไม่สมบูรณ์เลยนะครับถ้าเราไม่ได้ไปไหว้ตัวองค์ประธานองค์พระปรางประธานนะครับก็คือพระปรางที่อยู่ด้านหลังของอาร์ตนี่เองครับอาร์ตว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักวัดพุทธไทยสวรรค์จากพระปรางองค์นี้ด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็คือ3จุดนะครับที่เราจะไปในวันนี้ในวัดพุทธไทยสวรรค์กันฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนเดินพาทุกคนแนะนำผังวัดเนี่ยก็เลยค้นพบอย่างหนึ่งว่าอากาศร้อนมากๆครับก็เลยมาตอนนี้อันนั่งอยู่ที่ฐานบันไดนะครับของพระวิหารนะครับก็คือเนี่ยเดินขึ้นไปก็เจอพระวิหารแล้วนะครับแต่ว่าแดดมันร้อนอ่ะก็เลยมานั่งพักไหนๆเรามานั่งพักแล้วอาร์ตแอบเล่าประวัติวันนี้ให้ฟังดีกว่าไหมครับวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับเป็นวัดที่มีประวัตินานมากๆเลยครับตามที่อาร์ตไปอ่านมาจากหลายๆเว็บอาร์ตสรุปแบบเอาหลายๆเว็บมารวมกันละกันเนาะนะครับวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยนะครับเดิมเนี่ยตอนที่พระเจ้าอู่ทองอะครับท่านเสด็จมาจากเมืองอื่นเราไม่ทราบว่าเสด็จมาจากเมืองไหนนะครับแต่ว่าเขาคาดเดากันว่าน่าจะหนีโรคระบาดมานะครับก็เลยคิดว่าจะมาตั้งเมืองใหม่เขาก็เลยคิดว่าอย่างนั้นเห็นทำเลดีแล้วนะครับมีแม่น้ำล้อมรอบนะครับก็เลยคิดว่าจะตั้งเมืองใหม่ที่อยุธยานี่เองนะครับทีนี้ก่อนที่จะตั้งเมืองเนี่ยนะครับพระองค์ตอนที่หนีมาจากเมืองอื่นเนี่ยพระองค์ก็มาตั้งพระพลาพักชั่วคราวครับเนาะที่วัดนี้แหละครับแต่สมัยก่อนเนี่ยน่าจะเป็นทุ่งโล่งๆนะครับยังไม่ได้มีวัดอะไรเนาะพอสร้างพระพลาเรียบร้อยแล้วครับตรงข้ามฝั่งแม่น้ำเนี่ยก็จะเป็นเกาะเมืองนะครับหลังจากที่พระองค์พระเจ้าอู่ทองนะครับมีการสร้างเมืองอยุธยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็มีดำริครับให้สร้างวัดพุทธไทยสวรรค์ขึ้นนะครับดังนั้นวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยก็เลยสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยต้นของกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับจริงๆแล้ววัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยตอนเริ่มสร้างไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้เนาะผังวัดเอาเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับผังวัดจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่เฉพาะที่อาจจะพาไปดูนะฮะผังวัดใหญ่มากครับเขตพุทธาวาสเนี่ยจะเริ่มต้นจากตรงนี้ฮะก็คือตัวของพระวิหารหลวงใช่ปะรอบๆพระวิหารหลวงเนี่ยก็จะมีอาคารประกอบเต็มไปหมดเลยครับมีเจดีย์รายด้วยนะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีตัวของวิหารพระพุทธไสยญาตินะครับตรงวิหารพระพุทธไสยญาติที่อาจจะพาไปดูด้วยในวันนี้เนี่ยนะครับเขาเชื่อว่าก็สร้างพร้อมกันกับตัวพระปรางประธานนะครับสมัยก่อนเนี่ยมีพระปรางประธานด้านหลังมีพระอุโบสถด้วยนะครับแ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้พาไปพระอุโบสถนะครับเนื่องจากว่าพระอุโบสถเนี่ยเป็นการบูรณะใหม่เมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะครับในปี 2,500 กว่าๆครับสร้างบนฐานพระอุโบสถเดิมแต่ว่าอาจเข้าใจว่าเป็นการสร้างใหม่แล้วก็อาจจะไม่ได้อิงสภาพพระอุโบสถเดิมซะ100%นะครับอาจก็เลยคิดว่างั้นอาจไม่ขึ้นไปดีกว่านะครับเพราะว่าไม่ชอบของใหม่ชอบเห็นของเก่ามากกว่านะครับโอเคเรากลับมาครับในสมัยพระเจ้าอู่ทองออกนอกเรื่องไปไกลเลยในสมัยพระเจ้าอู่ทองเนี่ยเขาคิดว่าน่าจะมีเฉพาะตัวพระปรางนะครับเป็นหลักเลยนะครับอาคารรอบๆอย่างเงี้ยพระอุโบสถพระวิหารอะไรเงี้ยครับไม่น่าจะใหญ่โตเหมือนที่เราเห็นปัจจุบันนะครับแต่ว่าถัดมาครับในสมัยของพระเจ้าจักรพรรดินะครับพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยมีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพุทธไทยสวรรค์ขึ้นมานะครับทำให้เขตพุทธวาสที่เราเห็นว่ามีอาคารประกอบเยอะๆมีวิหารขนาดใหญ่มีอุโบสถขนาดใหญ่เนี่ยน่าจะมาจากการบูรณะปฏิสังขรณ์ของพระเจ้าจักรพรรดิครับทีนี้วัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยอย่างที่อาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นพระพลาเดิมของพระเจ้าอู่ทองใช่ไหมครับแล้วก็อยู่ติดริมแม่น้ำนะฮะจริงๆฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับเยื้องๆหน่อยนะครับจะเป็นป้อมครับพอเป็นป้อมปราการนะครับทำให้วัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยเหมือนเป็นจุดยุทธศาสตร์ของการทหารไปด้วยในตัวถ้าใครไปดูละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับการที่เขาซ้อมต่อสู้กันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ซ้อมต่อสู้กันในบริเวณพุทธาวาสที่อาจนั่งอยู่นี่แหละนะครับที่แม่หญิงกาลเกตเข้ามาได้คนเดียวตอนนั้นแหละนะครับนอกจากพระมหาจักรพรรดิจะบูรณะแล้วครับต่อมาอันนี้มีบันทึกเลยนะครับฝรั่งชาวจำชาวไม่ได้แต่เป็นชาวยุโรปครับเขาบันทึกไว้ว่าวัดนี้เนี่ยเป็นวัดของพระราชินีงงปะเพราะว่าคนที่มาบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งต่อมาครับที่เป็นครั้งใหญ่นะคือพระนารายณ์มหาราชครับเขาเชื่อว่าตอนนั้นพระสนมหรือพระมเหสีสักองค์หนึ่งครับสิ้นพระชนครับพอสวรรคตไปแล้วแบบนี้ครับพระนารายณ์นะครับก็เลยมาบูรณะวัดนี้เพื่อเป็นพระราชกุศลให้กับพระมเหสีองค์นั้นนั่นเองครับทำให้ในตำราบางตำราของฝรั่งครับที่มีจดบันทึกเนี่ยเขาบอกว่าวัดนี้เป็นวัดของพระราชินีครับสุดท้ายครับในปี 2310ในสมัยที่เราเสียกรุงให้พม่าครับวันนี้เป็นป้อมปราการนะครับของพม่านะครับเพราะว่าเนี่ยแค่ข้ามแม่น้ำไปก็เกาะเมืองแล้วนะครับแต่ว่าตัวพระปรางไม่ได้รับความเสียหายครับเพราะว่าพระปรางไม่โดนไฟนะครับมีคนบอกว่าวัดพุทธไทยสวรรค์เป็นอีกหนึ่งวัดที่ไม่โดนเผาไม่จริงนะครับอุโบสถพังแล้วพระวิหารด้านหลังอาจก็พังแล้วแปลว่าจริงๆวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับโดนเผาโดยพม่านั่นแหละแต่ว่าตัวพระปรางครับไม่โดนนั่นเองนะครับทำให้เรายังได้เห็นพระปรางที่สมบูรณ์มากๆอยู่นะครับในสมัยพระนารายณ์ที่มีการปฏิสังขรณ์เนี่ยยังมีการเติมปูนปั้นแบบเปอร์เซียด้วยนะครับทำให้เราเริ่มเห็นการผสมผสานระหว่างศิลปะโบราณเพราะพระปรางแบบขอมใช่ปะพระปรางเป็นแบบขอมเนาะแล้วก็พระนารายณ์ก็มีการตกแต่งปูนปั้นครับที่สำคัญก็คือว่าในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นๆนะครับอาจจำไม่ได้น่าจะในสมัยรัชกาลที่3รัชกาลที่4ประมาณนี้ครับก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพุทธไทยสวรรค์ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับทำให้เราเห็นตัวองค์เจดีย์ตัวองค์พระปรางประธานนะครับเป็นแบบปัจจุบันนั่นเองครับนี่ก็คือประวัติที่อาร์ตอยากจะเล่าให้ฟังก่อนที่เราจะไปเดินวัดกันกะว่าจะเล่าสั้นๆตอนนี้5นาทีกว่าแล้วนะครับโอเคแดดเริ่มลงนิดนึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนพระวิหารกันฮะครับทุกคนเราเดินมาจากบันไดที่เรานั่งคุยกันเมื่อสักครู่นี้ใช่ปะขึ้นมาบนพระวิหารนะครับไม่เหลืออะไรแล้วแหละนะครับก็จะเหลือผนังบางส่วนนะครับแล้วก็เหลือฐานเสานะครับทีนี้แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งครับก็คือพระวิหารตรงนี้ครับที่อายืนอยู่นี่คือประตูเข้าวิหารนี่อายืนอยู่บนมุกนะครับมุกหน้าวิหารเนี่ยเป็นมุกที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยครับในจังหวัดนี้นะครับที่เราไปอาร์ตไปมาถ้าใครไปดูช่องของอาร์ตในคลิปคลิปในช่องของอาร์ตคลิปอื่นๆนะครับก็จะเห็นว่าวัดโบราณเนี่ยตัวพระวิหารก็มีมุกนะครับแต่ว่าไม่ได้มีมุกใหญ่ขนาดนี้ทุกคนดูนะกำแพงวิหารประตูเข้าห้องโถงวิหารบริเวณนี้คือห้องมุกครับใหญ่ปะใหญ่มากเลยนะครับอย่างที่อาร์ตเล่าให้ฟังว่าตำราบางตำราเนี่ยพระวิหารอันนี้สร้างโดยพระเจ้าจักรพรรดินะครับจำชื่อไม่ได้ถ้าอาจพูดชื่อผิดขอโทษนะครับเราเรียกกันว่าพระจักรพรรดิหรือพระมหาจักรพรรดิ
นี่แหละครับประมาณนี้นะครับก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ตัวพระวิหารนี้ขึ้นมาความจริงคือปฏิสังขรณ์เขตพุทธวาสทั้งหมดให้ใหญ่ขึ้นเพื่อจะขยายขนาดของวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับเพราะว่าเป็นที่นอกจากเป็นที่ที่พระสงฆ์อยู่เนี่ยเป็นที่ซ้อมรบด้วยถูกไหมนะครับทีนี้ความสำคัญของพระวิหารนะครับถึงแม้ปัจจุบันนะครับจะเหลือแค่เสาเห็นปะเหลือเสาเยอะมากแล้วก็เป็นพระวิหารที่มีขนาดใหญ่นะครับทีนี้เราเดินมาตรงหน้าสุดของพระวิหารเนี่ยเราจะเห็นฐานชุกชีฐานพระครับอาจจะไม่ใช่ฐานชุกชีก็ได้แต่ว่าบริเวณเนี้ยครับเห็นปะน่าจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ซึ่งเราไม่เห็นแล้วนะครับทีนี้พระวิหารที่นี่เนี่ยเลิศมากๆครับตรงที่เดินต่อไปเรื่อยๆนี่คือพระปรางใช่ไหมนะครับเขามีประตูด้วยนี่นะครับประตูด้านหลังวิหารก็ทะลุเข้าไปหาพระปรางได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นผังนะครับของวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับที่มีพระวิหารเชื่อมต่อกับพระปรางนะครับไม่ค่อยแปลกนะเพราะว่าถ้าใครเคยไปวัดชัยวัฒนารามครับถึงแม้ว่าวัดชัยวัฒนารามเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นตัวประตูเชื่อมต่อกันกับพระปรางแบบชัดๆแบบวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับแต่ถ้าใครไปวัดชัยวัฒนารามเนี่ยนะฮะเราจะเห็นตัวพระอุโบสถด้านหน้าที่ติดริมแม่น้ำนะครับแล้วก็เชื่อมต่อไปกับพระปรางเลยสมัยก่อนเนี่ยก็เชื่อว่าผังของวัดน่าจะคล้ายๆวัดนี้แหละครับวัดพุทธไทยสวรรค์แต่ว่าที่วัดชัยวัฒนารามเนี่ยเนื่องจากสร้างในสมัยของพระเจ้าปราสาททองซึ่งก็สร้างในสมัยหลังแล้วนะครับทำให้เขาสร้างได้มีขนาดใหญ่กว่าวัดพุทธไทยสวรรค์นั่นเองครับโอเคนะครับเราเดินลงมาจากพระวิหารนะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าพระวิหารเป็นพระวิหารฐานยกสูงสูง185นะเธอนี่ก็คือเกือบท่วมหัวแปลว่าสมัยก่อนก็คือถือว่าเป็นพระวิหารที่ยกสูงมากๆนะครับประมาณ182 เมตรนะครับเพื่อจะเชื่อมเข้าไปกันกับตัวพระปรางนั่นเองครับทีนี้ในเขตพุทธวาสด้านนี้นะครับที่มีพระวิหารเนี่ยทุกท่านก็จะเห็นมีเจดีย์รายอยู่รอบๆเลยนะครับแล้วก็จะมีอาคารประกอบนะครับอาคารประกอบก็คือเป็นพระวิหารขนาดเล็กไว้บรรจุพระพุทธรูปครับอยู่รอบตัวพุทธวาสฝั่งนี้เลยนะครับแล้วก็มีพื้นที่โล่งมากๆนะครับพื้นที่โล่งเห็นปะพระวิหารพระปรางอาคารประกอบและพื้นที่โล่งมากๆพื้นที่โล่งๆมากๆตรงนี้แหละครับที่อาจเชื่อว่าในสมัยก่อนเขาไว้เป็นที่ซ้อมรบกันนะครับอาจไปอ่านเจอมาความจริงที่ซ้อมรบเนี่ยทหารที่เข้ามาฝึกอะไรเงี้ยครับน่าจะเป็นกองทัพเรือนะครับเอาละครับทุกคนเมื่อสักครู่นี้กล้องฮีทขึ้นกล้องดับไปเลยครับเห็นปะอยุธยานะครับร้อนมากๆแล้วเมื่อกี้ที่อาร์ตไปนั่งเมาส์กับทุกคนเรื่องประวัติวัดเพราะว่าแดดมันร้อนมากๆจนกล้องแอคชั่นแคมมันยังทนไม่ไหวเลยนะครับโอเคเรากลับมานี่อาร์ตเดินอยู่กลางลานว่างๆของวัดพุทธไทยสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคิดว่าสมัยก่อนตรงนี้แหละคือจุดที่เขาซ้อมรบกันนะครับเมื่อกี้อาร์ตพูดจบไหมนะในกล้องอาร์ตบอกว่าทหารที่มาซ้อมรบครับน่าจะเป็นทหารเรือนะครับเพราะอยู่ติดริมแม่น้ำนั่นเองโอเคพอแล้วเราต่อดีกว่าเดี๋ยวไม่จบนะครับพระวิหารที่เราเดินขึ้นไปเมื่อสักครู่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะพระปรางใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปกันนะตรงนี้มีอีกจุดหนึ่งที่อาจจะพาเข้าไปดูครับที่นี่คือพระวิหารของพระสายญาตินะครับพระพุทธสายญาติองค์นี้ชื่อเดียวกับวัดครับก็คือพระพุทธสายญาติพุทธไทยสวรรค์เราเดินเข้าไปชมกันฮะ
ตอนนี้นะครับทุกคนอาร์ตมายืนอยู่ในวิหารของพระนอนหรือว่าพระพุทธไสยญาติซึ่งชื่ออะไรนะพระพุทธไสยญาติพุทธไทยสวรรค์นั่นเองครับทุกคนจะดูว่าอาคารแห่งเนี้ยครับค่อนข้างสมบูรณ์ใช่ปะแต่ความจริงแล้วเนี่ยสมัยที่พม่าเขาเผาวัดเนี่ยฮะวิหารเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับกำแพงพังหมดเลยหลังคาถล่มลงมาแต่ว่าที่ทุกคนเห็นอยู่ครับก็คือได้รับการบูรณะนะครับรวมถึงตัวองค์พระนอนด้วยนะครับถ้าใครไปเซิร์ชรูปใน Google เนี่ยอาจจะเห็นรูปเก่าๆของพระนอนองค์นี้ครับได้รับความเสียหายมากๆแต่ก็โชคดีครับที่ได้รับการบูรณะให้สภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะครับและอาร์ตก็ชอบมากด้วยเนื่องจากว่าอาร์ตไปอ่านเจอมาครับเขาพยายามให้การบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารหลังนี้แล้วก็ตัวพระพุทธไสยญาตินะครับให้คงรูปแบบลักษณะของพระพุทธรูปองค์เดิมให้ได้มากที่สุดดังนั้นครับเราก็จะเห็นพระพุทธรูปสวยๆแบบนี้ครับซึ่งน่าจะมีศิลปะมาตั้งแต่สมัยยุคอยุธยาตอนต้นเลยเพราะว่านะครับพระพุทธไสยญาติองค์นี้นะครับอาจมีความเชื่อว่าน่าจะสร้างพร้อมกันกับตัวองค์ปรางประธานนั่นเองครับเอาละครับทุกคนได้เวลาบอกลาเขตพุทธาวาสด้านนี้กันแล้วครับเมื่อกี้เราไปดูมา2จุดใหญ่ๆเนาะจริงๆมีให้ดูอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าอาจไม่มีข้อมูลก็เลยไม่รู้จะอธิบายให้ทุกคนฟังว่าอะไรหลักๆแล้วด้านนี้ก็จะมีวิหารพระพุทธไสยญาติที่เราไปมาเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ตัวพระวิหารหลังใหญ่เป็นพระวิหารหลวงนั่นเองครับโอเคเอาว่าถึงเวลาแล้วครับที่เราจะเข้าไปไหว้ตัวองค์พระปรางประธานกันฮะเอาละครับทุกคนพอเราเดินเข้าประตูมาใช่ไหมครับในเขตของกำแพงแก้วนะครับขององค์พระปรางประธานนะครับเราก็จะเจอกันกับระเบียงคดครับที่มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยอยู่เยอะมากๆนะครับเรียงเป็นแถวตรงนี้พระพุทธรูปปางมารวิชัยเนี่ยนะครับที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยหลายๆองค์ดูใหม่มากๆเลยใช่ไหมครับแต่ว่าอาร์ตไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าให้เดินดูดีๆครับเพราะว่าหลายๆองค์เนี่ยได้รับการบูรณะจากองค์เดิมแปลว่าต้องมีบางองค์แน่ๆครับที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยานะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าอาร์ตไม่ได้มีความรู้เรื่องศิลปะโบราณคดีเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ทราบว่าต้องสังเกตยังไงว่าองค์ไหนเป็นองค์เก่าองค์ไหนเป็นองค์ใหม่นะครับโอเคที่นี่คือระเบียงคดครับระเบียงคดใช้ทำอะไรจ๊ะระเบียงคดก็ไว้เดินเวียนเทียนนะครับก็จะมีหลังคาจั่วนะครับหลังคานี้ก็ได้รับการบูรณะนะครับเพราะว่าตอนที่เขามาเจอวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยตัวระเบียงคดก็ไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนี้นะครับก็ได้รับการบูรณะระเบียงคดเนี่ยก็ยังคงลักษณะเดิมนะหมายถึงเสาครับก็ยังเป็นแบบเดิมก็คือคงพุทธลักษณะแบบเดิมสถาปัตยกรรมไว้100%เลยแค่ทำให้มันใหม่ขึ้นนะครับแล้วก็ดีขึ้นคงทนมากขึ้นนั่นเองครับโอเคเราเดินรอบระเบียงคดอาร์ตเดินครบ1 รอบแล้วเดี๋ยวอาร์ตเข้าไปไหว้พระปรางฮะอาร์ตไม่รู้ว่าในกล้องตอนนี้จะเห็นอาร์ตไหมนะครับแต่ว่าอาร์ตขออนุญาตยืนตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้อธิบายตัวองค์พระปรางได้อย่างเต็มองค์เลยนะครับด้านหลังของอาร์ตนะครับก็จะเป็นพระปรางประธานของวัดพุทธไทยสวรรค์ครับซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยของพระเจ้าอู่ทองนะครับต้นกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าการที่มีพระปรางเนี่ยก็ต้องเป็นศิลปะแบบขอมครับด้านหน้านะครับก็จะมีทางเดินขึ้นไปได้นะครับเข้าไปในห้องคันภาคาฤหะนะครับซึ่งตอนที่อาร์ตยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่วันเทศกาลอะไรครับอาร์ตขออนุญาตไม่เข้าไปนะครับเพราะว่าด้านในจะมีค้างคาวเยอะมากแล้วก็อาจจะมีค้างคาวเยอะมากๆครับยังไงใครอยากเข้าไปเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้แนะนำให้มาช่วงเทศกาลเขาจะได้ทำความสะอาดรองรับพวกเรานะครับแต่อาร์ตเคยเข้าไปแล้วนะครับถ้าใครอยากเห็นภายในให้กดเข้าไปดูคลิปไหว้พระ9 วัดอยุธยาคลิปแรกของอาร์ตเลยนะครับเดี๋ยวอาร์ตปักหมุดไว้ให้นะครับด้านในนะครับก็จะมีพระพุทธบาทจำลองนะครับที่เป็นโบราณมาก
ตรงกลางนะครับจะมีเหมือนเป็นสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับเก่าแก่สุดๆครับอาจจะมีมาตั้งแต่ต้นก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เข้าไปไหว้กันก็คือพระพุทธไสยญาติองค์เล็กๆประมาณนี้ครับนะอยู่ด้านในนั่นเองนะครับถ้าใครมาช่วงเทศกาลก็สามารถเข้าไปได้ด้วยนะครับจริงๆวันนี้ก็เข้าไปได้นะแต่ว่ามันอาจจะไม่สะอาดพอครับอาจจะไม่ไฮจีนพออย่างนั้นอาร์ตขออนุญาตไม่เข้าไปในวันนี้แล้วกันนะครับมีตำนานอีกอันหนึ่งครับทุกคนรู้ไหมครับว่าพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์เนี่ยได้รับวัฒนธรรมขอมมาอย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีพระขันชัยศรีครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นดาบที่ประจำตำแหน่งพระมหากษัตริย์นะครับที่นี่เข้าใจว่านะครับในห้องคันพาคฤหะเนี่ยเคยเป็นที่เก็บพระขันชัยศรีในสมัยอยุธยาตอนด้วยนะครับทำให้ตัวพระปรางองค์นี้เนี่ยนะครับมีความสำคัญมากๆทั้งทางพุทธศาสนาแล้วก็ทางราชสำนักด้วยนั่นเองฮะ โอเคฮะตอนนี้นะครับอาร์ตมาอยู่ใกล้พระปรางมากขึ้นนะครับอันนี้คือพระปรางประธานใช่ไหมนะครับด้านหน้าก็จะมีมุกด้วยนะครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เขามาไหว้กันนะนอกเหนือจากขึ้นไปในห้องคันพาคฤหาสน์ขององค์ปรางประธานแล้วเนี่ยด้านข้างครับของพระปรางประธานทุกคนจะเห็นว่ามีมณฑปเห็นปะมีมณฑปนะครับทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็จะมีประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากๆครับภายในมณฑปด้วยนะครับดังนั้นถ้าใครมาวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับนอกเหนือจากขึ้นไปไหว้พระปรางด้านในแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปในพระมณฑปทั้งสองฝั่งนะครับเพราะว่าพระพุทธรูปเนี่ยสวยมากๆสุดท้ายก่อนที่เราจะเดินออกไปจากวัดพุทธไทยสวรรค์กันอาร์ตบอกไปว่าวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทองใช่ปะทีนี้ที่นี่นะครับมีพระเจ้าอู่ทองประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับอยู่ที่ตัวองค์พระปรางประธานเลยนะครับไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมเดี๋ยวอาร์ตแอบตั้งกล้องถ่ายให้ดูฮะทุกคนตอนต้นๆเนี่ยเราบอกกันแล้วว่าตัวองค์พระปรางประธานนะครับได้รับการบูรณะในสมัยพระมหาจักรพระมหาจักรพรรดิแล้วก็พระนารายณ์ใช่ไหมครับเน้นสมัยพระนารายณ์แล้วกันนะครับสมัยพระนารายณ์เนี่ยนะครับเนื่องจากสมัยนั้นเนี่ยพระนารายณ์เขาโปรต่างชาติถูกป่ะหมายถึงว่าเขาได้รับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยครับดังนั้นที่วัดนี้เนี่ยก็จะเห็นหลายๆอย่างครับที่ได้รับวัฒนธรรมต่างชาติมาเช่นเนี่ยฉลุแบบนี้นะครับบางจุดมีการตกแต่งในสัญชาติที่อาจไม่รู้แต่อาจไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าเป็นเปอร์เซียนะครับอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอีกจุดหนึ่งที่เราอาจจะเห็นได้แต่อาจไม่รู้ว่าเนี่ยสมัยพระนารายณ์หรือเปล่านะครับหรือว่าในสมัยใหม่กว่านั้น เพราะว่าจะมีเครื่องเคลือบครับที่เป็นเหมือนเครื่องเคลือบราชวงศ์หมิงปะนะครับที่เป็นใครอ่านเจอเขาเรียกว่าอะไรblue and white หมิงอะไรประมาณนี้ครับคือเป็นเครื่องเคลือบซึ่งมักจะพบได้ในอยุธยาตอนกลางถึงปลายแล้วก็รัตนโกสินทร์ตอนต้นดังนั้นถ้าใครมาดูภาพใหญ่ที่เป็นองค์พระปรางประธานแล้วเนี่ยเราเดินดูรอบๆครับเราก็จะเห็นดีเทลว่าพระปรางหลังนี้นะครับได้รับการบูรณะมาหลายครั้งเราก็จะเห็นศิลปะนะครับของหลายๆรัชกาลนั่นเองฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการที่อาร์ตพามาเดินเล่นวัดพุทธไทยสวรรค์ในวันนี้ครับเราไปดูมาไม่กี่อย่างนะครับเราไปดูอะไรมาบ้างนะเราไปดูพระวิหารที่เรานั่งเล่าเรื่องประวัติวัดกันเนาะเราไปไหว้พระพุทธไสยญาติซึ่งเป็นชื่อเดียวกับวัดก็คือพระไสยญาติพุทธไทยสวรรค์และสุดท้ายเรามาดูรายละเอียดแล้วก็มาไหว้พระปรางประธานองค์นี้กันครับวันนี้อาจจะพาเดินเท่านี้นะครับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยถ้าใครมีเวลานะครับแล้วก็มีโอกาสมากกว่าอาร์ตนะครับที่นี่ในเขตพุทธวาสจะมีอีก2จุดที่อาร์ตแนะนำนะจุดแรกก็คือพระอุโบสถครับพระอุโบสถเนี่ยจริงๆใครมาวัดก็ควรจะเข้าอุโบสถนะถ้าไม่ใช่อาร์ตเนี่ยนะครับเพราะอะไรครับพระอุโบสถอาร์ตให้ดูก็ได้ไหมให้ดูข้างนอกแล้วกันครับพระปรางด้านหลังอาร์ตใช่ป่ะนี่คือพระอุโบสถครับเห็นป่าวว่าใหม่มากนะครับพระอุโบสถเนี่ยก็เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยก่อตั้งวัดนั่นแหละนะครับอาจจะสร้างเพิ่มเติมในสมัยพระมหาจักรพรรดินะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับในสมัยที่พม่าครับเขาตีกรุง
ศรีอยุธยาแตกใช่ป่ะพระอุโบสถก็พังเสียหายหมดเลยนะครับอันนี้คือมีการบูรณะขึ้นใหม่อะครับแต่ว่าไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าอาจจะไม่ได้บูรณะให้เหมือนเดิมครับเหมือนบูรณะให้มีขนาดเล็กลงนะครับเพราะว่าจะได้เซฟฐานเดิมไว้ครับทำให้อาจไม่มั่นใจว่าถ้าอาจเข้าไปอาจจะเห็นศิลปะสมัยอยุธยาไหมอาจอินของโบราณเนาะก็เลยไม่เข้าไปละกันครับ again ใครอยากเห็นห้องคันพาคฤหะข้างในห้องกลางประธานของพระปรางประธานนะครับให้ไปดูคลิปไหว้พระเก้าวัดอยุธยาที่อาร์ทำเป็นคลิปแรกใช่ป่ะที่ไม่เห็นหน้าอาร์ตที่อาร์ตพากอย่างเดียวอันนั้นถ่ายด้านในห้องคันพาคฤหะใช่ไหมครับและในคลิปเดียวกันนั้นอาร์ตเข้าไปในพระอุโบสถด้วยนะครับดังนั้นถ้าใครอยากเห็นพระอุโบสถข้างในนะครับก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าอาร์ตได้นะครับภาษาอังกฤษหน่อย Shameless Promotion ย้อนกลับไปดูเพิ่ม engagement ให้หน่อยครับคลิปนั้นจะ 200,000 วิวอยู่แล้วนะครับและนี่ประตูที่เข้าไปพระปรางอันนี้นะครับก็เป็นประตูที่แม่หญิงกาลเกตถ้าใครดูเป็นแม่หญิงกาลเกตที่บอกว่าไม่มีใครผ่านเข้าไปได้เลยมีแม่หญิงเข้าไปได้คนเดียวอันนี้ก็คือเป็นประตูที่เขาเหมือนทำมนต์ไว้ไม่ให้ผู้หญิงเข้าในละครนะครับโอเคพระอุโบสถอีกที่หนึ่งใช่ไหมที่อาร์ตบอกว่าถ้าใครมีโอกาสเข้าไปก็เรียนเชิญนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เขามาไหว้กันก็คือพระตำหนักของพระครูท่านหนึ่งนะครับอาร์ตจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวอาร์ตไปดูใกล้ๆแล้วกันครับก็จะเป็นตำหนัก2ชั้นนะครับถ้าใครไปวัดเจ้าย่านะครับหรือว่าไปวัดกุดีดาวเนี่ยก็จะเห็นพระตำหนักที่อยู่ข้างๆวัดใช่ป่ะที่นี่ก็มีครับเป็นลักษณะตึก2ชั้นเหมือนกันนะครับนึกออกแล้วพระตำหนักโคสาจารย์ครับซึ่งเป็นราชาคณะคามวาสีในสมัยอยุธยาตอนปลายครับเขาก็เลยสร้างพระตำหนักนี้ขึ้นมาครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือชั้น2เนี่ยก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังครับเล่าเรื่องพุทธประวัตินะครับในสมัยอยุธยาวาดขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายด้วยนะครับอันนี้คือพระอุโบสถนะอาร์ตถ่ายแค่ด้านนอกนะครับทุกคนไม่ได้เข้าไปนะแล้วก็เดี๋ยวอาร์ตพาไปดูด้านนอกแล้วกันครับของตำหนักพระโคสาจารย์เนาะนี่นะครับทุกคนพอเราเดินออกมาจากพระอุโบสถเดินออกมานอกเขตพุทธาวาสนะครับเราก็จะเจอกับตึกนะครับเรียกว่าตึกนะครับเพราะว่าในตำราบางตำราเรียกว่าตึกจริงๆนะลักษณะเป็นตึกแบบนี้ครับเป็นตึก2ชั้นแล้วก็มีหน้าต่างหลายๆบานมีประตูที่เป็นซุ้มโค้งแบบนี้ครับเราเจอกันได้เยอะมากนะครับแบบเนี้ยในวัดในอยุธยานะครับที่อาร์ตเห็นนะอย่างน้อยๆก็2ที่แล้วนะครับที่แรกคือวัดเจ้าย่าที่2คือวัดกุดีดาวนะครับวัดกุดีดาวเนี่ยเรารู้เลยว่าเป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศใช่ป่ะแต่ว่าวัดเจ้าย่าเนี่ยมีลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่วัดเจ้าย่าไม่รู้ว่าเป็นตึกของใครนะครับที่นี่ก็ไม่รู้หรอกตอนแรกนะครับแต่ความสำคัญก็คือทางวัดเจ้าย่าแล้วก็วัดกุดีดาวที่เล่าให้ฟังเหลือแค่ซากนะครับเหลือแค่ฐานที่วัดพุทธไทยสวรรค์โชคดีมากๆครับที่ยังเห็นเป็นตึกแบบเนี้ยนะครับถึงแม้ว่าจะได้รับการบูรณะก็จริงแต่ว่ายังมีสภาพสมบูรณ์มากๆให้เราเห็นว่าในสมัยอยุธยาครับจะมีสิ่งปลูกสร้างทรงตึกไว้เป็นที่อยู่ของใครสักคนหนึ่งซึ่งความเชื่อก็คือว่าเป็นที่อยู่ของพระพุทธโคสาจารย์นะครับอาร์ตน่าจะเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นราชาคณะฝ่ายคามวาสีนะครับถ้าพูดผิดเข้าใจผิดนะครับใครมีข้อมูลแก้ให้อ่านได้นะครับแต่ว่าที่เขาเข้าไปดูกันคือชั้น2ครับซึ่งจะมีจิตรกรรมฝาผนังซึ่งเล่าเรื่องพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าครับลางหมดแล้วแหละเราขึ้นไปดีไหมเอางี้ถ้าเขายังเปิดอยู่เพราะตอนนี้เย็นแล้วนะครับถ้าเขายังเปิดอยู่อาจจะพาขึ้นไปดูอย่างนั้นเราไปดูด้านหน้ากันว่าตึกหลังนี้เปิดให้ขึ้นไปดูไหมนะฮะเป็นยังไงครับเมื่อสักครู่อาร์ตวิ่งขึ้นไปถ่ายด้านบนไปให้ดูแป๊บหนึ่งครับเพราะว่ากลัวมันวังเวงมากเลยครับก็เลยวิ่งไปถ่ายแล้วก็มานั่งที่เดิมพักเหนื่อยครับโอเคตอนแรกกะว่าจะไม่ขึ้นไปดูนะครับเนี่ยกะว่าจะให้ทุกคนเห็นว่ามีพระอุโบสถแล้วก็มีตึกหลังนี้นะครับให้ทุกคนขึ้นไปชมเองเมื่อมาถึงแต่ว่าแหมเวลามันเหลือเนาะอดใจไม่ได้ที่จะพาทุกคนขึ้นไปดูครับโอเคและนี่คือทั้งหมดแหละครับของวัดพุทธไทยสวรรค์
พูดได้ว่าต้นยันจบแล้วแหละเพราะว่าเราเดินอยู่ในทั้งเขตพุทธาวาสแล้วก็ไม่ใช่เขตพุทธาวาสนะครับยังมีอาคารประกอบอื่นๆอีกมากมายนะครับในวัดพุทธไทยสวรรค์เช่นกุฏิเจ้าอาวาสพระวิหารของจตุคามรามเทพอะไรแบบนี้ครับก็จะมีวิหารรายอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับอาจว่าวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยใช้เวลาได้ครึ่งวันเลยนะอีกอย่างหนึ่งริมแม่น้ำก็สวยมากครับบางคนเขาก็มาซื้อขนมซื้อน้ำกินชิวๆกันริมน้ำได้เหมือนกันครับและทั้งหมดนี้คือวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฮะเอาละครับทุกคนอาร์ตมาอยู่ในวัดอีกวัดหนึ่งนะครับที่มีขนาดใหญ่มากๆแล้วก็มีพระปรางที่สวยมากๆเช่นกันครับตอนนี้อาร์ตอยู่ที่วัดชัยวัฒนารามนั่นเองครับตัววัดชัยวัฒนารามเนี่ยนะครับก็เป็นวัดเก่าแก่เนาะอาร์ตว่าเป็นวัดประจำราชวงศ์ของพระเจ้าปราสาททองเลยครับเพราะว่าวัดชัยวัฒนารามเนี่ยเป็นวัดที่สร้างโดยพระเจ้าปราสาททองนะครับตอนนั้นเนี่ยพระองค์ขึ้นครองราชจากการปราบดาพิเศษนะครับตอนแรกพระองค์เป็นเจ้าพระยากลาโหมนะครับแล้วก็ปราบดาพิเศษขึ้นมาจากการปราบกรณีกบฏของขุนหลวงนางรองนะครับที่หลังจากพระเชษฐาธิราชสวรรคตไปนะครับก็มีการยึดอำนาจของขุนหลวงนางรองนะครับพระเจ้าปราสาททองครับซึ่งเป็นเจ้าพระยากลาโหมในขณะนั้นนะครับก็เลยขึ้นมายึดอำนาจครับแล้วก็สถาปนาปราบดาพิเศษขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับทีนี้พอขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ยเขาต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งครับซึ่งประกาศตัวด้านความชอบธรรมว่าทำไมพระองค์ถึงได้เป็นพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับนั่นก็คือการสร้างวัดชัยวัฒนารามนั่นเองครับการสร้างวัดใหญ่ขนาดนี้เป็นวัดหลวงนะครับเป็นการประกาศบารมีครับว่าพระเจ้าปราสาททองเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ตั้งอยู่บนบริเวณชุมชนเรียกว่าป่างิ้วปะสมัยก่อนนะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของพระราชมารดาของพระเจ้าปราสาททองนั่นเองครับอีกอย่างหนึ่งนะครับในการสร้างความชอบธรรมในการขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ก็คือการสร้างพระปรางแบบขอมนั่นเองครับการสร้างพระปรางแบบขอมเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนขอมก็เหมือนฝรั่งเศสในยุโรปอะครับก็คือภาษาเขมรเนี่ยเป็นภาษาที่ใช้ทางการทูตนะครับดังนั้นถ้าเราอิงขอมอิงเขมรเข้ามาได้เนี่ยครับก็แปลว่าราชวงศ์สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยพระนครอะไรประมาณนี้เนาะนะครับทีนี้ตัวชื่อวัดชัยวัฒนารามเนี่ยอาจไปอ่านเจอมามันมีตำนานเล่าครับว่าที่ตั้งชื่อว่าวัดชัยอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าปราสาททองครับมีชัยเหนือละแวกก็คือกัมพูชานั่นเองก็เลยตั้งชื่อวัดนี้ว่าวัดปราสาททองครับอย่างไรก็แล้วแต่อาจจะมีตำนานหรือว่าประวัติมากมายนะครับแต่ยังไงวัดชัยวัฒนารามก็เป็นวัดหลวงที่ใหญ่มากๆริมแม่น้ำนะครับตอนนี้น้ำขึ้นอาจจะถ่ายริมแม่น้ำไม่ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันว่าวัดชัยวัฒนารามปัจจุบันเนี่ยมีอะไรให้เราดูกันบ้างครับอาร์ตอยากจะพาไปแทบจะทุกจุดเลยเราไปดูกันสิว่าวันนี้เราจะมีเวลาพาไปดูกันสักกี่จุดกันฮะและตอนนี้นะครับอาร์ตมายืนอยู่ริมแม่น้ำครับซึ่งเป็นทางเข้าหลักนะครับของวัดชัยวัฒนารามครับในสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เดินทางโดยถนนเหมือนที่เราทำกันในปัจจุบันใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้เราซื้อตั๋วเข้าวัดชัยวัฒนารามกัน10 บาทนะฮะทางถนนใช่ปะนั่นคือด้านข้างของวัดครับความจริงด้านหน้าของวัดเนี่ยคือจุดที่ติดกับแม่น้ำครับอาร์ตมาในช่วงน้ำจะท่วมนะครับ จะเห็นได้ว่าอันนี้คือแม่น้ำใช่ป่ะนี่คือผนังกั้นน้ำครับไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนี่คือผนังกั้นน้ำแปลว่าถ้าไม่มีผนังเนี้ยน้ำท่วมวัดชัยแล้วนะเพราะตอนนี้อาร์ตเดินขึ้นมาประมาณ2 เมตรนะครับอันนี้น้ำสูงกว่าตัววัดชัยประมาณเมตรกว่า2 เมตรแล้วน่ากลัวมากนะครับไม่รู้ว่าเราจะรอดไหมอ่ะโอเคทีนี้เราจะเล่าผังวัดกันครับว่าวันนี้เราจะพาไปเดินที่ไหนกันบ้างครับด้านนี้คือด้านหน้าของวัดใช่ไหมครับด้านหน้าของวัดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยสมัยก่อนพอเทียบเรือเสร็จปั๊บยังไงต่อจ๊ะ
ก็คือเราเข้าไปไหว้โบสถ์กันก่อนครับโบสถ์อันนี้นะครับก็จะเดินทะลุกับพระปรางครับซึ่งพระปรางที่นี่มีขนาดใหญ่มากๆเสียงน้ำแรงมากจะถล่มไหมกลัวโอเคเอาใหม่เห็นน้ำขึ้นแล้วสติหลุดมาจากแม่น้ำเข้าไปไหว้โบสถ์นะครับจากโบสถ์เสร็จปั๊บแล้วก็เดินทะลุไปในบริเวณของพระปรางใช่ปะบริเวณของพระปรางเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆเพราะว่ามีพระปรางเจดีย์ประธานครับในฐานเดียวกันจะมีเจดีย์มุมอีก4มุมในเขตระเบียงแก้วนะครับมีระเบียงคดใช่ปะแล้วก็ระหว่างระเบียงคดจะมีเจดีย์อยู่อีก8เจดีย์นะครับเรียกว่าเมนทิศกับเมนมุมนะครับมีทั้งหมด8และภายในนั้นเนี่ยยังมีเจดีย์เล็กๆนะครับซึ่งเป็นโกฐของพระบรมวงศานุวงศ์อีกครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะเขาเชื่อว่าเจ้าฝากุ้งก็มีโกฐอยู่ที่นี่เช่นกันนะครับด้านหลังของบริเวณพระปรางเนี่ยจะเป็นพระวิหารครับแต่ว่าอาจจะไม่เหลือซากอะไรให้เราเห็นแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ดีเราจะไปดูทั้งหมดครับพระอุโบสถบริเวณพระปรางแล้วก็พระวิหารด้านหลังไปกันเลยไปห่างๆจากน้ำดีกว่านะฮะดูสิมันสูงมากจริงๆนะเนี่ยไปเราไปกันฮะนี่ครับมาให้ดูพนังแกมันสูงกว่าอาร์ตสูง185เธอมันสูงกว่าอาร์ตอีกอะนี่แปลว่าข้างนอกคือน้ำสูงมากนะครับโอเคมาเรามาเดินเข้าวัดชัยกันครับนี่คือประตูทางเข้าวัดนะเราก็จะเจอกันกับพระอุโบสถด้านบนทุกคนเห็นไหมแสงอาจจะมืดหน่อยนะจ๊ะพระอาร์ตมานี่ก็4 โมงแล้วนะครับเราอาจจะมีเจดีย์ลายอยู่หน้าโบสถ์นะครับอันนี้2จุดเห็นปะซึ่งเป็นเจดีย์ลายแบบเหลี่ยมนะครับอาร์ตไม่มั่นใจว่าย่อมุม12หรือ20ไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆนะครับอย่างไรก็ดีครับอันนี้คือบริเวณพระอุโบสถครับทุกคนจะเห็นว่าพระอุโบสถมีขนาดใหญ่บึ้มนะฮะเห็นปะแล้วก็จะมีตัวของพระประธานครับซึ่งเป็นพระประธานอาจว่าเขาพยายามอนุรักษ์ให้เหมือนของเดิมที่สุดนะครับอยู่ด้านบนข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราขึ้นไปบนโบสถ์ไม่ได้นะครับแต่ก็จะเห็นว่าโบสถ์มีฐานอยู่สูงมากๆครับฐานสูง2 เมตรเนี่ยทุกคนครับอันนี้ก็คือฐานโบสถ์อาร์ตสูง185นะฐานโบสถ์เนี่ยเป็นฐานสิงห์2 ชั้นนะครับอันนี้คือฐานชั้นแรกอันนี้สูงประมาณอาร์ตเลยประมาณ185นะครับแต่ที่อาร์ตบอกสูง2 เมตรเพราะมีด้านหลังอีกเห็นปะมีฐานขึ้นไปอีกกึกนึงนะครับรวมกัน2 จุดเนี่ยก็น่าจะทำให้ฐานของพระอุโบสถนะครับมีประมาณ2 เมตรนะครับแล้วก็พระประธานด้านนี้สวยมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นพระประธานที่ได้รับการบูรณะนะฮะแต่อาจว่าณจุดเดิมลองจินตนาการดิเราพายเรือผ่านวัดชัยใช่แล้วเราเข้ามาเห็นโบสถ์ไงครับแล้วก็เห็นพระประธานองค์ใหญ่ๆตั้งอยู่แบบนี้สมัยก่อนต้องยิ่งใหญ่สุดๆเลยทุกคนครับอันนี้ก็คือโบสถ์ที่เราเดินรอบๆกันอยู่นะครับอยากจะมาบอกว่าความสำคัญมันไม่ใช่แค่นั้นนะทุกคนเห็นปะอันนี้คือโบสถ์ใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะมีพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่โล่งๆแล้วก็มีเสาด้วยนะครับแปลว่าพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นระเบียงของโบสถ์ครับซึ่งน่าจะเป็นโบสถ์สูงๆเขาบอกว่าน่าจะเป็นจั่วแล้วก็หลังคาเนี่ยน่าจะเป็นกระเบื้องเคลือบด้วยครับแต่ว่าก็น่าเสียดายครับที่ตอน 2310ครับที่เราเสียกรุงเนี่ยพระอุโบสถนะครับโดนเผาวอดหมดเลยครับก็จะเหลือที่เห็นในปัจจุบันนะครับแต่ว่าที่อาร์ตบอกว่าน่าจะเป็นหลังคาทรงจั่วและมีกระเบื้องเคลือบเนี่ยเพราะว่าตอนที่มีการขุดค้นนะครับเขาเจอกระเบื้องนั่นแหละเขาเลยเข้าใจว่าไอ้กระเบื้องเคลือบที่เขาเจอเนี่ยน่าจะเป็นส่วนมุงหลังคาทรงจั่วนั่นเองครับแปลว่าโบสถ์เนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆนะครับเขาบอกว่าความสำคัญเนี่ยน่าจะพอๆกันกับพระวิหารของวัดพระศรีสันเพชรเลยทีเดียวครับเวอร์ไปไหมไม่รู้แต่ว่าเป็นโบสถ์ที่ขนาดใหญ่มากๆครับโอเคเราจบจากโบสถ์แล้วเราไปไหนต่อจ๊ะเราเข้าไปในส่วนของพระปรางกันดีกว่าฮะมาครับทุกคนเรามาเดินกันต่อนี่คือพระอุโบสถเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่าก็จะมีเสาแบบเนี้ยแล้วก็มีลานแบบเนี้ยที่อาเล่าให้ฟังแปลว่าตรงนี้น่าจะเป็นลานขนาดใหญ่ของพระอุโบสถหรืออาจจะเป็นพระอุโบสถที่มีหลังคา2 ชั้นก็ได้นะครับทีนี้ด้านในครับก็คือองค์พระปรางประธานใช่ไหมครับสูงประมาณ35 เมตรนะครับแล้วก็จะมีเจดีย์มุมเห็นปะเจดีย์ที่เป็นเจดีย์ย่อมุมนะครับมีอยู่8เจดีย์นะครับที่มุมเรียกว่าพระเมนมุมนะครับแต่ว่าที่ไม่ใช่มุมที่อยู่ตรงกลางแบบนี้เราจะเรียกกันว่าพระเมนทิศนะครับต่อมาด้านในเราก็จะมีเห็น
เจดีย์เล็กๆแบบเนี้ยครับก็ทั้ง4ด้านของพระปรางนะครับก็จะมีเจดีย์มุมที่อยู่บนฐานเดียวกับพระปรางอีก4เจดีย์นะครับแล้วก็มีระเบียงคดล้อมรอบนะครับโดยที่ระเบียงคดเนี่ยจะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัย120องค์นะครับป่ะเราเดินไปดูข้างในกันแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูด้านในอะครับวัดชัยวัฒนารามเนี่ยได้รับการบูรณะหลายครั้งนะครับแต่ว่ามีการบูรณะครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีการบูรณะที่มีปูนปั้นเล่าเรื่องพุทธประวัติครับซึ่งอยู่ที่เจดีย์มุมแล้วก็เจดีย์ประจำทิศนั่นเองครับก็คือลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งหลายๆคนไม่ได้สังเกตครับเพราะว่าเหลือไม่เยอะแต่ว่าอันนี้ครับคือปูนปั้นพุทธประวัตินะครับ ทุกคนครับตอนนี้อาร์ตเดินเข้ามาในเขตกำแพงแก้วของตัวเขตของพระปรางแล้วนะครับนี่คือพระปรางประธานครับสังเกตไหมว่าเป็นแบบขอมสุดๆไปเลยครับทุกด้านจะมีบันไดทางขึ้นครับขึ้นไปไหว้ซุ้มจรณำนะครับสมัยก่อนน่าจะมีการประดิษฐานพระพุทธรูปแบบยื่นนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่มีให้เห็นแล้วนะครับแล้วก็ในเขตฐานของพระปรางฐานเดียวกันนะฐานปูนเดียวกันเห็นปะจะมีพระปรางมุมด้วยนะครับแบบนี้นี่นะครับเรียกพระปรางมุมนะครับมีอยู่4ทิศเลยนะครับแต่ความยิ่งใหญ่เนี่ยวัดอื่นๆนะครับเขาก็จะมีพระปรางแล้วก็พระปรางมุมใช่ปะแล้วก็มีกำแพงระเบียงคดล้อมรอบครับที่นี่เดี๋ยวอาร์ตให้ดูระเบียงคดนะครับยิ่งใหญ่มากๆครับอย่างไรก็แล้วแต่พระปรางประธานนะฮะมีห้องคันพักคฤหะด้วยนะฮะแต่ว่าห้องคันพักคฤหะปัจจุบันก็ไม่ได้ให้เราขึ้นไปชมแล้วนะครับนี่คือเจดีย์ประธานครับเดี๋ยวเรามาดูระเบียงคดกันครับระเบียงคดอาร์ตบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆเพราะว่ามีเมนทิศแล้วก็เมนมุมอยู่ทั้งหมด8นะครับ8สิ่งปลูกสร้างนะครับเรียกเป็นเจดีย์ก็ได้เนาะหรือว่าเรียกเป็นปรางก็ได้อาร์ตไม่รู้เรียกว่าอะไรเดี๋ยวอาร์ตให้ดูแล้วกันนะฮะทุกคนครับพอเราดูพระปรางไปแล้วใช่ไหมครับเรามาเดินดูระเบียงคดกันบ้างครับที่ระเบียงคดนะครับสมัยก่อนไม่ได้เปิดโล่งแบบนี้นะครับเมื่อก่อนมีหลังคาเห็นฐานเสาปะนี่มีฐานเสาอยู่ด้วยเห็นไหมเสามีอยู่รอบเลยแปลว่าสมัยก่อนนะครับก็น่าจะมีหลังคาอยู่รอบตัวองค์เจดีย์เลยครับทีนี้รอบๆขององค์พระปรางในระเบียงคดเนี่ยนะครับจะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยครับแบบนี้ทั้งหมด120องค์เยอะมากๆครับแต่ว่าปัจจุบันทุกคนจะสังเกตได้ว่าไม่มีเสียงเลยแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยเล่าว่าทำไมครับทีนี้อาร์ตบอกแล้วว่าที่นี่ยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่าไม่ได้มีแค่พระปรางมุมที่ติดอยู่กับฐานองค์พระปรางใหญ่เท่านั้นนะครับแต่ว่าที่ระเบียงคดเนี่ยมีลักษณะแบบนี้ครับเขาเรียกว่าเมนมุมแล้วก็เมนทิศเมนมุมก็คือลักษณะนี้แหละแต่ว่าอยู่ที่มุมวัด4มุมเมนทิศคืออยู่ระหว่างนั่นเองครับเหนือใต้ออกตกนึกออกปะแล้วก็มีอีก4มุมก็เลยทำให้ลักษณะเนี้ยเมนทิศกับเมนมุมแบบเนี้ยมีทั้งหมดอยู่8สิ่งปลูกสร้างนั่นเองครับเรียกเป็นปรางหรือเรียกเป็นเจดีย์ดีอะนะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าในหนังสือเขียนว่าเมนมุมกับเมนทิศนะครับก็เรียกพระเมนตามเขาไปละกันเนาะแล้วก็ในพระเมนนะครับตอนนี้นะครับเขาเหมือนปิดกำลังปรับปรุงนะครับเพราะว่าอาร์ตมาในช่วงที่วัดชัยวัฒนารามเนี่ยกำลังอยู่ในโครงการปรับปรุงของกรมศิลปากรเนาะดังนั้นบางส่วนเลยถ่ายไม่ได้เข้าไม่ได้นะครับแต่ว่าในเมนมุมแล้วก็เมนทิศเนี่ยนะครับจะมีพระอยู่ด้วยนะครับเป็นพระโบราณเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยแต่ไม่ใช่พระพุทธรูปปางมารวิชัยธรรมดาแบบนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยทรงเครื่องกษัตริย์ครับมีอยู่เมนหนึ่งเป็นเมนทิศนะครับอาร์ตเข้าไปได้อยู่เมนหนึ่งเดี๋ยวอาร์ตพาเข้าไปฮะ
ตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ด้านในของเมนทิศสักทิศหนึ่งนะครับก็จะเห็นได้ว่าด้านในเนี่ยเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ความจริงแล้วนะครับน่าจะมีจิตรกรรมฝาผนังด้วยนะครับแต่ว่าเลือนลางไปแล้วนะครับอันนี้อาร์ตไม่ได้แอบลักลอบเข้ามานะเขากั้นนกนะครับอันที่เขากั้นไว้เพื่อจะบูรณะเนี่ยเขาจะกั้นตะข่ายสีฟ้าไว้นะครับแล้วก็นี่ก็คือพระพุทธรูปปางมารวิชัยแบบทรงเครื่องกษัตริย์ครับอาร์ตว่าเขาน่าจะเริ่มทยอยบูรณะแหละเพราะว่าเมนมุมบางมุมเนี่ยเขาปิดไม่ให้เข้าแล้วนะครับก็ถ้าใครมามีโอกาสเนี่ยมาหลังบูรณะก็ดีเนื่องจากเป็นโบราณสถานมีจิตรกรรมฝาผนังแล้วก็มีพระพุทธรูปโบราณนะครับดังนั้นถ้าใครมาถ่ายรูปอย่าใช้แฟลชนะครับเพราะแฟลชจะทำลายจิตรกรรมฝาผนังโบราณนะครับโอเคเดี๋ยวอัดออกดีกว่าครับเพราะว่าคนมองใหญ่เลยฝรั่งงงว่าติดลูกกรงแล้วเข้ามาได้ยังไงนี่ลูกกรงเขาให้เปิดได้กันนกนะถ้าเขาจะบูรณะเนี่ยเขาจะทำแบบนั้นเห็นปะมีสแลนสีฟ้าแล้วก็ไม่ให้เข้าไปเลยแบบนั้นนะครับโอเคอันนี้ก็คือเมนมุมแล้วก็เมนทิศซึ่งมีอยู่8เมนนะครับรอบพระปรางเลยนะครับถัดต่อมานะครับเราดูพระอุโบสถไปแล้วเราดูพระปรางแล้วบริเวณโดยรอบไปแล้วอันว่าเดี๋ยวเราออกไปดูพระวิหารกันดีกว่าครับว่าพระวิหารเนี่ยเหลืออะไรไหมให้เราดูครับไปโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตเดินออกมาอีกฝั่งหนึ่งของพระปรางแล้วนะครับเมื่อกี้เราอยู่ด้านหน้าวัดใช่ปะที่เป็นตัวพระอุโบสถอันนี้อันอยู่หลังวัดครับทีนี้พอออกเดินมาด้านนี้ครับก็จะเห็นโครงสร้างของพระปรางได้ชัดเจนมากๆครับมีพระปรางเห็นปะแล้วที่ติดกับพระปรางตรงนี้ก็จะเป็นพระปรางมุมนะครับที่อยู่บนฐานเดียวกับพระปรางแล้วก็ไอ้แหลมๆเนี่ยที่เราเห็นด้านนอกนะครับถ้าเป็นตรงมุมของกำแพงเราจะเรียกว่าเมนมุมเห็นปะแต่ถ้าอยู่ตรงกลางแบบนี้แบบอันนี้เราจะเรียกกันว่าเมนทิศนะครับอันนี้ก็คือผังภายในของพระปรางครับพูดย้อนไปย้อนมามากเลยเพราะว่ากูอธิบายแล้วคนไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าอันพูดไม่รู้เรื่องนะครับโอเคทีนี้อ่านมาเขาบอกว่าให้เดินเลยมาฝั่งด้านหลังเนี่ยเพราะว่าจะเป็นบริเวณพระวิหารสมัยก่อนนะฮะแต่ว่าวิหารอะไรนะครับโอเคตำแหน่งที่น่าจะเคยเป็นพระวิหารนะครับตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับก็อาจจะพังไปตอน2310ที่เราเสียกรุงนะครับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยที่อาร์ตไปอ่านมาเนี่ยวัดชัยวัฒนารามครับเขาไม่ได้เสียหายขนาดนี้ตอนเสียกรุงนะพม่าเผาวัดนี้ใช่ไหมใช่ครับแต่ที่พระพุทธรูปหายไปเสียนหายไปห้องคันพักคฤหะไม่เหลืออะไรแล้วกรุโดนขุดไปหรือว่ามีการทำลายโบราณสถานโดยรอบครับเกิดขึ้นจากคนไทยนะฮะเพราะว่าตอนที่เราไปตั้งกรุงรัตนโกสินทร์แล้วใช่ไหมครับคนก็รู้ว่าที่อยุธยาเมืองเก่าเนี่ยมีการฝังสมบัติไว้วัดต่างๆมีทองทุกวัดมีทองเนาะสมัยก่อนคนไทยนี่แหละก็เลยกลับมาขุดกลับมาลอกกลับมาเผาครับทำให้โบราณสถานที่ได้รับความเสียหายจากพม่าเนี่ยเสียหายมากขึ้นไปอีกเพราะคนไทยนี่แหละที่มาลักลอบขโมยนู่นขโมยนี่ครับที่นี่ก็เหมือนกันอย่างน้อยๆพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่อยู่บนระเบียงคด120องค์ไม่มีเสียนเลยสักองค์อันนี้ก็คือตัวอย่างความโหดร้ายที่คนไทยเราทำกันเองครับเดี๋ยวอาร์ตแพนกล้องไปให้ดูตำแหน่งที่เขาว่ากันว่าเคยเป็นพระวิหารดีกว่านะครับจะได้เห็นว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะเหลือแค่ทางเดินสักทางหนึ่งก็น่าจะเป็นทางเดินของพระวิหารแล้วก็ประตูทางเข้าที่จะทะลุกับพระวิหารเข้ามาส่วนตัวองค์พระปรางครับอย่างนั้นเดี๋ยวอาร์ตแผนกล้องไปในเขตที่เคยเป็นพระวิหารให้ทุกคนดูแล้วกันนะฮะ ทุกคนครับอาร์ตเดินลงมาจากบันไดเลยนะเพื่อจะมาสู่ลานตรงนี้ครับที่อาร์ตไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าน่าจะเป็นพระวิหารอาร์ตก็เลยดูว่ามันจะมีฐานของพระวิหารให้เห็นไหมเท่าที่อาร์ตเดินดูตอนนี้ไม่มีหรือว่าอาร์ตอ่านมาผิดวะแต่ว่า
ข้อดีของการเดินลงมาครับเราจะเห็นประตูตรงนั้นเห็นปะเราจะเห็นประตูซึ่งทะลุไปกับตัวพระปรางพอดีครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเดินออกมาไกลหน่อยนะครับไกลจากตัวพระปรางหน่อยในด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นพื้นที่ของวัดพูดอีกนัยยะหนึ่งคือเราจะเห็นกำแพงวัดซึ่งยังมีเหมือนแบบมีซุ้มประตูอยู่นิดนึงเดี๋ยวอาร์ตไปถ่ายให้ดูนะครับแล้วอาร์ตอ่านมาเขาบอกว่าตรงนี้เป็นพระวิหารใช่ปะอ่านว่าเท่าที่ดูแล้วไม่น่าใช่แล้วถ้าใครเคยไปวัดมเหยงนะครับจะมีฉนวนทางเข้าหรือฉนวนเสด็จนะครับของพระบรมวงศานุวงศ์นี่คือสิ่งปลูกสร้างที่เหลือด้านหลังที่เขาบอกว่าเป็นพระวิหารอ่านว่าไม่ใช่ปะไม่รู้เอามาใหม่อาร์ตไม่รู้ใครรู้ช่วยบอกนะจ๊ะแต่ว่าอาร์ตสันนิษฐานว่ามันเป็นเหมือนฉนวนทางเดินนะครับเห็นปะนี่น่าจะเป็นกำแพงขึ้นมาวุบเห็นไหมแล้วนี่คือถนนไปไหนก็ถนนเดินเข้าพระปรางจากทางด้านหลังหรือเปล่าครับใครรู้ช่วยบอกทีแล้วก็ที่อาร์ตบอกว่ามีเหมือนแบบเป็นซุ้มประตูอยู่หรือซุ้มอะไรสักอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ครับเห็นปะอันเนี้ยถ้าไม่เดินออกมาไม่เห็นนะก็จะมีซุ้มแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นเหมือนทางเดินแบบนี้นำเข้าไปสู่ตัวองค์พระปรางครับเดี๋ยวอาร์ตถ่ายจากมุมนี้ให้ดูถ่ายพระปรางจากมุมนี้สวยมากๆครับอยากให้มากันโอเคฮะอาร์ตเดินย้อนกลับขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้เราเดินลงไปดูบริเวณที่อาร์ตอ่านมาว่าเป็นพระวิหารแต่ไม่เห็นมีเลยนะครับไม่เห็นฐานอะไรเลยด้วยนะครับและอาร์ตเดินย้อนกลับมานะครับเพื่อที่จะมานั่งนับว่าเมนทิศกับเมนมุมเนี่ยเป็นลักษณะการย่อมุมเท่าไหร่นะครับนับและย่อมุมไม้12ครับขาดใจตัวเองแค่นั้นแหละครับ โอเคอันนี้ก็คือถ่ายครั้งสุดท้ายครับก่อนเดินกลับกันไปเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นมากๆแล้วนะครับแต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งเว้ยที่อาร์ตติดค้างในใจตัวเองเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยจะเหมือนมีสุสานหลวงด้วยครับก็คือมีเมนของเจ้านายด้วยแต่เราเดินมาตั้งแต่หน้าวัดยันท้ายวัดเมื่อกี้เรายังไม่เห็นเมนในลักษณะที่เป็นโกฐของเจ้านายเลยนะครับเดี๋ยวอาร์ตไปดูรอบนอกดีกว่าว่ารอบนอกเนี่ยจะมีเมนเจ้านายไหมหรือว่าไอ้เว็บที่อาร์ตไปหามาเนี่ยเป็นข้อมูลไม่ถูกต้องอีกนะครับเดี๋ยวเราลองไปเดินดูรอบๆกันดีกว่านะเอาละฮะตอนนี้นะครับอาร์ตเดินอยู่รอบๆแล้วเนาะเพื่อจะหาครับตอนนี้เนี่ยอาร์ตเจอเจดีย์องค์หนึ่งนี่เจดีย์องค์นี้นะครับองค์ใหญ่ๆองค์นี้นะครับที่อยู่นอกกำแพงของตัวพระปรางนะครับแล้วก็จะมีพระปรางที่เหมือนพระปรางขอมอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยเดาว่า1 ใน 2อันนี้หรือเปล่านะที่น่าจะเป็นในระหว่างพื้นที่ตรงนี้ครับพื้นที่ที่ติดถนนที่เราซื้อตั๋วเข้ามา10 บาทนั่นแหละนะครับอาจจะเป็นพื้นที่ตรงนี้หรือเปล่านะครับที่น่าจะมีวิหารประกอบการทำพิธีกรรมต่างๆนะครับแล้วก็น่าจะมีตัวโกฐนะครับหรือว่าตัวพระเมนจริงๆของพระบรมวงศานุวงศ์อยู่แถวนี้ใครมีข้อมูลก็บอกอาร์ตด้วยละกันนะครับทีนี้เราไปดูด้านหลังนะครับอาร์ตอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าด้านหลังที่เราไปดูมาเมื่อสักครู่เนี่ยครับจะเป็นในส่วนของพระวิหารใช่ปะแต่เราไปดูมาแล้วไม่มีทีนี้อาร์ตก็เลยเดินออกมาข้างนอกครับตอนนี้อาร์ตอยู่นี่คือพระปรางที่เราไปมาเมื่อกี้นะอาร์ตเดินอยู่ด้านข้างของพระปรางถ้าหันหน้าเข้าแม่น้ำเนี่ยอยู่ด้านซ้ายนะฮะของพระปรางก็จะเห็นว่ามีลักษณะสิ่งปลูกสร้างแบบเนี้ยครับหรือว่านี่คือพระวิหารนะเพราะว่าอาร์ตไปดูในแปลนอันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในแปลนที่ในเว็บไซต์ที่อาร์ตหามานะครับใครกรุณานะครับบอกทีนะครับว่าอันเนี้ยด้านข้างคือพระวิหารใช่ไหมนะไม่ใช่ด้านหลังใช่ไหมเราจะได้เข้าใจกันถูกต้องฮะตอนนี้เป็นเวลาจะ6 โมงนะครับวัดจะปิดแล้วนะครับคนยังแน่นอยู่เลยวัดชัยวัฒนารามเนี่ยเป็นอีกวัดหนึ่งนะฮะที่เขาจะไปเช่าชุดไทยมาแล้วก็มาถ่ายรูปกันในวัดชัยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดแล้วนะครับของอาร์ตในวันนี้ที่พาทุกท่านมาเดินชมเที่ยววัดชัยวัฒนารามกันนะครับเรามาทวนสิว่าวันนี้เราเดินตรงไหนกันมาบ้างเนาะนะครับจุดแรกนะครับก็คือนี่เลยด้านหลังของอาร์ตนะครับก็จะเป็นทางเข้าซึ่งติดกับแม่น้ำถูกไหมเสร็จปั๊บเราขึ้นไปดูตัวของโบสถ์กันนะครับที่เป็นโบสถ์ขนาดใหญ่นะฮะแล้วเราก็เดินเข้าไปในพระปรางไปดูว่าสิ่งที่อยู่ในพระปรางมีอะไรบ้างนะครับด้านหลังพระปรางอ่านมาว่าเป็นพระวิหารแต่ไปดูแล้วเหมือนเป็นฉนวนทางเดินมากกว่าพระวิหารเนาะแล้วก็ด้านข้างครับด้านข้างของตัวองค์พระปรางก็คือตรงนี้ของอาร์ตเห็นปะตรงนี้เนี่ยมีสิ่งปลูกสร้างน่าจะเป็นพระวิหารมากกว่าแล้วก็สิ่งที่อาร์ตไปอ่านมาเขาบอกว่ามีโกฐนะครับหรือว่าเป็นพระเมรุของเจ้านายนะครับหาไม่เจอหรือว่าอาจจะเป็นเจดีย์ที่อาร์ชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับโอเคและนี่คือทั้งหมดของวัดชัยวัฒนารามของอาร์ตในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วก็หวังว่าเป็นประโยชน์บ้างนะครับเอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่วัดโลกยสุธารามครับแดดร่มลมตกเวลาเย็นๆแบบนี้ครับเรามาไหว้พระพุทธไสยญาติกลางแจ้งกันดีกว่าครับวัดโลกยสุธารามนะครับความจริงแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะมาไหว้แค่พระไสยญาติที่อยู่ด้านหลังของอาร์ตใช่ไหมครับแต่ว่าความจริงแล้วเขาชื่อว่าวัดนะครับยังไงวัดก็ต้องมีโบสถ์มีเจดีย์หรือพระปรางใช่ปะวัดนี้ก็เช่นกันครับถ้าอย่างนั้นอาจจะพาไปดูที่นี่นะครับ3ที่ด้วยกันนะครับด้านหน้าที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือวิหารของพระพุทธไสยญาติเรียกว่าพระวิหารนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเคยมีอาคารครอบอยู่ปัจจุบันก็ยังเหลือฐานอยู่นะครับแล้วก็เราจะไปไหว้พระกันหลังจากนั้นเราจะเดินไปด้านหลังครับซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของพระอุโบสถครับแล้วก็เจดีย์ปรางนะครับเป็นปรางประธานของวัดนี้อยู่ด้านหลังครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีละจุดนะฮะนะครับทุกคนเรามาจุดแรกกันก่อนครับก็คือมาไหว้ตัวพระพุทธไสยญาติองค์นี้นั่นเองครับพระพุทธไสยญาติองค์นี้นะครับเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองนะครับเพราะว่ามีขนาดถึง42เมตรทางยาวนะทีนี้อาร์ตบอกแล้วว่าพระองค์นี้นะครับสร้างขึ้นแบบว่ามีพระวิหารครอบใช่ป่ะเพราะนี่ครับอันนี้คือเห็นพื้นป่ะพื้นที่เป็นปูนคือพระวิหารนะครับนี่คือกำแพงและนั่นคือฐานเสาครับปกติแล้วเนี่ยเราเข้าไปในใกล้ๆกับตัวองค์พระได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขากั้นพื้นที่ไว้เพราะว่ากำลังบูรณะพระนั่นเองครับเห็นป่ะก็จะมีเสาอยู่ติดกับตัวองค์พระเลยนะครับแปลว่าสมัยก่อนเนี่ยน่าจะมีอาคารนะครับครอบองค์พระแบบพอดีองค์พอดีเลยนะครับทวนใหม่ยาว42เมตรแล้วก็ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองพระไสยญาติที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองนะครับนอกเหนือจากนี้ครับตามมุมของพระวิหารเนี่ยเรายังเห็นฐานแบบนี้นะครับเขาก็มีความเชื่อว่าน่าจะเป็นฐานของเจดีย์รายหรือว่าเจดีย์มุมของวิหารของพระพุทธไสยญาติองค์นี้นั่นเองครับทีนี้วัดนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าพระทำไมดูใหม่จังเลยอันนี้ผ่านการทาสีมาหลายรอบนะครับความจริงวัดโลกยสุธารามเนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยของพระเจ้าปราสาททองครับพระเจ้าปราสาททองเนี่ยก็สร้างไว้เพื่อประกอบพิธีกรรมต่างๆเนาะนะครับก็เลยสร้างพระองค์ใหญ่องค์นี้ขึ้นมานะครับแต่ว่าในปีพุทธศักราชที่ 2310 ตอนที่กรุงแตกนะครับวัดนี้ได้รับความเสียหายมากๆครับก็คือโดนเผานั่นแหละนะครับทำให้ตัววิหารที่ครอบองค์พระเนี่ยสลายไปเลยครับฐานไม่เหลือเสาไม่เหลือหลังคาไม่เหลือถล่มลงมาเลยนั่นเองครับและถูกทิ้งร้างนานมากๆเลยนะครับตัวพระเนี่ยเพิ่งจะได้รับการบูรณะเมื่อปี 2530 ติดมั้งถ้าอาจจะไม่ผิดนะครับก็คือเพิ่งได้รับการบูรณะนั่นเองครับและการบูรณะครั้งนั้นมีการฉาบปูนพระเพิ่มนะครับก็เลยทำให้พระมีลักษณะใหม่แบบนี้แต่ว่าถึงแม้พระจะมีลักษณะที่ใหม่ขึ้นนะครับแต่ว่าเขาทำเหมือนแบบเขาฉาบในลักษณะเป็นพระองค์เดิมนะครับก็คือไม่ได้เปลี่ยนพุทธลักษณะนั่นเองครับยังไงก็มาไหว้พระนอนองค์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองกันได้ครับ
นี่ทุกคนพอเราเดินมาด้านพระบาทของพระพุทธไสยญาติใช่ไหมครับก็จะเห็นว่าพระบาทนี้เป็นแบบอยุธยาเลยก็คือเท้าแบบวางเท่ากันทุกมุมนะครับแล้วก็จะเห็นเสาได้อย่างชัดเจนเลยนะครับเสาของวิหารที่ใช้ครอบตัวองค์พระสมัยก่อนนะครับ ทุกคนครับเราไหว้พระนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูผังวัดกันดีกว่าจากด้านข้างเราจะเห็นพระนอนอยู่ตรงนี้ใช่ปะแต่เห็นปะว่าที่นี่เป็นวัดใช่ไหมครับก็ต้องมีพื้นที่ของวัดนะครับที่นี่จะมีด้านหลังซึ่งเห็นปะครับเป็นพระปรางนะครับเด่นขึ้นมาตรงนั้นแล้วด้านหน้าพระปรางนะครับก็จะมีพระอุโบสถด้วยเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปในเขตพุทธาวาสกันครับไปดูซิว่าพระอุโบสถแล้วก็พระปรางเนี่ยยังเหลืออะไรให้เราดูบ้างนะฮะ หาทางขึ้นไม่เจอ เขาขึ้นตรงไหนนะแอบขึ้นตรงนี้ได้ไหมอ่ะเราขึ้นไปดูพระอุโบสถกันนะครับอย่างแรกอาจรู้ได้ยังไงว่าเป็นพระอุโบสถแน่นอนครับการที่จะเป็นพระอุโบสถได้ก็ต้องมีใบเสมาครับเมื่อกี้ที่กล้าพูดว่าพระอุโบสถเพราะว่าเห็นแล้วว่า มีใบเสมานะครับแต่ว่าพระอุโบสถเป็นพระอุโบสถขนาดไม่ได้ใหญ่มากเห็นใบเสมาปะนี่นะครับอยู่ไหนอยู่นี่ใบเสมาแล้วก็พระปรางจะเห็นได้ว่าตัวพระอุโบสถครับมีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็เหลือแค่ซากแล้วแหละนะครับดำๆนี่คือคราบเผาหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับไม่มีให้เหลือให้เห็นแม้แต่ฐานจุกชีเธอแต่ว่าอาจจะมีเศษพระให้เหลือเห็นอยู่บ้างนะครับทำยังไงให้ทุกคนเห็นเหมือนที่อันเห็นดีอะตั้งกล้องหน่อยเดี๋ยวซูมให้ดูฮะนี่นะครับทุกคนเรายังเห็นใบเสมาครบทั้ง8มุมเลยนะเห็นปะจะมีใบเสมาอยู่ข้างๆทุกมุมเลยนะครับ8ใบนะครับครบเลยพระอุโบสถเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเดินขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าเราอย่าเดินขึ้นไปเลยเนาะถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีป้ายห้ามเนี่ยเขาบอกว่าตรงเนี้ยครับยกขึ้นมา1.5 เมตรนะครับในสมัยก่อนตรงนี้ก็น่าจะเป็นพระประธานเพื่อจะวาดพระประธานแล้วก็ตัวพระปรางด้วยนะครับแต่ว่าปัจจุบันไม่เหลืออะไรเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูพระปรางใกล้ๆกันดีกว่าครับนี่ทุกคนวันนี้แปลกมากเลยอะพระอุโบสถแบบไม่ใหญ่เลยอะแต่ดูฐานเจดีย์ดิฐานเจดีย์มุมนี้คือจะใหญ่เท่าพระอุโบสถอยู่แล้วนะครับมีเรื่องจะเมานี่เราจะเดินไปใกล้ๆพระปรางใช่ป่ะเพื่อจะไปดูพระปรางใกล้ๆใช่ไหมครับสังเกตปะว่าวัดนี้ไม่มีวิหารแปลกไหมครับเรามีพระปรางเรามีพระอุโบสถแล้วก็มีพระพุทธรูปสายญาติเลยเหรอนะครับเดี๋ยวอาร์ตไปเดินดูด้านหลังนะครับว่าจะเป็นพระวิหารหรือเปล่าครับแต่ว่าพระปรางองค์นี้เนี่ยนะครับเป็นพระปรางศิลปะของลพบุรีนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าเป็นศิลปะของอยุธยาตอนต้นเขานะครับแต่ว่าเมื่อกี้อาร์ตบอกว่าพระพุทธไสยญาติเนี่ยพระเจ้าปราสาททองเป็นคนสร้างไม่ใช่หรอใช่นะครับนั่นแปลว่าวัดนี้มีอยู่เดิมตั้งแต่อยุธยาตอนต้นแล้วสังเกตได้จากพระปรางองค์นี้นะครับเป็นลักษณะของลพบุรีใช่ป่ะแปลว่าพระเจ้าปราสาททองครับน่าจะมีการแปลงวัดนี้ครับให้มีความสำคัญขึ้นโดยการสร้างพระพุทธรูปปางสายญาติเพื่อจะเป็นพื้นที่ประกอบพิธีกรรมบางอย่างนั่นเองฮะโอเคอาร์ตถ่ายพระปรางองค์นี้ให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าอาร์ตอยากให้ทุกคนเห็นว่าตัวพระปรางเนี่ยนะครับ
น่าจะเคยเป็นวัดที่มีความสำคัญมาก่อนเพราะอะไรครับเพราะว่ารอบๆพระปรางอะครับมีเสาเยอะมากเลยเหมือนจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะระเบียงคดนะครับอยู่รอบเลยเห็นปะเนี่ยนะครับแปลว่าน่าจะเดินเวียนเทียนได้อะตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอาร์ตพาเดินไปดูด้านหลังดีกว่าครับด้านหลังถ้าตามผังอ่ะก็ควรจะเป็นพระวิหารเนาะเพราะว่าวัดในอยุธยาเขาชอบเรียงแบบนี้เว้ยพระวิหารพระปรางหรือเจดีย์แล้วก็โบสถ์เขาเรียงแบบนี้ใช่ปะแปลว่าถ้ามีโบสถ์กับพระเจดีย์อะครับส่วนใหญ่อ่ะควรจะมีพระวิหารเนาะอันนี้ใช่ไหมนะอันนี้ใช่ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันก่อนครับอาร์ตขอไปอ่านป้ายก่อนว่าไอ้ที่เราเดินอยู่ตรงเนี้ยด้านหลังของพระปรางอะครับเป็นพระวิหารหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเข้าใจผิดเห็นมีป้ายอยู่ทุกคนรอแป๊บนะเดี๋ยวอาร์ตเดินไปก่อนนะทุกคนวัดโลกยสุธารามนะครับเกินคาดอาร์ตมากๆครับสมัยก่อนที่อาร์ตมาเนี่ยอาร์ตก็จะไหว้แค่พระพุทธไสยญาติแล้วก็เข้ามาไหว้ตัวพระปรางแล้วกลับเลยใช่ปะไม่เคยเดินมาข้างหลังครับไม่รู้ว่าข้างหลังเนี่ยมีพระวิหารขนาดใหญ่มากแล้วไม่ได้ใหญ่ธรรมดาเธอมี3วิหารวิหาร1วิหาร2แล้วก็วิหาร3วัดที่มี3วิหารแปลว่าสมัยก่อนวัดนี้ต้องใหญ่มากๆเลยอะแต่ว่าก็ว่าไปจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการที่เขามีพระปรางเนี่ยแค่มีพระปรางเนี่ยก็บ่งบอกได้แล้วว่าเป็นวัดหลวงนะเพราะว่าวัดทั่วไปอะครับไม่น่าสร้างพระปรางครับทีนี้เจดีย์พูดไปเจดีย์ทำไมอะพระวิหารหลังหลักนะครับก็คือหลังนี้เห็นปะปึ๊บแล้วก็ไปชนกับพระปรางพอดีแปลว่าน่าจะเป็นผังลักษณะคล้ายๆกับวัดพุทธไทยสวรรค์ไหมที่เหมือนเป็นพระวิหารหลังใหญ่แล้วก็มีประตูทะลุกันกับระเบียงคดของพระปรางเลยนะครับต่อมาด้านข้างทั้งสองข้างนะครับก็จะมีพระวิหารขนาดย่อมลงมาหน่อยแต่ก็ไม่ย่อมอ่ะบางวัดก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับไซส์นี้แต่ว่ากลายเป็นวิหารย่อมของวัดโลกยสุธารามครับเฮ้ยใหญ่มากจริงไม่น่าเชื่อนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเดินข้างในเพื่อจะไปทะลุกับตัวพระปรางดีกว่าโอเคนะครับอาร์ตเดินมาในวิหารหลังหลักครับเพื่อจะเห็นว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าเป็นอยุธยาเลยครับก็คือมีเสานะครับเห็นปะฐานเสาเพื่อจะรับน้ำหนักตัวหลังคาแบบจั่วนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นฐานชุกชีนะครับที่คาดว่าน่าจะมีพระองค์ใหญ่มากๆเพราะว่ายังมีเศษของพระประธานตกอยู่ด้านข้างเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เห็นปะเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเข้าหาพระปรางประธานเนี่ยเดาว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางเดินแล้วก็มีประตูผลักประตูออกไปเข้าสู่ระเบียงคดของพระประธานพอดีจินตนาการของอันนี้มันล้ำลึกจริงๆแต่ถามว่าถูกไหมล่ะ ไม่รู้นะครับแต่ว่าผังอยุธยาน่าจะเป็นประมาณนี้ดังนั้นวัดนี้นะครับก็น่าจะสันนิษฐานกันได้ว่าสร้างขึ้นครั้งแรกเนี่ยในสมัยอยุธยาตอนต้นสังเกตได้จากตัวพระปรางนะครับที่มีลักษณะแบบขอมลพบุรีซึ่งมักจะทำกันในช่วงอยุธยาตอนต้นครับเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่นะครับเพราะว่ามีพระปรางก็เป็นวัดหลวงนั่นเองนะครับมีเจดีย์ขอโทษครับมีพระวิหารนะครับอยู่3วิหารเลยทีเดียวนะครับมีพระอุโบสถด้วยนะครับแล้วก็ใบเสมาใหญ่บึ้มนะฮะและสุดท้ายครับต่อมาในสมัยของพระเจ้าปราสาททองเนี่ยก็เลยมีการสร้างพระพุทธไสยญาติขึ้นมาองค์ใหญ่ครับย้ำอีกครั้งให้เบื่อกันไปเลยว่าใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองนะครับความยาว42เมตรด้วยกันครบแล้วครับวัดนี้หลังจากโดนเผาไปนะครับวัดนี้ก็เป็นอย่างนี้เลยนะจ๊ะร้างนะจ๊ะแล้วก็มีการขุดลอกมีการขโมยพระมีการอะไรอย่างเงี้ยครับไปหมดแล้วนะครับทำให้ปัจจุบันก็เลยเหลือสภาพเท่าที่เห็นครับแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่มาวัดนี้ในปัจจุบันนะครับก็จะมาขอพรแค่ตัวพระพุทธไสยญาติแล้วก็กลับเลยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะอาจว่ามาเดินให้ครบก็จะเห็นอะไรที่เราไม่คิดว่าจะได้เห็นในวัดโลกยสุธารามฮะ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการพาเดินเล่นในวัดโลกยสุธารามของอาร์ตครับเป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าจะชอบกันนะคราวหน้าใครผ่านมาไหว้พระพุทธไสยญาติองค์ใหญ่นะครับอย่าลืมเดินมาด้านหลังนะมาดูพระอุโบสถแล้วก็มาดูพระปรางที่เก่าแล้วก็ยังสวยอยู่มากๆเลยหวังว่าทุกคนจะชอบวัดนี้กันนะครับถ้าใครมาอยุธยาอย่าลืมปักหมุดมานะครับวัดโลกยสุธารามฮะก่อนจากกันไปจะบอกว่าวัดนี้นะครับอาจเลือกมาตอน6 โมงเย็นนะเพราะว่าถ้าคุณมาตอนกลางวันอ่ะก็คือแดดแบบสะบั้นนะอาร์ตบอกเลยนะครับมาสัก5 โมง6 โมงเย็นไม่ค่อยมีคนด้วยเพราะว่าใน Google Map อ่ะเขาเขียนว่าปิด6 โมงใช่ป่ะถ้ามา6 โมงอ่ะไม่มีคนเลยแกเดินชิลมากยังไงมากันด้วยนะเอาละฮะทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่วัดภูเขาทองเรียบร้อยแล้วนะฮะที่วัดภูเขาทองเนี่ยเวลาใครๆมาก็จะมาไหว้เฉพาะตัวองค์เจดีย์ภูเขาทองใช่ไหมฮะแต่ว่าอยากจะมาเคลียร์เรื่องผังวัดนิดนึงครับเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยตัววัดภูเขาทองไม่ได้มีแค่ตัวเจดีย์นะครับแต่ว่าเป็นเหมือนคอมเพล็กซ์ของวัดนะครับซึ่งก็จะมีรูปแบบลักษณะเหมือนวัดปกติเลยนะครับนั่นหมายถึงด้านหลังของอาร์ตเดี๋ยวอาร์ตจะพาเดินไปนะครับทีละส่วนเห็นปะว่ามีลานแล้วก็มีเหมือนฐานอะไรสักอย่างตรงนี้เป็นพระวิหารนะครับตามคติจักรวาลคติเลยครับก็คือต้องเจอวิหารก่อนนะครับถึงไปเจอเจดีย์ประธานหลังเจดีย์ประธานนะครับก็จะเป็นพวกเขตสังฆวาสนะครับที่จะมีเจดีย์แล้วก็จะมีพระอุโบสถเป็นต้นนะครับรอบๆของตัวเจดีย์ภูเขาทองนะครับจะมีเจดีย์รายด้วยนะครับแต่ว่าก็จะเหลือบางองค์แหละนะครับบางองค์เนี่ยก็จะมีแค่ฐานแล้วนะครับแต่ว่าที่น่าสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือว่ารอบๆตัววัดภูเขาทองครับจะมีคูน้ำคันดินอยู่ล้อมรอบเลยนะครับอันนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะมีตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยทุ่งภูเขาทองก็จะเป็นทุ่งที่เขามาฝึกรบกันมาตั้งกองทหารกันอาร์ตไปอ่านเจอมาครับว่าพระนเรศวรเนี่ยเคยยกทัพมาตรงนี้ครับมีพลทหารเป็นแสนนายเลยนะครับดังนั้นอาจจะมาโดยช้างก็ได้เพราะว่าเป็นทุ่งภูเขาทองอีกจุดหนึ่งก็คือว่าอาจจะมาทางชลมาศก็ได้มาทางน้ำก็ได้เพราะว่ามีคูน้ำล้อมรอบนะครับยังไงพอเรารู้ผังวัดกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูทีละจุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนเจดีย์ภูเขาทองกันด้วยฮะขออนุญาตใส่หมวกนะครับเพราะว่าตอนที่อันมาถึงวัดภูเขาทองเนี่ยเที่ยงพอดีครับร้อนมากๆครับโอเคถ้าใครมาวัดภูเขาทองนะครับจุดแรกที่เขาจะมาไหว้กันเนี่ยคือเขาจะมาไหว้พระจักรพรรดิครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปใหม่แหละนะครับแต่ว่าอยู่ในตัววิหารเก่าครับตัวพระวิหารเนี่ยปัจจุบันก็จะเห็นแค่เสาฐานรากอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่ายังเห็นเป็นห้องอย่างชัดเจนนะครับยังเห็นธรณีประตูนะครับแล้วก็มีเสาเลยครับชัดเจนเลยนะครับทำไมเขาถึงมาขอพรตรงนี้ก่อนครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นจุดของหน้าเจดีย์ครับซึ่งตรงขึ้นไปเนี่ยจะเป็นห้องคันภาคฤหะคันภาคฤหะคืออะไรครับเวลาเราขึ้นไปบนเจดีย์นะครับเราจะมีห้องที่เราเดินเข้าไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันตรงนั้นเนี่ยเราเรียกกันว่าห้องคันภาคฤหะครับถ้าใครอ่านตำราภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่าเซลล่าก็ได้นะครับคำศัพท์แบบนี้ได้มาจากคำศัพท์ของปรางเขมรนะครับแต่ว่าอาจไม่รู้ว่าเจดีย์ไทยเขาเรียกห้องด้านบนว่าอะไรถ้าโชคดีวันนี้เขาอาจจะเปิดนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะพาเดินเข้าไปนะครับยังไงซะเราไปไหว้พระตรงนี้กันก่อนดีกว่าครับตรงพระวิหารเดี๋ยวอาร์ตพาเดินถ่ายแล้วกันนะครับจะได้เห็นว่าเรายังเห็นห้องชัดเจนเลยนะครับของพระวิหารถึงแม้ว่าจะเหลือแค่ฐานแล้วถึงแม้ว่าวัดนี้นะฮะอาร์ตไปอ่านมาเขาบอกว่าเนื่องจากอยู่นอกเมืองครับตอนเสียกรุงครั้งที่2เนี่ยไม่ได้โดนทำลายแต่ว่าแหมวัดมันก็เก่าตามกาลเวลาเนาะยังไงปัจจุบันเหลือเท่านี้ครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินไปไหว้ที่พระวิหารก่อนนะครับเดี๋ยวอาร์ตจะพาไปเดินดูเจดีย์รายที่อาร์ตบอกว่ายังเหลือบางองค์เนี่ยก็เหลือแค่ฐานแล้วนะครับก่อนที่เราจะเดินขึ้นไปไหว้ด้านบนนะครับของตัวเจดีย์ภูเขาทองกันนะฮะ
ตอนนี้นะครับอาร์ตเดินเข้ามาในตัวพระวิหารแล้วนะครับอย่างที่อาร์ตเล่าไปว่าตัวพระวิหารเนี่ยยังมีฐานเสาให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับเป็นวิหารที่อาร์ตว่าไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนักนะครับแล้วก็จะมีห้องด้วยเห็นปะจะมีตัวขั้นห้องมีธรณีประตูนะครับแล้วก็จะมีตัวฐานชุกชีครับที่คิดว่าน่าจะเคยประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่เขาก็เลยนิยมมาไหว้กันตรงนี้ซึ่งขอเวลาไหว้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันครับตอนนี้อยู่ในพระวิหารแล้วถ้าใครตามมาอย่าลืมนะครับมาพระวิหารก่อนเดินขึ้นเจดีย์นะตรงนี้ครับคือฐานชุกชีที่คิดว่าน่าจะมีตัวพระพุทธรูปสมัยก่อนประดิษฐานอยู่ตรงนี้ครับก็จะเห็นว่าจะตรงกับตรงหน้าเจดีย์ภูเขาทองพอดีเลยครับเขาก็เลยนิยมมาไหว้กันตรงนี้ก่อนนั่นเองฮะออกมาจากตัววิหารเลยครับก็จะเห็นว่าตัววิหารเนี่ยมีขนาดไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับแล้วก็จะมีคนมาไหว้เสมอครับเวลาผู้เฒ่าผู้แก่เขามาไหว้เนี่ยถ้าบางท่านขึ้นไปบนเจดีย์ไม่ไหวแล้วครับก็จะมาไหว้แค่ด้านล่างครับก็คือตัวหน้าพระวิหารครับแล้วก็กลับได้เลยนะครับเวลาอันมาเจดีย์ภูเขาทองนะครับสิ่งที่ประทับใจเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวเจดีย์นะครับแต่ว่าอาร์ชอบคูน้ำคันดินรอบวัดนะครับแล้วก็ตัวกำแพงแก้วครับที่อยู่ล้อมเลยของเจดีย์ภูเขาทองเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ขลังสมบูรณ์เพราะว่าได้รับการบูรณะใช่ไหมใช่แต่ว่ามันยังมีให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าเห็นปะก็รอบๆเนี้ยก็จะเป็นคูน้ำคันดินแล้วก็กำแพงแก้วรอบๆเลยนะครับในส่วนด้านหน้าเนี่ยเรายังไม่เห็นเจดีย์รายอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าเราจะเห็นฐานของเจดีย์รายอยู่นะครับเดี๋ยวอาร์ตพาไปดูสักจุดหนึ่งเป็นตัวอย่างแล้วกันครับว่าสมัยก่อนเนี่ยตามคติแบบจักรวาลนะครับยังไงก็ต้องมีเจดีย์รายเนาะนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือเป็นฐานแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าบางจุดนะครับด้านหลังของเจดีย์ก่อนที่เราจะไปจุดสังฆวาสนะครับก็จะมีตัวเจดีย์นะครับให้เห็นอีกหลายองค์เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันทีหลังครับเพราะว่าตอนนี้อาคิดว่าเราขึ้นเจดีย์กันก่อนดีกว่าครับพอเราเดินขึ้นมาบนเจดีย์ภูเขาทองนะครับตัวฐานทุกชั้นเลยครับสามารถเดินรอบเจดีย์ได้นะครับโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปต่อดีกว่าครับดูสิว่าวันนี้จะหอบแค่ไหนถึงแม้ว่าหอบอะถึงแม้ว่าจะอ่านมาเจอว่ามีแค่75ขั้นแต่ว่าทุกขั้นเนี่ยชันมากนะครับเหนื่อยทีเดียวนะครับเอาเรื่องดังนั้นใครมาเนี่ยเดินดุยๆขึ้นไปครับแล้วไปหอบแหกทีเดียวด้านบนจะดีกว่านะฮะเดี๋ยวอาร์ตคิดว่าก่อนที่จะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับเมื่อกี้เห็นว่ามีคนอยู่ไม่อยากส่งเสียงดังเดี๋ยวอาร์ตหาจุดเงียบๆเล่าประวัติวัดให้ฟังก่อนดีกว่าไหมจะได้รู้ว่าทำไมที่นี่นะครับถึงมีฐานเจดีย์แบบมอญแต่ว่ายอดเจดีย์เนี่ยเป็นแบบไทยนะฮะโอเคฮะเราหาจุดเล่าประวัติวัดก่อนดีกว่านะครับก่อนที่จะเดินขึ้นไปเพราะว่าตอนเดินไม่น่าเล่าไหวเหนื่อยมากนะครับโอเคนี่คือตัววิหารที่เราไหว้กันตอนแรกใช่ไหมครับเดินขึ้นมา2ชั้นแล้วนะครับบนฐานเจดีย์ภูเขาทองนะครับทีนี้ตรงภูเขาทองเนี่ยสมัยก่อนนะครับก็เป็นทุ่งกว้างๆเขาใช้รวมพลนะครับในการทหารทำพิธีทหารด้วยนะไม่ใช่แค่การรวมพลนะครับน่าจะเริ่มมีประวัติในการเริ่มมีวัดนะครับสมัยพระรามเมศวรตอนต้นกรุงศรีอยุธยาครับแต่ว่าตัววัดภูเขาทองเนี่ยมีเป็นวัดชัดเจนมีตัวองค์เจดีย์เนี่ยคาดว่าตั้งแต่สมัยเสียกรุงครั้งที่1ครับโดยพระเจ้าบุเรงนองนะครับปี2112นะครับปีพศนะพระองค์นะครับพอชนะอยุธยาแล้วใช่ไหมฮะอยุธยาเสียกรุงแล้วเนี่ยก็ดำริครับให้สร้างเจดีย์แบบผู้กามมอญเกิดขึ้นนะครับบนทุ่งภูเขาทองนะครับดังนั้นเวลาเราขึ้นมาบนฐานนะครับยังไม่เดินขึ้นไปบนยอดเจดีย์เนี่ยฐานนี้เป็นฐานเดิมสมัยบุเรงนองนะครับเป็นฐานแบบมอญดังนั้นถ้าใครอยากเห็นแบบฐานเจดีย์มอญก็มาดูที่นี่ได้ครับอ่านมามี4ชั้นนะครับแล้วก็บันไดมี75ขั้นน่าจะเล่าไปแล้วบ้างปะนะครับโอเคทีนี้อ่านมาเนี่ยในตำรามี2แบบครับพระเจ้าบุเรงนองสร้างแค่ฐานแต่ว่าเจดีย์ยังสร้างไม่เสร็จนะครับเจดีย์เนี่ยก็กะว่าจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับแต่ว่าบางเว็บหนังสือบางเล่มเนี่ยก็จะบอกว่าพระองค์สร้างเสร็จแล้วนะครับซึ่งเป็นเจดีย์แบบภูกามอนด้วยนะครับอย่างไรก็แล้วแต่เราไม่ทราบว่าสร้างเสร็จหรือสร้างไม่เสร็จครับเพราะว่า15ปีหลังจากกรุงแตกครั้งที่1พระนเรศวรมหาราชครับพอประกาศอิสรภาพก็มาสร้างเจดีย์แบบไทยครอบขึ้นไปบนฐานมอญครับดังนั้นฐานใช้ฐานเดิมนะเราสร้างแค่ยอดเจดีย์ใหม่ครับสมัยพระนเรศวรมหาราชแต่ว่าหลายๆท่านนะครับจะบอกว่าเฮ้ยแต่ว่ายอดเจดีย์เนี่ยจะเป็นยอดเจดีย์แบบอยุธยาตอนปลายใช่ป่ะ
ใช่ครับเพราะว่าได้รับการบูรณะครั้งใหญ่อะครับสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับมันมีระยะห่างเนาะสมัยสมเด็จพระนเรศวรไปจนถึงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยก็มีอายุห่างกันมากๆเลยครับตอนนั้นเนี่ยวัดนี้เนี่ยก็เสื่อมโทรมมากๆแหละนะครับก็ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยของพระองค์นะครับทำให้ยอดเจดีย์เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าจะมีศิลปะบางอย่างนะครับที่เป็นอยู่ในสมัยอยุธยาตอนปลายก็เพราะว่าได้รับการบูรณะใหญ่สมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั่นเองครับนี่คือประวัติคร่าวๆครับใครมาจะได้อินขึ้นแล้วกันนะครับต่อไปอาจจะเดินขึ้นไปบนยอดทีเดียวแล้วนะครับเราจะไปเดินคุยทีเดียวกันบนยอดทำไมถึงอยากพาขึ้นไปมี2เหตุผลครับเหตุผลแรกก็คือห้องคันพาคฤหาสน์ที่ด้านในสามารถเข้าไปได้วันนี้ไม่รู้ดวงดีเขาเปิดให้เข้าไปไหมครับอย่างที่2คืออาร์ตไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากมุมสูงยังไงเราไปดูกันว่าคุ้มค่าเหนื่อยที่เราจะเดินขึ้นไปบนบันไดที่ชันมากๆกันไหมฮะทุกคนครับเวลาเราเดินขึ้นมาบนเจดีย์ภูเขาทองเนี่ยตัวทุกชั้นมี4ชั้นใช่ป่ะเล่าไปแล้วมี4ชั้นทุกชั้นเนี่ยสามารถเดินรอบเจดีย์ได้หมดเลยนะครับก็มาหยุดที่ชั้นเกือบจะสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อจะแผนกล้องให้เห็นว่านี่คือลักษณะการสร้างฐานเจดีย์แบบมอญครับซึ่งไม่น่าจะเห็นแล้วไหมในประเทศเรานะครับน่าจะน้อยมากๆครับก็ถ้าใครอยากจะเห็นฐานแบบมอญว่าที่พม่าเขาน่าจะสร้างแบบนี้ก็สามารถมาดูที่นี่ได้ครับอีกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะเดินขึ้นไปชั้นบนสุดนะครับเจดีย์ภูเขาทองเนี่ยจะมีซุ้มจรนำซุ้มจรนำคืออะไรครับซุ้มจรนำก็คือว่าตัวรอบๆทั้ง4ทิศของตัวองค์พระเจดีย์เนี่ยจะมีซุ้มด้านบนที่ประดิษฐานพระใช่ป่ะที่นี่เป็นอีกวัดหนึ่งครับที่มีซุ้มจรนำที่เป็นพระยืนนะครับเราจะเห็นส่วนใหญ่เลยเนี่ยเป็นพระนางครับพระยืนมีให้เห็นบ้างนะไม่ใช่มีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะแต่ว่าจะบอกว่ามีให้เห็นน้อยนั่นเองครับถ้าไปที่นนทบุรีเนี่ยจะมีซุ้มจรนำของพระปรางที่วัดปรางหลวงแบบนั้นนะครับก็จะมีอยู่ไม่กี่วัดหรอกนะครับที่นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับหอบปะเดินขึ้นมาครับก็จะเห็นว่าแกมันสูงมากและชันมาก75ขั้นไม่ได้ง่ายเลยจริงๆนะครับยิ่งถ้าใครมาตอนเที่ยงเหมือนอาร์ตเนี่ยหอบนะจ๊ะโอเคปะเราเดินขึ้นครั้งสุดท้ายเฮือกสุดท้ายขึ้นมาถึงยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบนยอดนะครับก่อนที่เราจะเดินเข้าไปในห้องคันพาคฤหาสน์การเดอะอาร์ตคิดว่าจุดชมวิวเนี่ยเราแผนให้ดูก่อนดีกว่าครับเพราะว่าน่าจะเป็นจุดที่สวยที่สุดเขาว่ากันว่าเป็นจุดที่สวยที่สุดในการมาดูวิวตอนพระอาทิตย์ตกแต่เรามาตอนเที่ยงนะไม่เป็นไรเรามาดูวิวแล้วกันครับว่ารอบๆเนี่ยวิวสูงเป็นยังไงบ้างฮะขออนุญาตแวะหอบแป๊บนึงครับโอเคตอนนี้นะครับอยู่บนชั้นบนแล้วเนาะนะครับด้านหลังอาร์ตนะครับคือยอดพระเจดีย์ที่อาร์ตบอกว่าสร้างในสมัยของพระนเรศวรไม่รู้เป็นทรงนี้ไหมแต่ว่าได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยไหนสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศใช่ไหมครับได้ยินเสียงพัดลมปะกึกเนี่ยคือพัดลมนะครับที่เขาเป่าเข้าไปในห้องคันพาคฤหาสน์นะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยค่อนข้างเล็กแล้วก็ไม่ค่อยมีอากาศครับก็เลยต้องอัดลมเข้าไปด้านในจะเสียงดังนิดนึงครับด้านหลังของอาร์ตนะครับเป็นเจดีย์ภูเขาทองเป็นยอดเจดีย์ใช่ไหมเดี๋ยวอาร์ตซูมกล้องไปให้ดูนิดนึงนะฮะเห็นป่ะนี่คือยอดเจดีย์ใช่ไหมครับเนี่ยครับซุ้มแบบนี้มีอยู่4ทิศเลยครับเป็นซุ้มจรนำที่อาร์ตบอกว่าเป็นซุ้มที่เป็นพระยืนนะครับซึ่งเราไม่ค่อยเห็นมากนักอีกอย่างหนึ่งเป็นเกร็ดแต่ว่าไม่มีหลักฐานนะครับว่าจริงไหมเขาบอกบนยอดเจดีย์เนี่ยเคยมีการบรรจุลูกแก้วทองคำน้ำหนักประมาณ 2,500 กรัมหรือ2กิโลครึ่งนะครับอยู่ด้านบนนะครับพยายามส่องแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกันไม่รู้ไม่จริงไหมด้วยนะแค่อ่านเจอมาในตำราบางตำราเขาว่าไว้ครับโอเคหายเหนื่อยแล้วนะครับเราเดินเข้าไปในห้องคันพาคฤหาสน์กันดีกว่าไปดูซิว่าด้านในนะครับมีอะไรให้เราไหว้กันบ้างฮะ
เคครับเรามาถึงห้องคันพคฤหาสน์ด้านในของตัวยอดขององค์เจดีย์ภูเขาทองแล้วนะครับด้านหลังของอาร์ตนะครับจะเป็นช่องที่เราเดินเข้ามานะครับกราบไหว้กันใช่ไหมทำไมช่องถึงเล็กมากช่องเล็กมากนะครับสูงแบบ1.50 เมตรอะไรอย่างงี้ป่ะ1.40 เมตร 1.50 ครับสูง185ต้องก้มเข้ามานะครับเหตุผลที่เขาสร้างไม่สูงมากครับเพราะว่าจะได้เป็นการเคารพนะครับสิ่งที่อยู่ด้านในตัวองค์พระเจดีย์ครับในตัวองค์พระเจดีย์นะครับก็จะมีพระอยู่หลายรูปหลายองค์เลยทีเดียวครับที่สำคัญก็คือจะมีพระบรมสารีริกธาตุด้วยครับอาร์ตไม่ได้อ่านมาว่าเป็นพระธาตุของพระรูปไหนองค์ไหนบ้างนะครับเพราะว่ามีพระธาตุอยู่เยอะมากทีเดียวในห้องนี้นะครับยังไงถ้าใครมานะครับสามารถเดินเข้ามานะครับแล้วก็เข้ามาไหว้ในองค์เจดีย์ได้อาร์ตไม่รู้ว่าห้องนี้เปิดให้เข้าทุกครั้งไหมแต่อาร์ตมาทุกครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับก็เปิดให้เข้ามาไหว้พระบรมสารีริกธาตุได้ทุกครั้งเลยนั่นเองครับห้องนี้ก็เป็นห้องที่ค่อนข้างสวยแล้วก็สมบูรณ์ครับก็น่าจะได้รับการบูรณะมาเรื่อยๆครับตามตำนานที่อาร์ตเล่าให้ฟังด้านนอกว่าจะมีลูกแก้วทองคำ2.5 กิโลเนี่ยอย่าหาดูนะครับไม่มีหรอกนะครับเราหาไม่เจอหรอกนะครับไม่รู้ว่าจริงไหมด้วยนะครับแต่ว่าตัวพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยมีอยู่จริงๆนะเราแผนกล้องให้ดูครับแล้วก็เดี๋ยวอาร์ตพาเดินออกไปชมด้านนอกกันต่อครับเพราะว่าด้านในอากาศค่อนข้างน้อยมากครับเราไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันฮะโอเคครับไม่รู้ว่าในกล้องสะท้อนมากๆไม่รู้จะเห็นชัดแค่ไหนนะครับแต่ทุกท่านก็จะเห็นว่าในห้องคันพคฤหาสน์เนี่ยก็จะมีพระอยู่เต็มเลยนะครับแล้วก็ตัวโกฐแก้วที่เห็นนะครับตรงนี้เลยเป็นเจดีย์เล็กๆเลยนะครับก็คือเป็นพระธาตุทั้งหมดเลยครับถ้าบ้านใครไม่มีนะครับแล้วอยากจะเห็นพระธาตุเยอะๆอาจว่าบนยอดเจดีย์ภูเขาทองก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าขึ้นมาไหว้พระธาตุกันครับโอเคอาร์ตออกมาจากห้องคันพคฤหาสน์แล้วนะครับร้อนมากๆนะครับด้านในอากาศน้อยสุดๆจริงๆนะครับแต่อาร์ตรู้สึกว่าเข้าไปทุกครั้งครับขนลุกจริงๆทุกครั้งเลยนะครับมีทริคอย่างหนึ่งมีคนเคยบอกอาร์ตจากคราวที่แล้วที่อาร์ตมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้มาขอพรด้านในห้องใช่ปะแล้วก็เดินวนรอบของตัวยอดเจดีย์ภูเขาทองครับ3 รอบสิ่งที่ขอจะเป็นจริงอันนี้คนอยุธยาเล่าให้ฟังจากกันมาคราวที่แล้วนะครับโอเคเราไปตรงไหนต่อกันดีวัดนี้นะครับเดี๋ยวอาร์ตแพนกล้องมาให้ดูนะครับที่วัดภูเขาทองเนี่ยด้านหน้านะครับของวัดภูเขาทองจะมีพระบรมนุสาวรีย์นะครับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นเขตสังฆาวาสเดิมนะครับปัจจุบันจะเห็นพวกเจดีย์พระอุโบสถแบบนี้นะครับอาร์ตว่าเดี๋ยวอาร์ตพาลงไปดูกันดีกว่าครับว่าตัววัดภูเขาทองนอกเหนือจากองค์เจดีย์แล้วเนี่ยด้านหลังมีอะไรให้เรายังเห็นได้อยู่บ้างแล้วกันเนาะโอเคเราเดินลงจากด้านหลังนะครับเราขึ้นจากด้านหน้าใช่ไหมที่มีพระวิหารเราขึ้นมาจากด้านหน้านะครับตอนนี้อาร์ตลงมาจากด้านหลังจำตอนต้นได้ไหมที่ตอนแรกครับที่อาร์ตมาถึงวัดเนี่ยอาร์ตเล่าให้ฟังว่าผังของวัดไม่ได้มีแค่ตัวองค์เจดีย์ครับแต่ว่าผังเนี่ยเขาจะเรียงแบบนี้นะพระวิหารเจดีย์สังฆวาสนะครับตัวสังฆวาสเนี่ยก็ชื่อตรงตัวเลยครับก็เป็นประกอบสถานที่ประกอบพิธีกรรมของพระสงฆ์นะครับซึ่งแน่นอนพอเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมเนี่ยจะต้องมีพระอุโบสถนะครับแล้วก็ตัวเจดีย์รอบๆพระอุโบสถนะครับก็ตอนนี้เท่าที่อาร์ตเห็นเนี่ยตัวองค์เจดีย์นะครับมีการบูรณะขึ้นบ้างแล้วนะครับจากฐานเดิมแต่ว่าตัวพระอุโบสถเนี่ยอาร์ตเคยอ่านเจอมาเขาบอกว่าสมัยเสียกรุงนะครับแล้วก็ปล่อยให้เป็นวัดร้างไปอยู่ซะนานเนี่ยตัวพระอุโบสถนะครับก็พังหมดเลยนะครับตอนนี้เขาก็เลยมีการบูรณะขึ้นใหม่ครับแต่ว่าบูรณะแค่ฐานนะครับตัวหลังคาไม่ได้มีการบูรณะตามแบบเดิมครับแต่ว่าเป็นหลังคาสมัยใหม่เพื่อจะคลุมเฉยๆนะเพื่อจะรักษานะครับตัวฐานแล้วก็ตัวองค์พระด้านในของพระอุโบสถเดิมไว้นะครับตัวกำแพงแก้วนะครับที่ล้อมตัวองค์พระเจดีย์เนี่ยเป็นกำแพงแก้วที่ล้อมพระเจดีย์จริงๆนะครับแล้วก็ออกนอกกำแพงแก้วเนี่ยก็จะมีกำแพงแก้วอีกทีหนึ่งของตัวเขตสังฆวาสนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่าตัวสังฆวาสเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขอเดินลงก่อนนะครับเพราะว่าเจดีย์วัดภูเขาทองสมัยก่อนเขาสร้างได้ยังไงเนาะหลายร้อยปีแล้วสร้างใหญ่ไม่ว่าสร้างชันด้วยสมัยก่อนเฮ้ยไม่ธรรมดาแหละเพราะว่าอาร์ตครับเป็นคนนครปฐมโดยกำเนิดใช่ไหมองค์พระเนี่ยมีการบูรณะให้ใหญ่โตสมัยรัชกาลที่6ใช่ไหมครับอาร์ตก็ไม่ได้แปลกใจว่าทำไมใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยแต่เจดีย์ภูเขาทอง
อาจค่อนข้างแปลกใจเพราะว่าหลายร้อยปีมากๆนะฮะสมัยก่อนสร้างได้สูงขนาดนี้ไม่แพ้ชเวดากองเลยนะอาร์ตบอกเลยแต่ว่าชเวดากองเขายิ่งใหญ่กว่าก็แน่นอนครับเขารวยเนาะสมัยก่อนโอเคอาร์ตเดินมาถึงชั้นล่างแล้วนะครับเดี๋ยวอาร์ตแวบไปให้ดูครับว่าตัววิหารแก้วไม่ใช่กำแพงแก้วของตัวองค์เจดีย์กับตัวเคสังฆาวาสเนี่ยแยกกันนะครับเจออีกแล้วเมื่อกี้อาร์ตไม่มั่นใจว่าอาร์ตบอกหรือเปล่าครับเห็นปะจะมีฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับอยู่ทุกมุมเลยนะครับของตัวองค์เจดีย์ภูเขาทองก็น่าจะเป็นเจดีย์รายแหละนะครับแล้วก็นี่ไงเห็นปะพาไปดูดีไหมเนี่ยมีองค์เจดีย์รายเหลืออยู่องค์หนึ่งอยู่ในเขตกำแพงแก้วของเจดีย์ภูเขาทองครับซึ่งเหลืออยู่องค์เดียวแล้วเนาะนะครับปกติเจดีย์รายเนี่ยก็จะมีแล้วแต่วัดเนาะบางวัดที่อาร์ตเห็นเนี่ยจะมีแค่4องค์แต่ว่าวัดนี้เนี่ยน่าจะมีมุมละ3เจดีย์นะครับก็เป็นเท่าไหร่12องค์นะครับเดานะถ้าใครมีข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยก็บอกอาจได้ด้วยเหมือนกันเนาะโอเคเจดีย์รายที่เหลืออยู่นะครับมีการบูรณะแหละเพราะว่ามีรอยปูนนะครับเดี๋ยวอาร์ตแผนกล้องให้ดูจะได้เห็นว่ามีเจดีย์รายอยู่จริงๆนะโอเคครับแอบเดินพักเหนื่อยเมื่อกี้นะครับ ก็คือเห็นป่ะนี่คือองค์เจดีย์ใช่ป่ะครับแล้วก็จะมีกำแพงแก้วตัวองค์เจดีย์ที่เราไปดูกันตอนแรกใช่ไหมครับตัวรอบๆเขตสังฆวาสก็ยังมีกำแพงเห็นป่ะกำแพงแยกต่างหากนะครับซึ่งเขตสังฆวาสเนี่ยนะครับก็จะมีนี่เลยครับพระวิหารพระอุโบสถนะครับพระอุโบสถใช่ไหมหรือพระวิหารไม่รู้เพราะว่าอาจไม่เห็นใบเสมาแต่ว่าอ่านมาว่าเป็นพระอุโบสถนะครับด้านหลังก็จะมีกลุ่มเจดีย์อยู่เยอะเลยนะครับป่ะเราเดินไปกันครับระหว่างที่เราเดินกันไปนะครับมีเรื่องจะเล่าอย่างหนึ่งครับว่าไม่ใช่แค่ประวัติวัดภูเขาทองที่มีอยู่ในสมัยอยุธยาเท่านั้นนะครับในสมัยรัตนโกสินทร์ก็มีการพูดถึงเจดีย์ภูเขาทองเหมือนกันครับในวรรณกรรมทุกคนรู้ไหมครับว่าคืออะไรก็คือนิราศภูเขาทองของสุนทรภู่นั่นเองครับสุนทรภู่เนี่ยในนิราศภูเขาทองก็ระบุว่าเป็นเจดีย์สูงกลางทุ่งภูเขาทองนะครับก็จะเห็นได้ว่าเจดีย์ภูเขาทองเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญในสมัยอยุธยาแล้วโดดข้ามมาสมัยปัจจุบันนะครับแต่ว่ามีความสำคัญมาเรื่อยๆนะครับได้รับการบูรณะมาเรื่อยๆสังเกตได้จากนิราศภูเขาทองของสุนทรภู่ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนนั้นเองครับโอเคพอเราเดินมาถึงเขตสังฆวาสเนาะเดี๋ยวอาร์ตพาไปดูรอบๆกันว่ามีอะไรให้เราดูบ้างฮะเอาละครับทุกคนเพราะว่าอาร์ตไม่ได้อ่านมาว่าในเขตสังฆวาสมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าอาร์ตเดินสำรวจให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วครับในเขตสังฆวาสนะครับตัวผังน่าจะเป็นแบบนี้นะมีเจดีย์4องค์ด้านหลังสุดนะครับด้านนี้1 2เห็นปะด้านหลังครับขนาบกันเลยนะเป็นเจดีย์ที่วางเหมือนแบบตามมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ3 4นะครับก็จะมีเจดีย์4องค์นะครับไม่รู้ความสำคัญเนาะว่าเจดีย์4องค์เนี่ยคืออะไรนะครับแต่ว่าถ้าใครมานะครับก็จะเป็นอิฐเดิมใช่ป่ะแต่ว่ามีการบูรณะทุกคนก็จะเห็นว่าจะมีร่องรอยการบูรณะด้วยปูนสมัยใหม่นะครับด้านข้างนะครับถ้าเป็นของเดิมนะด้านหลังสุดเป็นเจดีย์4องค์ใช่ไหมแล้วก็จะมีพระอุโบสถอยู่ตรงนี้ครับพระอุโบสถจะอยู่ถัดออกมาจากเจดีย์ภูเขาทองเลยนะครับเป็นพระอุโบสถขนาดใหญ่นะครับด้านข้างขนาบด้วยวิหารเล็กๆนะครับซึ่งวิหารเล็กๆเนี่ยขนาบ2ด้านแต่เหลืออยู่ด้านเดียวอีกด้านหนึ่งเป็นแค่ฐานและนะครับด้านหลังของอาร์ตเป็นศาลใหม่ครับเป็นศาลของพ่อปู่ชีปะขาวครับที่เขามาขอพรเรื่องสุขภาพกันนะครับโอเคเมื่อกี้เราดูใช่ป่ะเจดีย์ด้านหลังอาร์ตมี2องค์ใช่ไหมครับเดินมาอีกฝั่งก็จะมีเจดีย์อีก2องค์อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งบูรณะใหม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะมีตัวยอดให้เห็นบ้างนะครับเจดีย์ของฝั่งอุโบสถก็เรียกเจดีย์รายเหมือนกันนะครับเราก็จะเห็นตัวยอดขององค์เจดีย์เนี่ยหล่นอยู่ด้านล่างเห็นปะ
นะครับดังนั้นด้านบนเนี่ยก็จะได้รับการบูรณะใหม่ครับพระอุโบสถปัจจุบันเหลือแค่ฐานมีการบูรณะใหม่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวอาร์ตพาเดินขึ้นไปอยู่แล้วนะแต่ว่าเล่าให้ฟังว่ามีวิหารขนาบข้าง2ฝั่งใช่ป่ะแต่ว่าเหลืออยู่ฝั่งเดียวครับแน่นอนครับการเหลืออยู่เนี่ยก็ไม่ได้เหลืออยู่อย่างสมบูรณ์นะครับเพราะว่าฝั่งที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเห็นปะก็จะเหลือกำแพงนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับหลังคาก็ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวอาร์ตพาเดินไปดูละกันเนาะว่าในวิหารด้านข้างเนี่ยมีอะไรให้เราดูเหลือบ้างนะครับไปดูการเขาบูรณะใหม่ครับก็จะเป็นลักษณะที่อาร์ตเคยมาสมัยก่อนนะครับยังไม่ได้บูรณะด้านในตอนนี้เขาเหมือนจะทำฐานทุกชีใหม่เห็นปะแต่ว่าสมัยอาร์ตมาครั้งแรกๆครับยังไม่ได้มีฐานทุกชีแบบนี้ก็จะเป็นเหมือนเขายังเป็นเศษอิฐอยู่นะครับก็เนี่ยได้รับการบูรณะแล้วตัววิหารองค์นี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งที่อาร์ตบอกว่าขนาบไม่มีแล้วนะครับโอเคส่วนด้านหน้าของตัวพระอุโบสถที่ถัดออกมาจากเจดีย์นะครับก็ยังจะเห็นเจดีย์ราอยู่เนาะ2 องค์ด้านนี้จริงๆน่าจะมี2ด้านนะครับเพราะว่าถ้ามีเจดีย์ฝั่งนี้แปลว่าอีกด้านหนึ่งมีแน่นอนแต่อีกด้านหนึ่งไม่เหลืออะไรแล้วนะครับโอเคสุดท้ายของวัดภูเขาทองเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนด้านบนของอุโบสถกันครับเพราะว่าจะมีพระพุทธรูปปางมหานุชัยอยู่ด้านบนนะครับซึ่งเขาก็นิยมมาไหว้กันนะครับอย่างไรเราเดินขึ้นไปไหว้ด้วยดีกว่าเนาะเราพาขึ้นไปไหว้ด้านบนของอุโบสถกันแล้วไม่อยากส่งเสียงเพราะแอบมีคนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้ทุกท่านก็จะเห็นว่าตัวพระอุโบสถเนี่ยเขายังบูรณะฐานเดิมไว้ครบถ้วนนะครับแล้วก็มีเสาของพระอุโบสถด้วยนะครับแต่ว่าตัวพื้นเนี่ยเป็นพื้นไม้ที่สร้างขึ้นใหม่สมัยก่อนมีหลังคาใช่ปะแต่หลังคาก็พังหมดแล้วครับก็เลยเป็นลักษณะการทำหลังคาครอบไว้แบบนี้ครับตัวพระนะครับที่อาร์ตพาไปไหว้กันพระองค์สีดำๆเนี่ยนะครับเราจะเรียกกันว่าหลวงพ่อภูเขาทองครับตามชื่อวัดเลยนะครับด้านหลังก็จะมีพระพุทธรูปสีขาวอีกเหมือนกันครับแต่ว่าจุดที่คนมาไหว้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลวงพ่อภูเขาทองที่อยู่ในพระอุโบสถตรงนี้นั่นเองครับคนเยอะเกรงใจเขานะครับเดี๋ยวเขาจะถ่ายติดเขาขี้เกียจเบลอนะจ๊ะโอเควัดนี้น่าจะมีเท่านี้แล้วนะครับทีนี้เมื่อกี้ตอนต้นอาร์ตเปรยไว้อย่างหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ follow up การพูดตัวเองนะครับเดี๋ยวอาร์ตจะพาไปนะคืออาร์ตบอกว่าวัดภูเขาทองเนี่ยย้อนไปที่ผังวัดที่เราคุยกันตอนแรกจำได้ปะออกมาจากพระอุโบสถละนะโอเคนี่พระอุโบสถนะครับเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ถ่ายรอบๆให้เห็นเพราะว่ามีเสาเหล็กครับถ่ายไม่ค่อยเห็นความสวยงามเท่าไหร่ต้องมาดูด้วยตาตัวเองแต่ว่าทุกคนก็ดูจากการที่อาร์ตแพนกล้องอยู่ด้านหลังแบบนี้แล้วกันเนาะนะครับตอนต้นคลิปเราบอกว่าวัดภูเขาทองเป็นผังแบบว่าด้านหน้าใช่ป่ะเป็นพระวิหารเจดีย์ภูเขาทองแล้วก็ตรงนี้เป็นเขตสังฆวาสใครจำได้ไหมอาร์ตบอกว่าทางเข้าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมาเจอเจดีย์ภูเขาทองนะครับเราจะผ่านพระบรมอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับซึ่งจริงๆแล้วอยู่ด้านหน้าทางเข้านะครับแต่อาร์ตเลยมาเข้ามาวัดภูเขาทองก่อนนั่นเองครับอาร์ตมีความเชื่อเหลือเกินว่าใครมาวัดภูเขาทองยังไงก็ต้องแวะไหว้พระบรมอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอาร์ตก็เช่นกันอย่างนั้นก่อนที่เราจะออกจากวัดภูเขาทองไปนะครับอาร์ตพาออกไปในเขตทุ่งภูเขาทองเพื่อไปไหว้พระบรมอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับบอกเลยว่าตั้งแต่อาร์ตไหว้พระนเรศมานะครับไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกหรือที่ไหนนะครับอนุสาวรีย์นี้เนี่ยอาร์ตคิดว่าใหญ่ที่สุดแล้วที่อาร์ตเคยไหว้มาอย่างนั้นเราไปไหว้พระนเรศกันต่อฮะ
เอาละฮะทุกคนตอนนี้นะครับอาจมาอยู่ที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรแล้วนะครับผู้ว่าศาลตรามาปะอ่าพระบรมนุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับทุกคนจะเห็นว่านั่นคือเจดีย์ภูเขาทองที่เราเพิ่งไปกันมาเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับออกมาที่ทางออกเนี่ยด้านหน้านะครับจะมีพระบรมนุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเรียกอนุสาวรีย์เฉยๆได้ไหมนะครับถ้าตรงกับวัดภูเขาทองเนี่ยจะเจอกับด้านหลังของพระนเรศวรนะครับเพราะว่าด้านหน้าคือทางเข้าใช่ปะแล้วก็ตัวพระบรมอนุสาวรีย์เนี่ยเราสามารถเดินมาด้านบนมาไหว้พระองค์ได้ใกล้ๆเลยนะครับตอนแรกที่อาถ่ายให้ดูเนี่ยเป็นจุดที่เขาไหว้จากด้านหน้ากันใช่ไหมครับด้านล่างแต่ว่าความจริงเนี่ยเราเดินขึ้นมาใกล้ชิดกับองค์ดำได้ด้วยนะครับซึ่งพอเราเดินขึ้นมานิดนึงนะครับก็จะเห็นตัวอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านใกล้ขึ้นแบบนี้นั่นเองครับด้านล่างเนี่ยนอกเหนือจากตัวอนุสาวรีย์ของพระองค์แล้วนะครับด้านล่างก็จะมีศิลปะปูนปั้นนะครับเป็นชีวิตพระองค์ที่อยู่ที่หงสานั่นเองนะครับใครมาก็มาดูตามกำแพงของพระบรมอนุสาวรีย์ได้นะครับถ้าใครมีโอกาสนะครับทนร้อนได้ก็เดินขึ้นมาอีกหน่อยเหมือนอาร์ตครับจะได้มาไหว้องค์ดำใกล้ๆแบบนี้ฮะและทั้งหมดนี้นะครับคือการมาไหว้พระที่วัดภูเขาทองของอาร์ตถือว่าครบถ้วนจริงๆครับตั้งแต่ทางเข้าตรงนี้จริงๆตรงนี้เป็นทางเข้านะครับแต่อาร์ตดันพามาทีหลังอย่างงงกันนะทางเข้านะครับคือตรงนี้เข้ามาก็จะเห็นพระบรมอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรก่อนเลยนะครับแล้วค่อยตรงเข้าไปเจอพระวิหารเจดีย์ภูเขาทองแล้วก็เขตสังฆาวาสของวัดภูเขาทองที่อยู่ด้านหลังขององค์อนุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรนั่นเองครับจริงๆครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่อาร์ตมาวัดภูเขาทองแต่อาร์ตรู้สึกว่าครั้งที่แล้วที่อาร์ตมาเนี่ยอาร์ตไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลมาก่อนครับมาไหว้แค่ตัวเจดีย์เท่านั้นครั้งนี้ครับก็มีโอกาสแบบไปรีเสิร์ชมาว่าตรงไหนคืออะไรประวัติของวัดคืออะไรอะไรเงี้ยครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับอาจจะละเอียดไปหน่อยในการพูดคุยถ่ายวิวให้ดูไม่ได้เยอะมากนักเพราะว่าอาร์ตอยากให้ทุกท่านไม่เห็นด้วยตาตัวเองครับแต่ว่าอยากให้ทุกท่านโฟกัสที่เรื่องราวที่อาร์ตเล่าให้ฟังมากกว่าเวลาเราไปเที่ยววัดไหนๆเนี่ยเราจะได้ไม่ไปแค่ไหว้พระอย่างเดียวแต่ว่าเรารู้เรื่องวัดนั้นจริงๆอาร์ตว่าเวลาเราไปไหว้เนี่ยก็จะได้กุศลมากขึ้นแต่ถ้าใครไม่ได้เป็นพุทธแค่มาท่องเที่ยวดูสถาปัตยกรรมอะไรแบบเนี้ยก็จะได้อินมากขึ้นว่าวัดนั้นๆมีอะไรนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบการมาไหว้พระที่วัดภูเขาทองของอาร์ตครั้งนี้กันนะฮะเอาเลยครับทุกคนเห็นพระปรางที่อยู่ด้านหลังใช่ไหมครับตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่วัดราชบูรณะครับวัดราชบูรณะก็เป็นอีกวัดนึงครับที่มีความเก่าแก่ที่สุดของอยุธยาเหมือนกันนะครับสร้างขึ้นโดยพระราชดำริครับของพระเจ้าสามพระยาครับทีนี้ต้นเหตุของการสร้างวัดนะครับสร้างขึ้นเพื่อเป็นพระราชกุศลให้กับพระเชษฐาของพระเจ้าสามพระยาทั้งสองพระองค์ที่เสด็จสวรรคตไปก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่ามันเกิดดราม่านิดนึงครับเล่าแล้วกันเนาะพระเจ้าสามพระยาเนี่ยมีพระราชบิดาครับชื่อว่าเป็นพระมหากษัตริย์นะครับชื่อว่าพระนครินทราธิราชครับทีนี้พอพระนครินทราธิราชเนี่ยเสด็จสวรรคตนะครับก็เลยต้องสืบราชสมบัติให้พระราชโอรสแต่ปัญหาเกิดขึ้นตรงนี้ครับว่าพระราชโอรสของพระนครินทราธิราชเนี่ยมีอยู่3พระองค์ครับองค์โตองค์กลางแล้วก็องค์เล็กนะครับองค์โตชื่อเจ้ายี่พระยาองค์กลางชื่อเจ้าอ้ายพระยาแล้วก็องค์เล็กที่ได้สืบราชสมบัติต่อเนี่ยชื่อว่าเจ้าสามพระยานะครับทีนี้พอไม่รู้ว่าจะสืบราชสมบัติให้พระราชโอรสพระองค์ใดครับในขณะที่พระราชบิดาเสด็จสวรรคตไปแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นจ๊ะก็เลยเกิดสงครามกลางเมืองครับระหว่างเจ้ายี่พระยากับเจ้าอ้ายพระยาก็คือลูก1กับลูก2นั่นเองนะครับเพราะว่าทั้ง2พระองค์เนี่ยตอนนั้นก็โตแล้วครับแล้วก็เหมือนจะมีกองทัพมีพลทหารในมือนะครับก็เลยทำสงครามกันแต่ว่าสงครามที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นเนี่ยจะเป็นสงครามขนาดเล็กเป็นสงครามกลางเมืองนะครับเขาเชื่อกันว่าบริเวณที่สร้างวัดราชบูรณะเนี่ยคือบริเวณที่เป็นสนามรบของพระราชโอรสทั้ง2พระองค์นั่นเองครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับ
ผลของสงครามกลางเมืองในครั้งนั้นทำให้เจ้ายี่พระยากับเจ้าอ้ายพระยาสวรรคตในสนามรบทั้งคู่ครับทำให้ทำยังไงล่ะก็เหลือพระโอรสคนเดียวใช่ป่ะก็คือเจ้าสามพระยาครับเจ้าสามพระยาก็เลยได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์คนต่อไปโดยที่ไม่ได้ทำสงครามกับพี่ชายทั้งสองคนเลยครับอย่างไรก็แล้วแต่ฮะการที่ได้พระราชสมบัติมาจากการทำสู้รบแล้วก็การเสียชีวิตของพี่ชายครับก็รู้สึกว่าเป็นบาปครับพระเจ้าสามพระยาก็เลยดำริครับให้สร้างวัดราชบูรณะแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นพระราชกุศลให้กับพระเชษฐาสองพระองค์ที่เสด็จสวรรคตไปก่อนหน้านั้นนั่นเองฮะเอาละครับทุกคนพอเราทราบประวัติของวัดไปเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมาดูอะไรกันบ้างครับจริงๆแล้ววัดราชบูรณะเนี่ยพอยต์อย่างเดียวจุดมุ่งหมายหลักก็คือพระปรางนั่นเองครับพระปรางเนี่ยเป็นพระปรางแบบขอมนะครับบางคนอาจจะบอกว่ามีการผสมสมัยอยุธยาเข้าไปมีผสมลังกาเข้าไปแต่ความจริงแล้วพระปรางก็คือขอมนั่นเองครับด้านในมีกรุด้วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องกรุนะครับแต่ว่าทีนี้อาร์ตเล่าผังวัดให้ฟังก่อนละกันนะครับด้านหลังของอาร์ตคือทางเข้านะครับพอเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยจะเจอตึกนี้ครับใหญ่มากอันนี้ก็คือพระวิหารหลวงนะครับซึ่งโดยธรรมเนียมแล้วเนี่ยพระวิหารหลวงครับด้านหลังของพระวิหารหลวงจะมีประตูครับเพื่อที่จะเข้าไปในระเบียงคดของพระปรางนั่นเองครับด้านหลังของพระปรางนะครับเท่าที่อาร์เดินดูเนี่ยอาร์ไม่มั่นใจแต่อาร์รู้สึกว่าไม่น่าจะมีโบสถ์อะไรนะครับแต่ว่าโดยรอบเลยของวัดเนี่ยจะมีเจดีย์รายแล้วก็วิหารรายใช้ประกอบพิธีกรรมอยู่แล้วนะครับดังนั้นครับเดี๋ยวเราไปทีละจุดเนาะเราเข้าไปในพระวิหารหลวงก่อนนะครับแล้วเราไปดูพระปรางกันหลังจากนั้นไปดูว่าหลังพระปรางมีอะไรนะครับป่ะเราไปกันเลยฮะ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตเดินเข้ามาในเขตของพระวิหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ตัวพระวิหารหลวงเองครับก็จะเหลือฐานที่ได้รับการบูรณะกำแพงก็บูรณะใช่ไหมครับแต่เรายังเห็นฐานเสาขนาดใหญ่นะครับอยู่ประมาณ12ต้นนะครับแล้วก็จะมีฐานชุกชีครับซึ่งฐานชุกชีอันเนี้ยเขาบอกว่าสมัยก่อนนะครับน่าจะมีการประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไว้ครับแล้วก็น่าจะเป็นบริเวณที่ทำพระราชกุศลให้กับเจ้ายี่พระยาแล้วก็เจ้าอ้ายพระยาด้วยครับอีกอย่างหนึ่งที่อาร์ตเพิ่งเล่าไปเมื่อสักครู่ครับโดยปกติการมีวิหารหน้าพระปรางเนี่ยเขาก็จะมีประตูด้านหลังของพระวิหารนะครับเพื่อจะเดินไปที่ระเบียงคดของพระปรางนะครับอย่างนั้นเราก็ใช้วิธีการเดินทางนี้นี่แหละนะครับในการเข้าไปสู่พระปรางครับอย่างนั้นเราไปดูพระปรางกันดีกว่าเพราะว่าพระวิหารปัจจุบันเหลือสภาพเท่าที่เห็นแล้วฮะ
เอาละครับพอเราเดินออกมาจากตัวพระวิหารนะครับเราก็จะมาอยู่กับพระปรางแล้วนะครับแต่ว่าเราเดินอยู่บนระเบียงคดครับแน่นอนครับมีพระปรางมีพระวิหารรอบๆพระปรางเนี่ยมีความเชื่อแบบจักรวาลคติครับยังไงก็ต้องมีระเบียงคดครับแล้วก็ที่ระเบียงคดเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะระเบียงคดก็จะมีมุกประจำระเบียงคดนะครับอันนี้น่าจะเป็นอาคารนะครับที่เขาไว้ไหว้พระก่อนที่จะเดินขึ้นไปหรือว่าจะไหว้พระปรางเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับทีนี้ที่ระเบียงคดเนี่ยส่วนใหญ่ครับเขาก็จะมีพระพุทธรูปเรียงรายอยู่ข้างทางเต็มไปหมดเลยจำได้ไหมถ้าใครรู้จักวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับหรือว่าไปไหว้พระบ่อยๆเช่นไปไหนดีไปพระปฐมเจดีย์แบบเนี้ยก็จะมีระเบียงคดครับซึ่งระเบียงคดต้องมีพระพุทธรูปแบบนี้ครับแต่ว่าวัดเนี้ยพระพุทธรูปเหลือแค่นี้จริงๆครับเพราะว่าได้รับการขุดไปตัดเศียรบ้างมีการขโมยพระบ้างเอาไปขายหมดแล้วครับตั้งแต่ประมาณปี 2500 ถ้าอย่างนั้นก่อนที่เราจะไปดูพระปรางเต็มๆเนี่ยเราหาที่คุยกันเรื่องการขโมยของการขุดกรุของวัดราชบูรณะไปขายในช่วงปี 2500 กันไหมปาอันหาที่ตั้งกล้องก่อนโอเคฮะเราหาที่ตั้งกล้องได้เรียบร้อยแล้วครับอันเล่านิดนึงแล้วกันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตัวพระปรางอะครับสร้างขึ้นโดยพระเจ้าสามพระยาใช่ไหมครับช่วงนั้นเนี่ยวัดนี้ก็เลยกลายเป็นวัดหลวงครับเพราะว่าเหมือนจะเป็นวัดประจำพระองค์ของพระมหากษัตริย์องค์นั้นที่สร้างเลยนะครับทีนี้วัดนี้เนี่ยเนื่องจากว่าอยู่ใกล้วัดมหาธาตุนะครับก็จะเป็นวัดที่ค่อนข้างสำคัญแทบจะที่สุดแล้วเหมือนกันในยุคของพระเจ้าสามพระยานะครับทำให้ยังไงจ๊ะพอเป็นวัดที่กษัตริย์สร้างเป็นวัดประจำราชวงศ์เป็นวัดที่ทำพระราชกุศลให้พระเชษฐาทั้งสองพระองค์วัดนี้ก็เลยเป็นวัดที่เก็บกรุของราชสำนักครับหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่ากรุของวัดราชบูรณะเนี่ยจะเป็นแค่ทองเป็นอะไรเหมือนที่เราเก็บในปัจจุบันแต่ไม่ใช่นะครับเราจะไม่เห็นที่นี่แล้วแต่ว่าต้องไปดูที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาครับมีหลายอย่างมากเลยครับมีพระพุทธรูปทองคำซึ่งแปลกไหมไม่แปลกนะครับเอาแปลกดีกว่าถ้าระบุว่าเป็นของราชสำนักเนี่ยที่อาร์ตไปดูมานะจะมีแหวนธรรมรงค์อย่างเงี้ยครับที่เป็นทองมีทับทิมเป็นร้อยวงเลยนะครับแล้วอาร์ตไปเห็นมามีอะไรจิตรกรรมฝาผนังแบบนี้นะครับซึ่งมีอยู่ด้านในนะครับแต่ว่าเขาจะตกแต่งผนังด้วยทองที่เอามาทำให้แบนๆแล้วเป็นรูปดอกไม้ใบไม้อะไรแบบนี้ครับตกแต่งผนังด้วยทองก็อยู่ในกรุของราชบูรณะวัดราชบูรณะนะครับทีนี้พอเก็บแบบนั้นเนี่ยเก็บสะสมมาคิดดูดิตั้งแต่เจ้าสามพระยาจนกรุงแตกครับพอกรุงแตกแล้วเนี่ยวัดเนี้ยครับน่าจะโดนเผาแต่ว่าเหตุการณ์ที่บอกว่าคนพม่าเอาทองวัดราชบูรณะไปอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวอาร์ตเองที่อาร์ตอ่านหนังสือมาเนี่ยอาร์ตไม่เชื่อนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าในปี 2490 ครับกรมศิลปากรก็กลับมาฟื้นฟูอยุธยาใช่ป่ะคือก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการพยายามที่จะฟื้นฟูอยุธยาอยู่แล้วในสมัยรัชกาลที่3 4 และ 5นะครับบางวัดก็จะได้มีการบูรณะเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นร.5 เสด็จมาที่วัดราชบูรณะแล้วเจอพระบรมสารีริกธาตุอย่างเงี้ยก็นำพระบรมสารีริกธาตุกลับไปกรุงเทพครับเพื่อไม่ให้โดนขโมยแต่ว่าเวลาก็ผ่านไปคิดดูดิกรุงแตก 2310 ใช่ป่ะกว่ากรมศิลปากรจะเข้ามาจริงๆจังๆครับ2490 2310 2490 100 ปีนะครับทีนี้พอกรมศิลปากรมาดูเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยในกรุของวัดราชบูรณะเนี่ยมีสมบัติเต็มไปหมดเลยไม่ใช่แค่พระครับมีเครื่องทองมีเครื่องชามสังคโลกมีเครื่องถ้วยชามราชวงศ์หมิงราชวงศ์ชิงส่วนใหญ่เป็นทองนะครับเพราะว่าสมัยก่อนอยุธยาเนี่ยราชสำนักจะประกาศความร่ำรวยด้วยทองถูกปะก็พบทองเต็มไปหมดครับไปดูที่เจ้าพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาเนี่ยตอนนี้มีทองอยู่เยอะมากแต่พนักงานบอกอาร์ตว่าอันนี้คือได้กลับมาน้อยแปลว่าส่วนน้อยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาเนี่ยยังเยอะมากๆเลยนึกออกปะ
ทีนี้พอกรมศิลปากรนะครับเขามาขุดค้นในปี 2490 ใช่ป่ะก็เป็นข่าวดังว่าในวัดราชบูรณะเนี่ยมีกรุที่เป็นสมบัติของพระมหากษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องสมบัติอยุธยาก็เลยดังขึ้นมาทีนี้พอดังขึ้นมามันไม่ใช่มีแค่พวกเราอะที่สนใจอยากจะเห็นก็ไปเข้าหูเข้าตาโจรด้วยเช่นกันเว้ย9 ปีต่อมาครับปี 2499 อันธพาลคลองเมืองเนี่ยนะก็มีกลุ่มคนครับลักลอบเข้ามาขุดกรุของวัดราชบูรณะเขาบอกว่าเกินครึ่งบางเว็บไซต์บอกว่าขุดไปเกือบทั้งหมดนะฮะทีนี้ก็มีจับได้บ้างนะครับแล้วก็มีการเรียกคืนกลับมาได้บ้างแต่กว่าจะจับได้แล้วก็เรียกคืนกรุกลับมาได้เนี่ยก็คือผ่านไปนานแล้วอะขายไปหมดแล้ว กลายเป็นว่าตอนเนี้ยครับสิ่งที่เรียกคืนกลับมาแล้วก็สิ่งที่ยังเหลืออยู่ที่เอาไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาเนี่ยครับเหลืออยู่น้อยมากแล้วก็เหลือชิ้นเล็กๆเหลือชิ้นใหญ่อยู่ไม่กี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับวัดราชบูรณะก็เลยโด่งดังขึ้นมาในสมัยของอาร์ตแล้วกันนะครับอาร์ตเกิด 2532ในยุคของอาร์ตเนี่ยข่าวนี้ก็ยังดังอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะผ่านมานานแล้วก็ตามนะครับทีนี้อาร์ตถึงเล่าให้ฟังว่านอกเหนือจากกรุแล้วเนี่ยนะครับพระพุทธรูปเราไปหลายๆวัดเนี่ยก็ยังเห็นพระเต็มองค์อยู่ใช่ไหมแต่วัดในละแวกเนี่ยครับเนื่องจากข่าวสมบัติอยุธยาดังขึ้นมาครับเสียงของพระเกือบทั้งหมดในบริเวณในเกาะเมืองครับโดยเฉพาะรอบๆพระราชวังเนี่ยไม่มีเสียงแล้วครับนะครับเขาเชื่อว่าโดนขายไปแล้วในตลาดมืดนะครับแล้วก็น่าจะไปอยู่ที่ต่างประเทศซับเป็นส่วนใหญ่แล้วด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้กรุดังขึ้นมาแล้วก็เราเดินที่ระเบียงคดเนี่ยเราจะเห็นแค่เศษพระไม่ได้เห็นตัวพระเต็มองค์น่าเสียดายปะโอเคฮะพอเราฟังอะไรกันไปเล็กๆน้อยๆฟังผ่านๆเนาะฟังเอาสนุกแล้วกันนะครับเราก็จะเห็นว่าตัวองค์พระที่อยู่บนระเบียงคดนะครับก็จะเหลือสภาพประมาณเนี้ยอันเนี้ยองค์เนี้ยที่อาร์ตยืนอยู่เนี่ยคือองค์ที่สภาพดีแล้วนะครับของวัดราชบูรณะเนาะโอเคพอเราเดินกันที่ระเบียงคดนะครับตามธรรมเนียมเพราะว่าต้องเดินระเบียงคดก่อนใช่ปะเวียนเทียนนะครับแล้วเราค่อยเดินไปบนพระปรางกันนะครับพระปรางนะครับด้านในมีกรุสมบัติเนาะกรุสมบัติเนี่ยจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผนังหนามากๆนอกจากสมบัติที่เราคุยกันไป5 นาทีกว่าแล้วเมื่อกี้นะครับกรุเนี่ยมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยมากๆนะครับซึ่งถ้าใครอยากเห็นเต็มๆเนี่ยที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาครับเขามีการจำลองนะครับก็คือถ่ายรูปไว้แล้วก็เอาไปจัดแสดงที่นู่นนะครับทีนี้ไม่มั่นใจเพราะว่าเขาบอกกันว่าตั้งแต่โควิดครับกรุไม่ได้เปิดให้เข้าแล้วนะครับดังนั้นแต่ว่าอันเห็นมีคนเดินขึ้นไปไม่รู้ว่าเดินขึ้นไปจะเห็นอะไรถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนพระปรางกันครับไปดูว่าด้านในข้างบนเนี่ยเขายังเปิดให้เข้าไปดูกรุอยู่ไหมถ้าเปิดอยู่ก็ถือว่าโชคดีปะ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตเดินมาเพื่อจะขึ้นไปบนยอดพระปรางนะครับทีนี้พอเดินขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับบนฐานเดียวกับพระปรางนะครับเราก็จะมีเห็นเจดีย์มุมแล้วก็เจดีย์รายอยู่เต็มเลยนะครับตัวพระปรางนี้นะครับอาร์ตไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าเป็นศิลปะแบบขอมปนลังกาขอมมาเข้าใจปนลังกาแปลว่าอะไรอะไม่เก็ตนะครับโอเคด้านบนนะครับบนฐานเดียวกันบนชั้น2นะครับนี่คือเจดีย์มุมเนาะซึ่งอาร์ตเห็นเนี่ยมี4มุมเลยนะครับที่ได้รับการบูรณะแต่ก็จะมีฐานแบบนี้ก็คืออาจจะเป็นเจดีย์รายหรือเปล่านะครับโอเคเราเดินขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับก็จะถึงยอดพระปรางแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอาร์ตถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับว่ารอบๆนี้นะครับจะมีบรรยากาศยังไงเนาะเผื่อใครไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาฮะนี่นะครับก็คือเจดีย์มุมแล้วก็เจดีย์รายที่เหลือแต่ฐานแล้วใช่ปะครับแล้วตอนนี้นะครับด้านหน้ามันขึ้นไม่ได้นะเขาก็เลยให้มาขึ้นด้านข้างซึ่งมีราวบันไดด้วยนะครับทีนี้ค่อนข้างชันนะแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ระวังกันด้วยเด้อ
นะครับโอเคทีนี้สิ่งที่เขาบูรณะแล้วนะครับประทับใจนิดนึงเพราะว่าสมัยก่อนอัดมาเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ขนาดนี้นี่จะน่าจะได้รับการบูรณะใหม่นะครับก็คือนี่เลยครับซุ้มจรณำครับซึ่งเป็นซุ้มจรณำแบบเป็นพระยืนเนาะไม่ได้เป็นตัวองค์พระเต็มองค์นะครับแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรปูนปั้นนะครับซึ่งอยู่ด้านข้างของพระปรางครับซึ่งน่าจะมีทั้ง4ทิศเลยนะสมัยก่อนอัดมาไม่สมบูรณ์ขนาดนี้นะฮะแล้วก็เขามีการเสียงหอบนิดนึงนะครับมีการบูรณะตรงนี้เห็นปะซึ่งจะเป็นพญานาคนะครับแล้วก็เราอาจจะเห็นแบบนี้นะครับเราน่าจะเห็นเขาเรียกว่าอะไรครับวิธีการตกแต่งของพระปรางในสมัยก่อนนั่นเองนะครับเยอะนะยังเห็นปะรอบๆนี้ก็จะมีการตกแต่งนะครับนะครับถ้าใครขึ้นมาครับก็มีโอกาสมาดูศิลปะอย่างเงี้ยด้วยก็ดีแต่ว่าดูสภาพดินี่คือหอบแล้วโอเคชั้นสุดท้ายเราขึ้นเข้าไปในห้องคันภคฤหาสน์ของพระปรางกันครับทุกคนครับตอนนี้อาร์ตเดินมาด้านบนสุดอยู่ในห้องคันภคฤหาสน์ของพระปรางแล้วนะครับก่อนที่จะไปดูในห้องคันภคฤหาสน์ที่ไม่ได้ใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวอาร์ตให้ดูวิวก่อนดีกว่าปะนะครับวิวตอนนี้นะครับเราจะเห็นหน้าวัดใช่ปะและนี่คือตัวพระวิหารหลวงครับที่เราเดินผ่านกันมาเมื่อสักครู่นี้ที่อาร์ตบอกว่าน่าจะเป็นที่ทำพระราชกุศลให้กับเจ้ายี่พระยาแล้วก็เจ้าอ้ายพระยาครับถัดมาเห็นประตูไหมเหมือนที่เราคุยกันว่ามีประตูทะลุมาที่ระเบียงคดแล้วก็จะมีมุกของพระปรางตรงนี้ครับที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ครับเพื่อจะว่ายขึ้นมาที่พระปรางนั่นเองครับพอขึ้นมาด้านบนแบบนี้ก็จะเห็นผังของวัดเหมือนที่เราคุยกันได้อย่างชัดเจนครับพอเรามาในห้องด้านบนนะครับในห้องของห้องคันภคฤหาสน์นะครับก็จะเห็นว่ายังเห็นโครงสร้างของปราสาทแบบขอมได้อย่างชัดเจนเลยจะสังเกตว่านี่คือลักษณะการวางจั่วขององค์พระปรางนะครับทีนี้ตรงนี้ครับเรียกว่าห้องคันภคฤหาสน์นั่นเองครับตรงที่อาร์ตยืนอยู่เป็นประตูทางเข้าข้างหน้าสมัยก่อนใช่ปะแล้วเราก็จะเห็นว่ามีประตูทางเข้าอีก2ทางซ้ายขวานะครับอันนี้ที่มีกรงเหล็กครับสมัยก่อนตอนที่อาร์ตมาเด็กๆเนี่ยสามารถเดินลงไปได้ครับเพื่อจะให้ดูกรุครับแต่ปัจจุบันก็คือ ลงไปไม่ได้แล้วจ้าดังนั้นถ้าใครอยากจะเห็นก็ไปที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยานะครับโอเคนอกจากเราจะเห็นโครงสร้างแบบขอมแบบนี้นะครับภายในห้องคันภคฤหาสน์ก็คือห้องโถงตรงนั้นเนี่ยคาดเดาว่าสมัยก่อนนะครับก็น่าจะมีการประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นสภาพของห้องนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกันเอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตเดินออกมาจากห้องคันภคฤหาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่ชั้น2จะมีลานพักกันเหนื่อยเนาะนะครับก็จะเห็นวิหารเห็นปะเห็นเจดีย์มุมนะครับแล้วก็เจดีย์รายที่เราคุยกันทีนี้บนชั้นลานพักลานเนี่ยครับสามารถเดินไปด้านหลังของพระปรางได้ด้วยนะครับเดี๋ยวอาร์ตพาเดินไปดีกว่านะครับนี่คือเจดีย์มุมใช่ปะแล้วก็จะมีเจดีย์รายที่อยู่ด้านนอกครับจะเป็นเจดีย์แล้วก็พระปรางประกอบนะครับซึ่งสมัยก่อนถ้าเป็นวัดหลวงก็จะมีเจดีย์ประกอบเต็มไปหมดแบบนี้นั่นแหละนะครับทีนี้ด้านหลังของพระปรางครับคือตรงนี้เลยครับจะมีอาคารอีก1อาคารครับไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันแต่เดาจากผังแล้วก็น่าจะเป็นพระวิหารใครขึ้นมาบนยอดพระปรางครับเดินสักรอบหนึ่งก็จะได้เห็นมุมของวิวของวัดนะครับรอบ360องศาเลยสวยดีนะ
ทุกคนครับตอนนี้นะครับอาร์ตลงมาจากพระปรางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากมุมเนี้ยก็คือเห็นสถาปัตยกรรมชัดมากเลยเนาะเดินถอยหลังมาหน่อยดีกว่าเห็นปะนี่คือองค์พระปรางใช่ปะครับแล้วก็อยู่จะมีเจดีย์มุมเห็นไหมฮะจะอยู่4ด้านเลยซึ่งอยู่บนฐานของพระปรางนะครับทีนี้พอเราเดินมาเยื้องทางด้านหลังครับก็จะเห็นระเบียงคดแล้วก็บริเวณของวัดนะครับใหญ่ขึ้นนะครับแผ่นกล้องให้ดูเห็นปะเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะมีอาคารค่อนข้างเยอะใช่ไหมทำให้เราไม่ได้เห็นบริเวณวัดที่กว้างขวางขนาดนี้แต่ว่าด้านหลังเนี่ยครับคือตัวระเบียงคดหรือว่าพระวิหารเจดีย์รายต่างๆเนี่ยเหลือแค่ฐานแล้วเราก็เลยจะทำให้เราได้เห็นบริเวณวัดที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับสุดท้ายจุดหมายสุดท้ายของวัดนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปบนพระวิหารนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังของตัวองค์เจดีย์ปรางประธานกันละกันนะฮะเอาละฮะและนี่คือด้านหลังของพระปรางประธานใช่ไหมครับที่เราเพิ่งลงกันมาเมื่อสักครู่นี้ทีนี้เราก็จะเห็นกับอาคารด้านหลังแบบนี้ครับแต่ว่าอาร์ตมาเจอนี่ดูดิเป็นใบเสมาครับซึ่งจะมีฐานแบบนี้1 2 3ใช่ปะ4 5 6 7 8ก็น่าจะมี8ใบรอบตัวพระอุโบสถไปเลยนะครับเรามาดูกันครับดูจากลักษณะแล้วเนี่ยนะครับน่าจะได้รับการบูรณะแหละเพราะทุกคนเห็นปะครับว่าจะมีอิฐกับปูนผสมกันนะครับตัวปูนเนี่ยน่าจะได้รับการบูรณะครับแต่มีอย่างหนึ่งที่อาสงสัยคือปกติครับเรารู้กันอยู่แล้วว่าในอยุธยาเนี่ยเขาจะสร้างแบบตกท้องเรือสำเภาก็คือเป็นแอ่งท้องแบบนี้นะครับคำถามคือพระอุโบสถหลังนี้สร้างแบบแอ่นท้องสำเภาหรือนี่คือตรงกลางสุดก็เลยแอ่นนะครับสงสัยจังเลยใครรู้บอกทีนะฮะโอเคอันนี้ก็คือด้านข้างๆนะครับไอ้กำลังเดินอยู่ของพระอุโบสถนะครับเดี๋ยวอาจจะพาขึ้นไปละกันนะครับนี่เวลามีใครมาวัดราชบูรณะเนี่ยนะครับด้านข้างจะมีที่จอดรถใช่ป่ะโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจอดรถริมถนนกันแต่ว่าความจริงแล้วครับด้านข้างของวัดราชบูรณะที่มีร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่เนี่ยก็เป็นที่จอดรถของวัดนะครับสามารถมาจอดได้นะฮะส่วนตัวอาร์ตเนี่ยเวลามาอยุธยาครับอาร์ตก็จะจอดรถที่วัดราชบูรณะแล้วก็เดินไปที่วัดมหาธาตุเพราะว่าหน้าวัดมหาธาตุเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีที่จอดรถให้เราเท่าไหร่เนาะตอนนี้อาร์ตเดินมาอีกฝั่งหนึ่งของวัดครับด้านนี้ก็น่าจะเป็นด้านหน้าของพระอุโบสถครับแต่ว่าสิ่งที่อาร์ตสนใจก่อนที่จะขึ้นอุโบสถกันก็คือนี่ครับชอบจังเลยวัดที่บูรณะกำแพงวัดที่เป็นซุ้มโค้งแบบเนี้ยครับเพราะว่าหลายๆวัดเราจะเห็นแค่กำแพงแก้วใช่ไหมแต่เราไม่เห็นซุ้มวัดนะครับแต่ว่าวัดเนี้ยเขาบูรณะด้านหลังให้เป็นซุ้มวัดเหมือนด้านหน้าทางเข้านั่นแหละนะครับก็เป็นสิ่งที่แปลกตาดีสำหรับคนที่มาอยุธยาแต่ว่าไม่ได้มาวัดใหญ่ๆก็จะไม่ได้เห็นซุ้มโค้งที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับโอเคและด้านหลังของอาร์ตครับคือพระอุโบสถเดี๋ยวเราเข้าไปบนพระอุโบสถกันฮะทุกคนครับตอนนี้นะครับอาร์ตมาอยู่ในพระอุโบสถเดินขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสวยมากเลยคือด้านหน้าตรงพระวิหารเนี่ยมีแต่คนไปแย่งกันถ่ายรูปพระปรางใช่ไหมครับแต่ว่าพอเดินมาข้างหลังครับมาอยู่ในพระอุโบสถไม่มีคนเลยจ้าอุโบสถเป็นของเรานะครับ
อุโบสถหลังนี้นะครับอาร์ตว่าสวยมากๆนะครับนี่ขนาดไม่ใหญ่มากแต่ว่าที่อาร์ตบอกว่าสวยมากๆเนี่ยนอกเหนือจากพื้นที่ได้รับการบูรณะเสาที่ยังเห็นอยู่นะครับจุดประสงค์เห็นพระประธานองค์นี้ไหมครับยังเห็นฐานของพระประธานอยู่นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆกันดีกว่าครับว่าตอนนี้เนี่ยพระประธานครับเหลืออะไรให้เราดูบ้างคือตอนนี้เท่าที่อาร์ตดูเดี๋ยวอาร์ตซูมภาพให้ดูนะครับก็ยังเห็นตัวหน้าตักนะครับด้านในเป็นหินศิลาแรงนะครับแล้วก็เห็นตัวบ่าด้วยนะครับแต่ว่าเห็นเท่านี้แล้วนะครับอย่างไรก็แล้วแต่สภาพแบบนี้มันก็ไม่ได้เห็นกันได้ทุกวัดปะเพราะบางวัดเนี่ยเห็นแค่ฐานจุกชีไม่ได้มีตัวองค์พระให้เราเห็นแบบนี้แล้วนะครับในกล้องจะเห็นไหมไม่ทราบนะครับแต่ว่านี่ทุกคนนี่คือฐานองค์พระใช่ไหมแล้วก็นี่หน้าตักใช่ป่ะและนี่คือลำตัวขององค์พระนะครับอันนี้ก็จะเป็นหินมอนแดงนะครับแต่ว่าถ้าใครมองตรงนี้เห็นป่ะฐานตรงนี้เลยนะครับจะเป็นศิลาแรงแปลว่าสมัยก่อนการสร้างองค์พระเนี่ยน่าจะเป็นศิลาแรงปะซึ่งโครงสร้างขององค์พระแบบเนี้ยครับเราไม่ได้เห็นที่วัดอื่นได้ง่ายๆเลยนะครับอาจว่าถ้าใครมาวัดราชบูรณะเนี่ยเดินมาข้างหลังมาเห็นพระประธานในพระอุโบสถก็จะเลิศและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการพาเดินเที่ยววัดราชบูรณะของอาร์ตภายในวันนี้ครับเรามาทวนกันสิว่าเราไปไหนกันมาบ้างนะครับตอนแรกเลยประตูทางเข้าเราจะเจอพระวิหารหลังใหญ่ใช่ไหมครับที่เคยเป็นที่ทำพระราชกุศลให้กับเจ้ายี่พระยาแล้วก็เจ้าอ้ายพระยาถัดต่อมาเป็นพระปรางองค์หลักองค์นี้ครับซึ่งสามารถเดินขึ้นไปด้านบนได้ไปดูห้องคันพระคฤหะได้นะครับแล้วก็จะมีโครงสร้างของพระปรางให้เห็นแบบขอมอยู่ด้านในที่กรุนะครับตอนนี้ไม่ได้เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากเห็นว่าภายในกรุเป็นอย่างไรให้ไปที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาครับถัดออกมานะครับจากตัวพระปรางเนี่ยก็จะมีระเบียงคดใช่ปะแล้วก็จะมีจุดนี้ครับก็คือพระอุโบสถครับอันนี้ก็คือผังวัดคร่าวๆนะครับแต่ว่าบริเวณวัดเนี่ยจะมีอาคารประกอบครับก็จะมีวิหารเล็กๆเจดีย์เล็กๆเต็มไปหมดรอบๆวัดเลยครับสามารถเดินดูกันได้นะครับและทั้งหมดนี้คือวัดราชบูรณะครับหวังว่าทุกคนจะชอบวัดนี้กันนะเอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตมาอยู่กับอีกวัดหนึ่งครับที่มีพระปรางที่เก่าแก่มากๆที่นี่คือวัดพระรามครับวัดพระรามเนี่ยอาร์ตเข้าใจว่าน่าจะเหลือพระปรางที่สมบูรณ์ที่สุดในยุคอยุธยาตอนต้นเหลือไว้ให้พวกเราเห็นครับเพราะว่าวัดนี้นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราชนะครับที่ 1917 โดยพระรามเมศวรครับปี 1917 เนี่ยก็น่าจะประมาณ 20 ปีเองนะครับหลังจากที่เรามีกรุงศรีอยุธยาครับเหตุผลในการสร้างวัดก็คือว่าพระเจ้าอู่ทองครับผู้สถาปนากรุงเนี่ยสวรรคตครับพระราเมศวรซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอู่ทองเนี่ยมีการถวายพระเพลิงพระศพให้กับพระเจ้าอู่ทองในบริเวณวัดนี้ครับหลังจากที่มีการถวายพระเพลิงพระเจ้าอู่ทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพระราเมศวรก็คิดว่าก็น่าจะมีอนุสรณ์สถานบางอย่างครับให้กับพระเจ้าอู่ทองผู้ซึ่งสถาปนากรุงศรีอยุธยานั่นเองครับพระราเมศวรก็เลยมีพระราชดำริให้สร้างวัดพระรามขึ้นทำให้วัดพระรามนะครับเป็นวัดหลวงแล้วก็ถือว่าเป็นสุสานหลวงแห่งแรกของกรุงศรีอยุธยาครับอย่างไรก็ดีครับสมัยก่อนพื้นที่บริเวณนี้นะครับไม่ได้เป็นเนินสูงขนาดนี้ขนาดให้สร้างวัดได้ครับดังนั้นรอบๆเนี่ยพระราเมศวรก็มองว่าเราจะเอาดินจากไหนมาถมดีใช่ไหมครับข้างๆนี่เขาจะมีบึงหนึ่งครับชื่อว่าบึงชีขันนะครับตัวบึงชีขันเนี่ยสมัยก่อนก็จะเป็นบึงเล็กๆนะครับตื้นๆไม่ได้ใหญ่มากครับพระราเมศวรก็เลยมีพระราชดำริครับให้ขุดบึงชีขันตอนนี้นะครับทุกคนจะรู้จักบึงชีขันในชื่อว่าบึงพระรามครับที่ตั้งว่าบึงพระรามนะครับเพราะว่าข้อหนึ่งตั้งอยู่ใกล้วัดพระรามครับข้อ2ก็คือบึงชีขันที่ได้รับการขุดเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวดินที่ขุดได้ครับเอามาถมที่สร้างวัดพระรามแล้วก็พระมหาราชวังทำให้ปัจจุบันนะครับบึงชีขันถูกเรียกว่าบึงพระรามนั่นเองครับนี่คือประวัติคร่าวๆครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปเดินดูในวัดพระรามกันดีกว่าครับว่าปัจจุบันจะเหลืออะไรให้เราดูกันบ้างฮะ
เอาละครับทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวองค์พระปรางใกล้ๆนะครับเรามาดูผังวัดกันก่อนดีกว่าเนาะว่าวัดนี้เนี่ยมีอะไรให้เราดูกันบ้างนะครับตอนเราเดินเข้ามานะครับเราก็จะเห็นซุ้มโค้งแบบนี้นะครับซึ่งเป็นประตูวัดนะหลังจากนั้นนะครับสิ่งปลูกสร้างหลักๆในสมัยแรกๆเนี่ยก็จะมีแค่3จุดครับจุดแรกนะครับก็จะเป็นพระวิหารหลวงซึ่งอยู่ด้านหลังตรงของอาร์ตนะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันเนาะหลังจากนั้นครับก็จะเป็นพระปรางนะครับที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี1917นะครับด้านหลังของพระปรางนะครับก็จะมีในส่วนของพระอุโบสถนะครับคาดเดาว่าเป็นพระอุโบสถเนาะเพราะว่าผังวัดโบราณนะครับก็จะเป็นพระวิหารพระปรางแล้วก็อุโบสถใช่ป่ะทีนี้รอบๆวัดนะครับก็จะมีเจดีย์รายแล้วก็ตัววิหารรายเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยครับก็จะเห็นว่ามีเจดีย์อยู่ข้างๆพระวิหารอยู่เยอะทีเดียวนะครับไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าจุดประสงค์ในการสร้างเจดีย์รายรอบๆนี่คืออะไรแต่ว่าไปอ่านเว็บไซต์หนึ่งมานะครับชอบก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเนื่องจากวัดนี้เนี่ยนะครับสร้างขึ้นบริเวณที่ถวายเพลิงพระศพให้กับพระเจ้าอู่ทองใช่ไหมครับในระยะแรกๆเนี่ยเขาก็เลยถือว่าเป็นสุสานหลวงแห่งแรกเหมือนที่เราคุยกันใช่ไหมครับดังนั้นก็เป็นไปได้ครับว่าเจดีย์รายที่อยู่รอบๆตัววัดพระรามครับน่าจะเป็นโกฏครับเขาเรียกว่าอะไรน่าจะเป็นกุฏพูดภาษากลางว่าอะไรน่าจะเป็นที่ที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระบรมวงศานุวงศ์นั่นเองครับก็ทำให้เห็นว่าเราจะมีเจดีย์รายอยู่เยอะทีเดียวนะครับรอบๆวัดพระรามนี้นะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือวัดนี้เนี่ยเนื่องจากอยู่ใกล้วังหลวงมากๆนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะได้รับการบูรณะมาตลอดอายุกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับแต่ว่าจะมีการบูรณะครั้งใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือในสมัยของพระบรมไตรโลกนาถครับแล้วก็ตอนที่บูรณะเนี่ยวัดนี้ก็ใช้ประกอบพิธีกรรมหลักๆสำคัญมากมายทำให้เห็นว่าตัววัดพระรามครับนอกเหนือจากเป็นวัดเก่าแก่มากๆสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยต้นอยุธยาใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็ยังเห็นว่ามีการบูรณะตลอดครับขนาดสมัยพระบรมไตรโลกนาถยังมีการบูรณะเลยแปลว่าวัดนี้ครับเป็นวัดที่มีความสำคัญตลอดอายุของกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับจนเมื่อไหร่จ๊ะจนกรุงแตกนั่นเองฮะเอาล่ะทุกคนเราเริ่มมาเดินวัดกันดีกว่าครับนี่คือประตูทางเข้าที่เป็นซุ้มสวยๆใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นเจดีย์รายเจดีย์ประกอบด้านข้างนะครับซึ่งที่อาร์เล่าให้ฟังว่าไม่รู้หรอกว่าเขาสร้างทำไมนะครับด้านหน้าของอาร์ที่ชนกับพระปรางนะครับก็คือพระวิหารหลวงนั่นเองนะครับเราเดินขึ้นไปกันดีกว่าครับโอเคไปขึ้นมาได้นะครับทีนี้ก็จะเห็นว่าตัววิหารหลวงเนี่ยไม่ใช่วิหารขนาดใหญ่มากนะครับแต่ว่าคุณลองมองย้อนกลับไปนะวัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี1917นะครับขนาดที่เราบอกไม่ใหญ่ในอยุธยาเนี่ยเพราะว่าอาร์ตพูดอิงตามวัดที่สร้างขึ้นไปปลายหรือว่ากลางๆอยุธยาใช่ไหมครับดังนั้นในสมัยปีพุทธศักราชที่1917เนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นวิหารที่ใหญ่มากๆแล้วก็ได้ครับและด้านหน้าของอาร์ตครับคือฐานชุกชีที่น่าจะเคยประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากๆครับสังเกตจากฐานดูดินี่คือฐานพระเต็มองค์เลยนะครับแปลว่าน่าจะมีพระพุทธรูปครับที่เป็นพระพุทธรูปประธานขนาดใหญ่มากๆตั้งอยู่บริเวณนี้ครับเดี๋ยวอาร์ตพาไปดูนี่ที่จะพาไปดูเพราะว่าอาร์ตน้ำหนัก100กิโลกรัมสูง185ทุกคนดูฐานดินี่คือฐานพระพุทธรูปที่เป็นพระพุทธรูปประธานนะครับก็น่าจะใหญ่มากๆครับแล้วก็ด้านหลังครับก็จะมีตัวเชื่อมนะครับอันนี้น่าจะเป็นประตูเชื่อมกับระเบียงคดที่จะเข้าไปในตัวของพระปรางนะเดี๋ยวอาร์ตแผนไปให้ดูแล้วกันนะครับนี่นะเมื่อสักครู่นี้ที่เราดูกันนะครับคือทางเข้ามาพระวิหารพระประธานใช่ไหมครับเลยออกมาทุกคนเห็นประตูตรงนี้ปะนี่ประตู1ประตู2ตรงนี้ก็คือระเบียงคดนั่นเองครับแปลว่าตรงหน้าตรงนี้สมัยก่อนน่าจะมีกำแพงอยู่ชั้นหนึ่งเพื่อจะออกไประเบียงคดด้านข้าง2ด้านนะครับแล้วเราก็จะมาไหว้ตรงมุกตรงนี้ไหว้อะไรก็คือไหว้ตัวพระปรางหลวงนั่นเองฮะ
เราเดินย้อนกลับมาที่ตัวพระวิหารหลวงนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนจะเห็นว่าวิหารหลวงที่นี่เนี่ยไม่ได้มีเสาอยู่ตรงกลางเห็นปะแปลกใจเหมือนกันว่าอันนึกว่าวัดที่อยุธยาครับศิลปะจะเหมือนกันตั้งแต่ต้นอยุธยาจนปลายอยุธยาก็คือมีเสาอยู่ตรงกลางครับเพื่อรับจั่วแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยที่นี่เสาอยู่ติดริมกำแพงเลยนะครับแปลว่าที่นี่เนี่ยอาจจะนะครับใช้ตัวเสาอยู่ที่กำแพงนะครับเพื่อรับน้ำหนักไปเลยก็ได้นะฮะหรือว่าอาจจะมีอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือว่าที่เราเห็นวัดอื่นๆเนี่ยเป็นเสาอยู่ตรงกลางวิหารใช่ป่ะก็อาจจะเป็นอันนี้แหละครับบริเวณที่เราเห็นอาจจะไม่ได้เป็นขอบของวิหารแต่อาจจะเป็นเสากลางวิหารแล้วก็ตัววิหารเนี่ยอาจจะกินพื้นที่ออกไปอีกอันนี้อ่านมาหลายๆคนก็สันนิษฐานไว้ครับใครรู้ข้อมูลก็แจ้งกันไว้แต่อาจแค่มาแจ้งว่าอ่านเจอ2ลักษณะแรกคือเป็นเสาที่อยู่ที่กำแพงอีกอันหนึ่งก็คือว่าอันนี้แหละคือกลางวิหารอาจจะมีวิหารที่ใหญ่กว่านี้นั่นเองครับ2ทฤษฎีที่อ่านมาใครคิดว่าไม่ใช่ก็คอมเมนต์บอกกันได้ฮะโอเคนะทุกคนและทั้งหมดนี้ก็คือพระวิหารครับอาจคิดว่าเราไปเดินที่ระเบียงคดแล้วก็หาที่ร่มๆดีกว่าว่าเราจะคุยกันเรื่องพระปรางตรงไหนเพราะว่าตอนนี้เหมือนซ้อมตกนรกมากๆครับแดดร้อนสุดๆครับเราไปหาที่ร่มๆชมวิวพระปรางกันดีกว่าฮะเอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตหาที่ร่มๆตั้งกล้องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะให้ทุกคนชมพระปรางอย่างเด่นชัดแบบนี้นั่นเองครับทีนี้อยากจะอธิบายนิดนึงเผื่อใครเพิ่งมาครั้งแรกนะครับทุกคนจะเห็นว่าพระปรางเนี่ยนะครับจะมีฐานนะครับฐานตรงนี้นะครับสูงประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ฐานแต่ละด้านเนี่ยจากด้านนี้ถึงด้านนี้เห็นปะฐานพระปรางนะจะกว้างด้านละ20 เมตรครับอีฐานที่อาร์ตบอกตอนแรกนี่มีความสำคัญนะครับเพราะว่าฐานเนี่ยซ้อนกัน3ชั้นนะครับเรียกว่าบัวลูกฝักนะครับแล้วก็ด้านบนทุกคนสังเกตนะพระปรางเนี่ยอาร์ตมาดูครั้งแรกอะครับอาร์ตเข้าใจว่าอันเนี้ยเขมรเลยขอมเลยนะครับแต่ว่าพอไปอ่านมาเยอะๆครับอันนี้น่าจะเป็นลักษณะแบบขอมแบบอู่ทองครับสังเกตได้ยังไงสังเกตได้แบบนี้ครับกล้องที่อาร์ตใช้อยู่คือกล้องแอคชั่นแคมนะครับมันซูมไปได้เด้อทีนี้ถ้าใครมาเห็นของจริงแล้วกันนะครับตามมุมอย่างเงี้ยจะมีการตกแต่งด้วยพญานาคพญาครุฑหรือว่าตรงเจดีย์มุมเนี่ยนะครับด้านตัวบัลลังก์ตัวเหนือซุ้มจรณัมครับก็จะมีการตกแต่งแบบดอกไม้เว้ยคล้ายๆกับที่วัดราชบูรณะครับแต่ว่าไม่อ่อนช้อยเท่าครับเพราะว่าสมัยอู่ทองเนี่ยการทำศิลปะแบบของอู่ทองครับจะแข็งแรงบึกบึนแสดงถึงความมั่นคงนั่นเองครับดังนั้นลักษณะพระปรางแบบนี้ครับก็เลยจะเป็นลักษณะพระปรางแบบขอมของอู่ทองนั่นเองครับเอาล่ะทุกคนเมื่อสักครู่นี้นะครับเราไปดูตัวพระปรางมาแล้วใช่ไหมครับเสริมนิดนึงดีกว่าเมื่อกี้ที่เราดูกันนะครับเราดูกันเฉพาะตัวพระปรางองค์หลักองค์ประธานใช่ไหมครับแต่ว่าทุกคนจะเห็นว่าบนฐานเดียวกันเนี่ยจะมีพระปรางมุมด้วยนะครับซึ่งพระปรางมุมอันเนี้ยเห็นเล็กๆเนี่ยนะครับสูง10 เมตรแล้วก็เป็นพระปรางมุมแบบย่อมุม12นะครับตรงนั้นเนี่ยมีอยู่ปรางมุมก็ต้องมี4มุมถูกไหมแต่ว่าวัดนี้เนี่ยไม่ใช่เท่านั้นนะครับเพราะว่ารอบๆระเบียงโคดที่อาเดินอยู่เนี่ยนะครับอาเดินอยู่ที่ระเบียงโคดนะรอบๆระเบียงโคดนะครับจะมีเจดีย์รายเต็มไปหมดนะครับalong the way เลยหมายถึงว่ารอบ4ด้านของระเบียงโคดนะครับก็มีเจดีย์ล้อมอยู่ทั้ง4ด้านเลยไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าระเบียงโคดแต่ละด้านเนี่ยนะครับยาวถึง70 เมตรแปลว่าเจดีย์ครับก็ต้องล้อมพระปรางเลยทั้งระเบียงโคดด้านละ70 เมตรทุกด้านแปลว่าวัดพระรามครับเป็นวัดที่มีระเบียงโคดแล้วก็เจดีย์รายเยอะมากๆครับ อ
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะครับอาร์ตก็เดินผ่านระเบียงคดมาจนถึงด้านหลังของตัวองค์พระปรางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้หลังจากที่การเดินดูรอบๆของอาร์ตนะครับก็จะสังเกตว่ามีการบูรณะมาอย่างดีนะครับซุ้มจรณำหรือว่าตัวซุ้มต่างๆครับก็มีการบูรณะพระประจำซุ้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้อาร์ตพยายามเอากล้องจ่อเข้าไปอะครับแต่ว่า กล้องแอคชั่นแคมมันซูมไม่ได้จริงๆนะครับดังนั้นถ้าใครมาครับสังเกตเห็นพวกศิลปะต่างๆครับพวกปูนปั้นแบบนี้พวกซุ้มจรณำที่มีพระยืนอะไรแบบนี้ครับของตัวพระปรางประธานแล้วก็พระปรางมุมเขาบูรณะเอาไว้ให้เราเห็นศิลปะของอยุธยาตอนต้นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็นี่ก็คือพระปรางองค์หลักใช่ไหมครับทีนี้หลังจากพระปรางองค์หลักเนี่ยนะครับด้านหลังของวัดกันบ้างครับเราเดินมาด้านหลังของวัดจะมีจุดสำคัญให้เราดูอยู่2จุดครับจุดแรกนะครับก็คือตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันนะครับก็คือพระอุโบสถละกันนะครับด้านหน้ามีพระวิหารก่อนถูกไหมเจอพระปรางแล้วก็ไล่มาด้านหลังเป็นพระอุโบสถเป็นลักษณะการวางผังวัดทั่วๆไปของกรุงศรีอยุธยาเลยครับนอกจากนี้แล้วนะครับตัวพระอุโบสถที่เรากำลังจะขึ้นไปเนี่ยนะครับอันอยากให้เห็นก่อนว่าตัววัดพระรามนะครับไม่ได้มีแค่3สิ่งปลูกสร้างคือพระวิหารพระปรางแล้วก็พระอุโบสถนะครับแต่ว่าจะมีพระวิหารข้างๆนะครับวิหารรายวิหารประกอบเจดีย์รายเจดีย์ประกอบเต็มไปหมดอัดแน่นเต็มพื้นที่วัดเลยครับก็แปลว่าวัดนี้น่าจะมีความสำคัญอันว่าก็ต้องสำคัญมากแหละเพราะว่าอยู่ติดวังหลวงนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในพระอุโบสถซึ่งเป็นเช็คลิสต์สุดท้ายของเราในวัดนี้นะครับอาจพูดตอนต้นว่าติดกับวัดพระรามเนี่ยจะมีบึงพระรามถูกไหมครับซึ่งขุดให้กว้างขึ้นจากเดิมที่เป็นบึงเล็กๆนะครับที่เรียกว่าบึงชีขันนะโอเคเรามาดูบึงพระรามกันดีกว่าครับว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้คือวัดพระรามแล้วก็พระปรางวัดพระรามถูกไหมครับบึงชีขันหรือว่าบึงพระรามไม่ได้ไกลเลยจ้ะด้านหลังวัดถัดออกมาจากพระอุโบสถกำแพงวัดและบึงพระรามครับเห็นปะนี่คือบึงพระรามครับก็คือขุดดินจากบึงชีขันเนี่ยแล้วก็ยกมาถมที่วัดนี้แล้วก็สร้างวัดนี้ขึ้นมาถามใจดูว่าบึงที่ขุดขึ้นมาถมที่สร้างวัดสร้างวังได้ขนาดนี้เขาต้องขุดลึกเท่าไหร่ครับอันนี้อาจว่าเป็นความอัศจรรย์ของสมัยก่อนนะครับ500 ปีก่อนนะเขาก็ขุดบึงแบบนี้เพื่อมาถมสร้างที่แล้วว่าอันนี้สำหรับอาร์ตมหัศจรรย์มากเดี๋ยวอาร์ตแพนกล้องออกไปเพื่อให้ดูสภาพบึงพระรามในปัจจุบันกันฮะทุกคนครับนี่คือซุ้มประตูหลังวัดถัดออกไปเห็นแม่น้ำตรงนั้นไม่ใช่แม่น้ำนะครับนั่นคือบึงพระรามครับและพอเข้ามาภายในวัดนะครับเราจะเจอกับพระอุโบสถก่อนเลยครับเราเข้าไปในพระอุโบสถกันครับพระอุโบสถนะครับเท่าที่อาดูมีการบูรณะมากกว่าพระวิหารด้านล่างที่เราไปดูกันที่สำคัญก็คืออาร์ตมองว่านะครับมีขนาดใหญ่กว่าพระวิหารด้วยนะครับไม่รู้ว่าเขาบูรณะให้สมบูรณ์ขนาดนี้ได้ยังไงเนาะทำไมไม่บูรณะวิหารให้สวยขนาดนี้ด้วยนะครับก็จะเห็นว่าตรงพระอุโบสถเนี่ยยังเห็นเสาที่อยู่ตรงกลางเห็นปะเห็นเสาปะอันนี้ก็น่าจะเป็นเสาที่ไว้ค้ำหลังคาจั่วนั่นเองครับแล้วเรานะครับก็ยังเห็นฐานชุกชีอย่างชัดเจนซึ่งเป็นฐานสูงขึ้นไปเพื่อจะไหว้พระประธานที่อยู่ตรงกับตัวพระปรางหลวงนั่นเองครับนี่นะครับทุกคน
ด้านขวามือของอาที่ต้นไม้บังอยู่คือพระปรางหลวงนะครับมาถ่ายให้ดูว่าด้านข้างของพระอุโบสถเนี่ยก็จะมีวิหารรายหรือว่าวิหารประกอบอยู่ข้างๆซึ่งก็จะมีฐานซุกชีเช่นกันนะครับหลายๆคนนะครับเขาเขียนในเว็บไซต์นะเขาสันนิษฐานว่าวัดนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นวัดหลวงนะครับตัวพระสงฆ์เองเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำสังฆกรรมใดๆในตัวพระวิหารหรือพระอุโบสถหลักเพราะว่าไว้ให้พระบรมวงศานุวงศ์มาทำนะแต่ว่าตัวพระสงฆ์เนี่ยอาจจะใช้วิหารรอบๆนะครับในการประกอบสังฆกรรมต่างๆนั่นเองครับมีอย่างหนึ่งคือว่าอาร์อ่านเจอมาว่าที่นี่เนี่ยมีห้องคันพคฤหะเหมือนที่วัดราชบุรณะก็คือเป็นห้องโถงด้านบนของพระปรางนะครับตอนแรกอาร์หาทางขึ้นไปเพราะอาร์รู้สึกว่าอยากขึ้นไปดูอาร์ไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าที่นี่นะครับมีจิตรกรรมฝาผนังหลงเหลืออยู่ด้วยนะครับจิตรกรรมฝาผนังที่หลงเหลืออยู่ทำไมอาร์ถึงอยากขึ้นไปดูครับเพราะว่าคุณอย่าลืมนะวัดนี้สร้างขึ้นปี 1917 ต้นกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมครับถ้าเราสามารถขึ้นไปดูได้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้เห็นจิตรกรรมฝาผนังที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังเหลืออยู่ให้เราเห็นของอยุธยานะครับแต่ว่าอาร์เดินหา1 รอบแล้วนะครับหาไม่เจอนะครับตัวทางขึ้นอาร์เดาว่านะครับก็ยังมีอยู่นั่นแหละแต่ว่าเขาคงรักษาไว้ครับไม่ให้เราเข้าไปเพราะว่าการถ่ายรูปมีแฟลชอะไรแบบนี้ครับก็อาจจะส่งผลกระทบต่อจิตรกรรมฝาผนังที่นี่ได้ใช่ปะเสียดายเนาะจริงๆอาร์ก็อยากเห็นอ่านมานะครับแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆนะครับเราได้มาเห็นพระปรางสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น1 เดียวที่ยังเหลือแบบสมบูรณ์ขนาดนี้ให้เราเห็นครับแค่นี้ก็น่าพอใจแล้วฮะเอาเลยครับทุกคนสวรรค์ใจร้ายกับอาร์ตมากเลยครับเพราะว่าตอนเราเดินเข้ามาในวัดพระรามครับแดดคือ นะครับแต่พออาร์ตเดิน1 รอบครับตอนนี้กำลังจะออกจากวัดแดดร่มซะงั้นเสียใจไม่เป็นไรครับยังไงซะนะครับนี่คือทั้งหมดแล้วนะครับของการเดินพาทุกคนนะครับดูวัดพระรามของอาร์ตในวันนี้เรามาทวนกันดีกว่าครับว่าเราเดินไปจุดไหนกันมาบ้างนะครับอย่างแรกเราเดินเข้ามาจะเห็นซุ้มประตูนะครับที่เป็นซุ้มโค้งนะครับเดินถัดออกมาจะเห็นวิหารหลวงครับซึ่งจะเป็นจุดเดียวกันกับเขาคาดเดาว่าวิหารหลวงที่เราเห็นเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ถวายพระเพลิงให้กับพระเจ้าอู่ทองครับเดินถัดออกมาจากวิหารหลวงเราก็จะเห็นพระปรางประธานพระปรางองค์ใหญ่ขนาดนี้ครับที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยปี 1917 โดยพระรามเมศวรครับศิลปะต่างๆเป็นศิลปะแบบของสมัยอู่ทองนะครับใครไม่เห็นใกล้ๆจะเห็นการตกแต่งด้วยพญาครุฑพญานาคดอกไม้เถาวัลย์แล้วก็มีซุ้มจรนำที่มีพระพุทธรูปยืนเป็นศิลปะแบบอู่ทองตอนปลายก็เลยคิดว่าเป็นศิลปะแบบขอมอู่ทองนั่นเองครับหลังพระปรางครับที่เราไปดูกันมานะครับจะมี2จุดแรกถัดจากพระปรางออกไปจะมีพระอุโบสถครับพระอุโบสถได้รับการบูรณะเรียบร้อยแล้วนะครับมีเสาอยู่กลางพระอุโบสถมีฐานชุกชีขนาดใหญ่คิดว่าเคยประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ไว้ด้วยครับและเลยออกนอกกำแพงวัดไปนอกเขตพุทธาวาสเราจะเจอกับบึงพระรามครับซึ่งเชื่อว่าเป็นบึงที่พระรามมีส่วนมีพระราชดำริครับให้ขุดบึงชีขันนะครับให้ลึกขึ้นและก็กว้างขึ้นนำดินมาถมที่สร้างวัดพระรามแล้วก็สร้างพระบรมมหาราชวังนั่นเองครับทั้งหมดนี้คือวัดพระรามแล้วนะครับที่อาร์ตพาเดินในวันนี้แต่ความจริงถ้าใครมาเนี่ยรอบๆบริเวณวัดจะมีเจดีย์รายเจดีย์มุมนะครับจะมีวิหารรายวิหารมุมอยู่เต็มไปหมดเป็นบริวารของวัดครับก็สามารถมาชมกันได้อาร์ตหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับกับวัดพระรามครับเอาเลยครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตมาอยู่ที่วัดที่มีพระเจดีย์3 องค์เรียงติดกันแบบนี้เดากันออกไหมครับว่าอาร์ตอยู่ที่วัดอะไรตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่วัดพระศรีสันเพชรนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าครับว่าเจดีย์ทั้ง3 องค์นี้ที่เป็นเจดีย์ประธานมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
เอาละครับทุกคนด้านหลังของอาร์ตตรงนี้ก็คือระเบียงคดรอบๆตัวองค์เจดีย์ประธานใช่ไหมครับทีนี้วัดนี้นะครับวัดพระศรีสันเพชรเนี่ยก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องพระเจดีย์3องค์ที่อยู่ด้านหลังของอาร์ตนะครับเรามาคุยเรื่องประวัติของวัดกันสักนิดนึงดีไหมครับวัดนี้นะครับตอนที่สถาปนากรุงเนี่ยยังไม่มีวัดถูกไหมพื้นที่ตรงนี้ด้านหลังที่ทุกคนเห็นกันอยู่ครับจะเป็นพื้นที่ของพระบรมมหาราชวังเวอร์ชันหนึ่งนะครับก็คือพระราชวังเดิมนั่นเองนะครับก่อนที่ต่อมาครับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถครับก็มีพระราชดำริให้ขยายวังก็เลยไปสร้างวังใหม่ออกไปทางเหนือจากพระราชวังเดิมนะครับก็เลยมีการย้ายพระราชวังไปตรงนู้นครับทำให้พื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ว่างครับอย่างไรก็ดีครับพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยก็มีพระราชดำริให้สร้างวัดหลวงเกิดขึ้นในพื้นที่ของพระราชวังเดิมก็คือพื้นที่ตรงนี้นั่นเองนะครับถ้าเปรียบเทียบกับกรุงรัตนโกสินทร์นะครับวัดพระศรีสันเพชรเนี่ยก็จะเหมือนกับวัดพระแก้วมรกตครับเป็นวัดของพระราชวังนั่นเองดังนั้นวัดพระศรีสันเพชรนะครับจะไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาที่นี่นะครับตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับทีนี้พระเจดีย์3องค์นี้นะครับเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งเดียวของวัดพระศรีสันเพชรสูงประมาณ40เมตรสูงมากๆครับฐานกว้างประมาณ14เมตรต่อด้านนะแต่ว่าพระเจดีย์ทั้ง3พระเจดีย์เนี่ยครับไม่ได้สร้างพร้อมกันนะครับอันนี้คือประวัติการก่อสร้างวัดคร่าวๆถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเดินรอบๆพระเจดีย์3องค์ที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่กันไหมครับแล้วเรามาดูกันว่าแต่ละองค์ครับมีความสำคัญยังไงฮะเอาล่ะนะครับเรามาคุยกันเรื่องเจดีย์3องค์ด้านหลังของอาร์ตกันบ้างนะครับโอเคนี่นะ1 2 3นะครับเจดีย์3องค์นี้นะครับสร้างขึ้นไม่พร้อมกันนะครับอาร์ตอาจจะพูดชื่อพระมหากษัตริย์ผิดบ้างอันนี้ขออภัยนะครับเพราะว่าออกชื่อยากเหมือนกันครับอาร์ตเล่าให้ฟังแล้วใช่ป่ะว่าผู้ที่มีพระราชดำริในการสร้างวัดนี้ขึ้นมาคือวัดของก็คือพระบรมไตรโลกนาถถูกไหมทีนี้ตอนนั้นนะครับยังไม่มีการสร้างพระเจดีย์ทั้ง3องค์นี้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยก็เสด็จสวรรคตครับมีพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระบรมไตรโลกนาถขึ้นมาครับชื่อว่าสมเด็จพระบรมราชาที่3ครับก็ยังไม่มีการสร้างเจดีย์อีกนะครับพอลูกชายคนโตคือพระบรมราชาที่3สวรรคตผู้ที่ขึ้นมาเป็นลำดับต่อมายังคงเป็นพระราชโอรสของพระบรมไตรโลกนาถอยู่ครับขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์แล้วก็ชื่อว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ครับตัวองค์สมเด็จพระรามาธิบดีที่2เนี่ยแหละนะครับที่เป็นคนสร้างพระเจดีย์2องค์แรกขึ้นมาแปลว่าตอนแรกไม่ได้มี3นะมี2ก่อนครับองค์แรกนะครับใช้บรรจุพระบรมอัฐิของพระบรมไตรโลกนาถครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็เป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระเชษฐาของพระองค์ก็คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่3นั่นเองนะครับต่อมี2องค์แล้วใช่ไหมองค์ที่3ครับก็คือลูกของพระรามาธิบดีที่2ก็คือพระบรมราชาที่4นะครับก็สร้างเจดีย์ขึ้นมาอีกเจดีย์หนึ่งนะครับเพื่อจะบรรจุพระบรมอัฐิของพระราชบิดานั่นก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่2งงปะอย่างนั้นสรุปกันใหม่พูดเป็นภาษาคนไม่เอาและชื่อพระมหากษัตริย์สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถมีลูก2คนนะครับลูกพอสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถสวรรคตลูกองค์โตเป็นกษัตริย์ต่อนะครับลูกองค์โตเป็นกษัตริย์ต่อแล้วก็ยังสวรรคตก็เลยมีลูกคนที่2นะครับก็ขึ้นของราชลูกคนที่2ที่ขึ้นของราชนี่แหละนะครับเป็นคนสร้างเจดีย์2องค์องค์แรกบรรจุกระดูกพ่อเจดีย์องค์ที่2บรรจุกระดูกพี่นะครับทีนี้คนสร้างเจดีย์ทั้ง2พระองค์เนี้ยสวรรคตด้วยนะครับลูกของกษัตริย์องค์นี้ก็เลยสร้างเจดีย์องค์ที่3ขึ้นมาเพื่อบรรจุพระราชอัฐินะครับของพระราชบิดาของพระองค์ทำให้ความจริงแล้วถ้าสรุปดับญาตินะครับพระเจดีย์3องค์นี้นะครับก็คือบรรจุกระดูกละกันของพระบรมไตรโลกนาถแล้วก็ลูกอีก2คนครับอย่างไรก็แล้วแต่ทั้ง3องค์ก็ถือได้ว่าเป็นการบรรจุพระบรมอัฐิของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา3พระองค์ด้วยกันอธิบายยากมากเข้าใจไหมใครไม่เข้าใจคอมเมนต์เดี๋ยวอาจพิมพ์เป็น text จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ
โอเคพอเรารู้แล้วว่าเจดีย์ทั้ง3พระองค์นี้เจดีย์ทั้ง3องค์นี้มีความสำคัญอย่างไร ต่อมาเรามาดูความสวยงามของเจดีย์ทั้ง3องค์นี้กันฮะนี่นะคะพ่อแม่นี่คือระเบียงคดที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เราจะเห็นเสาฝั่งซ้าย และเสาฝั่งขวานะครับนี่นะน่าจะมีหลังคาคลุมเนาะหลังจากนั้นครับนี่คือฐานอะไรเอ่ยนะฮะนี่คือฐานของพระนะครับในอยุธยาเนี่ยระเบียงคดต้องมีพระล้อมนะครับซึ่งเป็นพระปางชนะมารทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นนี่คือพระเจดีย์ทั้ง3พระองค์ที่อาร์ตเล่าให้ฟังว่าบรรจุพระบรมอัฐิของพระบรมไตรโลกนาถแล้วก็พระราชโอรสทั้ง2พระองค์นะครับทีนี้ความสูงของตัวองค์เจดีย์เนี่ยสูงถึงขอโทษครับสูง40เมตรสูงมาก40เมตรแล้วก็นี่ทุกคนเห็นฐานปะฐานวัดตรงนี้นะถึงตรงนี้14เมตรนะครับก็ถือว่าเป็นตัวองค์เจดีย์ที่มีขนาดใหญ่มากเท่าวัดกันกัดปีที่สร้างนะครับและนี่ก็คือความสวยงามนะครับของพระเจดีย์ทั้ง3องค์ฮะโอเคครับเราดูความสวยงามของพระเจดีย์ไปแล้วใช่ปะเดินออกจากระเบียงคดมาก่อนละกันนะครับโอเควัดนี้นะครับอยู่ติดกับพระบรมมหาราชวังเพราะว่าพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยเขาก็ย้ายวังไปไม่ไกลหรอกครับนี่คือพระเจดีย์ใช่เห็นรั้วปะนี่คือรั้ววังครับอย่างที่อาร์ตบอกว่าเขาแค่ย้ายไปเพื่อจะให้ตัววังมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็แปลงสภาพนะครับวังเดิมให้เป็นวัดประจำมหาราชวังใช่ปะดังนั้นครับเราจะเห็นสถาปัตยกรรมของกำแพงวังครับแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นของอาร์ตคือถ้าใครอยากเห็นป้อมปืนใหญ่ที่ยังให้เห็นได้อยู่นะครับมีอยู่ที่กำแพงวัดซึ่งเป็นกำแพงวังไปด้วยในตัวนี้นะครับของวัดพระศรีสันเพชรเหมือนกันเดี๋ยวอาร์ตพาไปดูป้อมปืนใหญ่กันไหมโอเคนะครับนี่คือเจดีย์รายของวัดนะครับนี่คืออะไรนี่คือวิหารประกอบของวัดนั่นคือเจดีย์ทั้ง3องค์ที่เราเพิ่งจะไปดูกันมาสักครู่ครับถัดออกมาจะเป็นกำแพงวังครับทุกคนเห็นอะไรไหมครับนี่แหละครับอาร์ตสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นป้อมปืนใหญ่เพราะนั่นคืออะไรเอ่ยนั่นคือรูปืนใหญ่ครับอาร์ตพาเข้าไปดูเลยดีกว่าจะได้ช่วยกันวิเคราะห์ว่านี่คือป้อมปืนใหญ่แบบที่อาร์ตบอกหรือเปล่าเดินเข้ามาแล้วครับ อันเห็นรูอันเนี้ยจะมีเตี้ยมากเลยอ่ะจะมีรูอันนี้เห็นบางอันนึงแล้วก็รูอันตรงนี้อีกอันนึงครับหลังจากทางเข้าไม่รู้ว่าสมัยก่อนอ่ะอาจจะเป็นป้อมที่สูงกว่านี้ก็ได้เพราะว่าปัจจุบันแหมถนนก็ถมขึ้นเรื่อยๆใช่ปะอันนี้อาจจะเป็นป้อมสูงแล้วก็แยงรูปืนใหญ่พูดคำว่าแยงรูน่าเกลียดมากเลยสอดใส่ปืนใหญ่ไว้ตรงนี้เพื่อจะให้ด้ามกระสุนไม่รู้ว่านี่คือป้อมที่เอาปืนใส่ไปทางนี้หรือออกมาจากวังนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่อาจคิดว่านี่น่าจะเป็นป้อมปืนใหญ่นะครับถ้าใครมีข้อมูลก็บอกได้นะครับแต่อาจกลัวอาจออกดีกว่าเตี้ยมากฮึบโอเคปะอันนี้คือป้อมปืนใหญ่ที่ใช่ไหมใช่แหละอาจว่าใช่นะครับประวัติศาสตร์เป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้นะครับดังนั้นอาจจะมั่วขึ้นมาก็ไม่มีใครรู้หรอกเอาจริง โอเคทำไมถึงมีป้อมปืนใหญ่ตรงนี้ก่อนที่จะไปดูตัวพระวิหารกันนะตอนที่เราเสียกรุงครั้งที่2ครับปี2310นะครับโดยพม่าใช่ปะพม่าเนี่ยก่อนที่จะบุกเข้าพระราชวังนางยึดวัดพระศรีสันเพชรก่อนเว้ยทีนี้เขาใช้กำแพงเนี้ย
กำแพงวังของเราเองนี่แหละตั้งป้อมปืนใหญ่แล้วก็ยิงเข้าไปในวังครับแปลว่าวัดพระศรีสันเพชรนะครับมีความสำคัญในแง่ของเป็นวัดของวังในแง่หนึ่งตอนเสียกรุงที่นี่ก็เป็นป้อมพม่าในการเอาปืนใหญ่ยิงเข้าไปในพระมหาราชวังของกรุงศรีอยุธยาเช่นกันครับดังนั้นไม่ต้องถามเลยว่าตอนที่เราเสียกรุงเนี่ยวัดพระศรีสันเพชรเสียหายไหมแน่นอนยับไปเซิร์ชรูปใน Google ได้ครับตอนนี้เขามาเจออาจไม่มั่นใจน่าจะถ่ายรูปขาวดำตอนรัชกาลที่5ป่ะนะครับลองไปเซิร์ชดูครับวัดนี้เละเทะไปหมดเลยทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยคือการศึกษาของกรมศิลปากรแล้วก็มีการบูรณะขึ้นใหม่ให้เหมือนเดิมมากที่สุดนั่นเองฮะต่อมาสุดท้ายแล้วเหนื่อยวะเริ่มหอบนะฮะโอเคเรามาดูพระเจดีย์3องค์ใช่ไหมหลักๆแล้วว่าคนดูเท่านี้ครับแต่ว่าอาอยากเชิญชวนให้ทุกคนที่ดูคลิปของอานะครับไปกันที่วิหารหลวงกันด้วยครับซึ่งพระวิหารหลวงเนี่ยก็อยู่ติดกับตัวเจดีย์3องค์นั่นแหละนะครับมานี่คือเจดีย์3องค์ด้านหลังนะครับมันจะเรียงไปในแนวตรงใช่ป่ะอีกฝั่งหนึ่งเบลเลอร์เลยเนี่ยนะครับก็คือพระวิหารหลวงที่อาร์ตเข้าใจว่าน่าจะใหญ่ที่สุดละในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดี๋ยวอาร์ตหาทางเข้าแป๊บหนึ่งแล้วเรามาคุยกันต่อนะฮะทุกคนอาร์ตขอโทษไว้ก่อนเลยนะที่มีเสียงหอบเยอะมากๆเพราะว่าวัดมันใหญ่เหนื่อยมากโอเคนี่คือพระเจดีย์3องค์ใช่ไหมแล้วทุกคนดูนี่ครับด้านข้างของอาร์ตเสาต้นมหึมาที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้คือเสาของพระวิหารประธานนะครับวิหารเนี่ยอาร์ตเดินมาเป็น10เมตรละจากตัวองค์เจดีย์ยังไม่ถึงทางเข้าวิหารเลยจินตนาการว่าใหญ่ขนาดไหนครับเรามาคุยเรื่องความสำคัญกันดีกว่าฮะวิหารนี้นะครับน่าจะสร้างโดยพระราชดำริของพระบรมไตรโลกนาถนะครับสร้างวัดทำไมครับพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยพอมีพระราชดำริให้สร้างวัดนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นวัดของวังนะครับแน่นอนวัดต้องมีอะไรวัดต้องมีพระประธานครับพระประธานที่นี่นะครับเป็นพระประธานที่ดังที่สุดละของอยุธยาก็คือชื่อวัดนั่นแหละเป็นพระศรีสันเพชรครับพระศรีสันเพชรเขาเชื่อว่าเป็นพระประธานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งนี่อาจจะเป็นพระวิหารครับที่ไว้ประดิษฐานพระศรีสันเพชรครับพระศรีสันเพชรเนี่ยเห็นปะก็จะนี้พระวิหารหลวงใช่ไหมแกทุกคนพระวิหารหลวงใช่ไหมครับทุกคนเข้าไปเสร็จปั๊บมีขนาดใหญ่บึ้มดูจากเสาดิอันนี้เราไปกันมาหลายวัดนะครับอาร์เนี่ยไปเปิดดูช่องอาร์นะอยุธยาจะ50วัดละมั้งนี่คือเสาพระวิหารที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่อาร์ตเห็นมาในจังหวัดนี้แล้วกันครับอาจจะมีใหญ่กว่านี้แต่อาร์ตไม่เคยเห็นแต่นี่คือแบบใหญ่สุดละที่อาร์ตเคยเห็นนะครับหลังจากนั้นพระศรีสันเพชรเนี่ยจะเป็นพระที่มีขนาดใหญ่มากๆครับและไม่พอจะมีการหุ้มด้วยทองคำสมัยก่อนนะครับพระก็จะแปะทองเลยทำให้เป็นองค์สีทองใช่ปะการแปะทองครับใช้ทองในการแปะทองจริงๆนะใช้แปะทองครับ340กิโลกรัมใช้ทองเยอะมากๆครับแต่ว่าหลังจากที่เราเสียกรุงตอนปี2310คำถามคือพระศรีสันเพชรหายไปไหนครับบางคนบอกว่าพม่าล้อมทองไปซึ่งอาร์ตไม่ค่อยอินกับทฤษฎีนี้นะบางคนบอกว่าคนไทยนี่แหละกลับมาแล้วก็หลอมเอาทองไปขโมยไปบางคนบอกว่าเฮ้ยมันเสียหายดีมาตั้งหลายร้อยปีเพราะว่าปล่อยร้างตั้งแต่ปี2310ถึงปี2500ประมาณนี้ครับกี่ปีเกือบ200ปีที่ร้างไปมันก็พังแล้วก็สูญสลายไปตามกาลเวลาอีกทฤษฎีหนึ่งก็บอกว่าให้ไปดูที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติที่มีเสียนใหญ่อยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับอันนั้นอาจจะเป็นเสียนของพระศรีสันเพชรก็ได้อย่างไรก็ตามครับที่นี่ก็น่าจะเป็นที่ประดิษฐานพระศรีสันเพชรมันก็เลยมีความสำคัญที่สุดเหมือนกันของวัดนี้ดังนั้นอย่าดูแค่เจดีย์3องค์นะเดินเลยออกมาดูพระวิหารหลวงกันด้วยครับ
เอาละครับทุกคนอาจเข้ามาดูพระวิหารแหละเพราะว่าชอบใหญ่ดิ ใหญ่จริงๆนะทุกคนดูดิฐานเสาไปจนถึงมุมเนี้ยเป็นพระวิหารที่ใหญ่มากๆครับรองรับคนได้เยอะมากๆแต่ก็แน่นอนนะเนาะเป็นวัดของวังก็ต้องทุกอย่างก็ต้องใหญ่โตเป็นธรรมดานะครับโอเควัดนี้นะครับจริงๆแลนด์มาร์คมีเท่านี้ก็คือพระเจดีย์3องค์ใช่ป่ะแล้วก็พระวิหารหลวงที่เคยเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีสันเพชรนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่อาเล่าให้ฟังว่าวัดนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับยังมีเจดีย์รายเจดีย์ประกอบวิหารรายวิหารประกอบอยู่เพียบไปหมดเลยยกตัวอย่างเช่นวิหารด้านข้างของอาร์ตนะครับก็จะเป็นตึกที่อยู่ด้านหน้าของพระวิหารหลวงนะครับเขาเชื่อว่าที่นี่เคยประดิษฐานพระพุทธรูปปางเลไลเนาะแล้วก็วัดเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีพระสงฆ์อาศัยอยู่หรือว่าจำพรรษาอยู่นะครับแต่ว่าที่นี่ก็มีโบสถ์เหมือนกันนะครับอาร์ตพาไปหาโบสถ์ดีกว่าทำไมรู้ว่ามีโบสถ์ครับเพราะว่าแก อยากให้เห็นขนาดใบเสมาจังเลยagain นะสูง185หนัก100 โลใบเสมาคือใหญ่กว่าอาร์ตนะครับก็คือพอมีใบเสมาล้อมแบบนี้ก็เดาได้ง่ายๆเลยครับว่าอาคารเล็กๆตรงนี้นะครับก็เป็นพระอุโบสถนั่นเองครับอาจจะไม่ได้พาไปดูละเอียดทุกจุดนะครับเพราะว่าเอาจริงๆมันเหลือแค่ซากอ่ะก็ไม่รู้จะให้ดูอะไรอะครับมันก็จะเป็นตึกๆแบบนี้เห็นปะนะครับแต่ว่าแค่อยากจะมาบอกว่าถ้าทุกคนพอจะมีเวลานะครับการมาวัดพระศรีสันเพชรเนี่ยถ้าเรียนกันมาเนี่ยซึ่งอาร์ไม่ได้เรียนมานะถ้าคนเรียนมาอาร์ว่าจะชอบมากๆเลยครับเพราะว่าเราจะเห็นศิลปะบางอย่างที่มันแบบตั้งแต่ยุคนั้นอ่ะคุณแล้วก็ตัวถึงแม้ว่าวิหารหลวงจะเหลือแค่เสาเนี่ยแต่ว่ายกตัวอย่างแล้วกันเนาะวิหารหลวงเธอเห็นเสาปะแล้วรู้ปะยอดเสาอะครับยังมีลายบัวตูมอยู่เลยอะก็คือเป็นกลีบบัวขึ้นไปบนยอดเสาอะครับโรมันเนี่ยเขาจะมีหัวเสาเป็นแบบโรมันใช่ปะอยุธยาก็มีหัวเสาเหมือนโรมันครับแต่ว่าอยุธยาเนี่ยจะเป็นหัวเสาแบบกลีบดอกบัวทำยังไงดีวะอาร์ตถ่ายให้ดูแต่ว่าไม่รู้เห็นไหมนะครับถ้าใครไม่เห็นเนี่ยพยายามซูมหน่อยนะกล้องอาจจำกัดมากแต่ว่าอาจจะพยายามถ่ายให้เห็นนะนี่นะครับทุกคนเสาต้นนี้นะครับในกล้องไม่รู้จะเห็นไหมเนี่ยนะครับก็จะเป็นกลีบบัวแบบเป็นกลีบอย่างนี้เลยนะสวยมากๆครับและทั้งหมดนี้นะครับอาร์ตคิดว่าอาร์ตพาเดินดูไม่ครบทุกจุดอาร์ตดูแค่เมื่อกี้เราไปดูอะไรกันมาบ้างครับเราดูแค่เจดีย์3 องค์แล้วก็ดูพระวิหารหลวงแค่นี้เองนะครับมีแถมป้อมปืนใหญ่อีกนิดนึงแต่เห็นไหมครับว่าเราดูแค่นี้อาจว่าคลิปตัดออกมาก็เป็น10 นาทีแล้วครับทำให้เราได้รู้ว่าตัววัดพระศรีสันเพชรเนี่ยเป็นวัดขนาดใหญ่มากๆครับคุ้มค่าที่จะมากันและทั้งหมดนี้คือความสำคัญของวัดพระศรีสันเพชรที่อาร์ตพามาชมในวันนี้ครับหวังว่าจะชอบกันนะครับอาจจะไม่ได้ละเอียดครบทุกจุดเหมือนคนอื่นเขาแต่อาร์ตว่านี่คือที่สำคัญที่เราจะเข้าใจมากขึ้นเวลาเรามาเที่ยววัดพระศรีสันเพชรนั่นเองครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการไหว้พระ9 วัดฉบับสมบูรณ์ของอาร์ตในครั้งนี้ครับบอกเลยว่าอาร์ตเตรียมตัวหาข้อมูลเพื่อจะทำคลิปนี้เนี่ยใช้เวลานานมากๆครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะชอบกันครับยังไงอาร์ตขอให้ทุกท่านมีความสุขในการไปไหว้พระ9 วัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาถ้าใครไปไหนกันมาแล้วเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับคนทำคลิปจะได้ใจชื้นแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าดูซิว่าครั้งหน้าอาจจะพาไปที่ไหนกันวันนี้ขอบคุณมากจริงๆครับสวัสดีครับ